ครับแล้วก็พิธีมอบคนหัวใจเพชรพุทธเราตลอดพรรษาหมู่บ้านละ1 คนนะครับผู้นำองค์กรที่เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมที่ภาวนาโตเพื่อพวกเราตลอดพรรษานะครับตำบลละ2 คนไปเลยเป็นต้นประการแล้วถ้าแม่จะไปก็ไปเลยคณะสงฆ์แต่ละวัดในอำเภอเลยหล่อเข้าประเคนต้นวัดไก่ถวายแด่เจ้าคณะอำเภอเลยหล่อหลวงพ่อพระครูสาธุปิจนันเจ้าคณะอำเภอเลยหล่อไปอย่างนี้แหละครับกล่าวสัมโภชนาเจ้ากระถางนะครับนายมานิตไหวไวนายอำเภอเลยหล่อกล่าวอนุโมทนากิจกรรมจับฉลากแห่งวัดได้แจกรางวัลเสร็จสิ้นพิธีนะครับสำหรับการร่วมงานวันนี้นะครับก็เราต้องดูทุกคนนะครับแต่งกายด้วยชุดขาวนะครับเนาะชุดเราไปวัดเนาะอย่างถ้ามันมีเป็นเสื้อเป็นเกศกว่ามีเสื้อเป็นดีแล้วเนาะก็เป็นสีขาวเพราะว่ามันไม่ถูกต้นแบบอย่างที่อื่นที่เป็นการต่อไปนะครับเจ้าก่อนที่จะเพิ่มเติมนะเจ้าวันนี้นะเจ้าท่านประธานในพิธีก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านพิชัยเลิศพงศ์ดินสอนะเจ้าแล้วก็ท่านนายอำเภอเราของเราท่านนายกไปไวนะเจ้าแล้วก็กำนันตำบลเลยหล่ออำเภอเลยหล่อทุกตำบลเลยนะเจ้าแล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยหล่อนายกเทศบาลตำบลสันติสุข2 แควนะเจ้าแล้วก็ยาคามนะเจ้าเพื่อนก็ยืนเกียรติมาร่วมงานนะเจ้าและทางท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเลยหล่อทุกท่านนะเจ้าที่จะมาร่วมงานในวันนี้นะเจ้าเพราะว่าเป็นงานธรรมะสัญจรของคณะสงฆ์อำเภอเลยหล่อเรานะเจ้าจากที่วัดภูมิมงคลตะลอของเรานะเจ้าดังนั้นนะเจ้าวันนี้เราจะก็วันนี้ก็จะมีการแสดงนะจ๊ะเนาะช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนจะเป็นการแสดงของโรงเรียนวัดหนองของป้องนะจ๊ะน้องๆนักเรียนโรงเรียนวัดหนองของป้องนะจ๊ะนำโดยท่านผอ.สุรพลนะจ๊ะแล้วก็คุณครูเอนะจ๊ะที่มาร่วมงานในวันนี้โดยนะจ๊ะแล้วก็มีคณะอีกของวัดภูมิมงคลตะลอของเราอันนี้ประกาศให้พี่น้องอีกท่านทราบนะจ๊ะทางคณะสงฆ์นะจ๊ะจะขออีกได้2 รอบนะจ๊ะ1 รอบก่อนที่จะมีพิธีการ1 รอบแล้วก่อนเมื่อไร1 รอบนะจ๊ะอันนี้ในฐานะเจ้าบ้านนะจ๊ะนี่ทางคณะสงฆ์เปิดแก้งมาให้พี่น้องเราทำสามก่อนนะจ๊ะอันนี้เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะจ๊ะเจ้าตอนนี้นะจ๊ะอากาศก็ร้อนนะจ๊ะนอกจากผู้มีเกียรติที่จะมาร่วมงานก่อนนั่งก่อนไลฟ์ดังนั้นเราจะขอบอกคุณพระกุศลนะจ๊ะเขาบอกว่าการนับเป็นเศรษฐีคำว่าเป็นเศรษฐีก็คือเศรษฐีน้ำใจนะจ๊ะเพราะว่าเป็นคนกินคนเดียวกินแล้วอย่างพออยากจะเพื่อเหลือแบ่งปันให้กับคนอื่นนะจ๊ะท่านก็สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพโรงงานน้ำนะจ๊ะในราคา1 โหลนะจ๊ะต่อแพ็ค25 บาทได้นะจ๊ะเพื่อที่จะเอามาให้แต่ผู้มีเกียรติและศิลปินทุกท่านนะจ๊ะได้กินได้บริโภคกันนะจ๊ะดังนั้นเราจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเราจะมาคุยใจนะมาเป็นเจ้าภาพโรงงานนะเราจะให้เรา25 บาทหรือจากจินตนาก็ได้นะจ๊ะขอเรียนเชิญนะจ๊ะน้องเพราะว่าอากาศมันร้อนนะจ๊ะน้ำจะเป็นต้นไทรนะจ๊ะลำดับต่อไปนะจ๊ะคณะสภาของแม่สุนีวงศ์เลิศอันนี้พี่น้องบ้านวังคำป้อมนะจ๊ะขอต้องขออนุโมทนาบุญร่วมเป็นเจ้าภาพ50 บาทนะจ๊ะเพื่อถวายการไว้ไปหน้าแล้วเนาะและท่าน1นะจ๊ะมาที่คณะสภาในส่วนการนำสุวิทยาชัยเชนนะจ๊ะที่พี่น้องบ้านวังคำป้อมเช่นเดียวกันนะจ๊ะเป็นเจ้าภาพน้ำ200 บาทนะจ๊ะเจ้าและอันยา1นะจ๊ะเนาะอันนี้เป็นการร่วมบุญกับทางในเอ็นสายโชคนะจ๊ะนางสุชาศรีนราสถาพรนะจ๊ะคนได้เอามากอกแช่อิ่มนะจ๊ะมาให้พี่น้องเอานะจ๊ะเอาผู้บริการในราคาพิเศษนะจ๊ะแค่20 บาทนะจ๊ะคุณจะได้นะจ๊ะกินก็ได้กินนะจ๊ะ20 บาทแล้วเงินที่ได้จากการขายมากอกนั้นแช่อิ่มในครั้งนี้นะจ๊ะเจ้าภาพคนมีความประสงค์ที่จะเอาไว้ก็ต้องทำการทะเลาะในการสร้างแผนการดินนะจ๊ะ
บอกก็นะมีจำนวนจำกัดนะเจ้ารับรองรสชาติดีมีกำลังนะเจ้าและที่สำคัญผ่านมาตรฐานตัวอย่างทางอาหารและยานะเจ้าผ่านออยเรียบร้อยนะเจ้าแค่กระสาบาทก็อันนะเจ้าเพราะฉะนั้นท่านสามารถมาซื้อได้นะเจ้าซื้อไปฝากคนที่บ้านก็ได้นะเจ้าเอาค่ะเงินที่ได้มาทางเจ้าภาพต้นก็จะจ่ายไว้กับก็เป็นคนการรอของเรานะเจ้าอันนี้ต่อที่โมงนาบุญทางท่านหนึ่งนะเจ้าขอที่โมงนาบุญกำลังแม่เจอนะเจ้าเกี่ยวกับน้องกับครอบครัวร่วมนาบุญในครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน80 บาทนะเจ้า ก็จะแลกกันเป็นหอมร้อยแกไทยคู่ ตอนนี้เราจะข้ามราชการเราจะพี่น้องบ้านเราจะเนาะท่านที่กินข้าวกินน้ำแล้วเราจะเดี๋ยวช่วงต่อไปแขกผู้มีเกียรติจะเริ่มทยอยเข้ามาในงานนะเจ้าเราจะช่วยกันดูเรื่องอาคารสถานที่แม้แต่ห้องน้ำนะเจ้าขอช่วยกันดูในเรื่องความสะอาดโดยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะเจ้าที่มาวันนี้ห้องน้ำของเรานะเจ้ามีด้านประตูทางที่ใต้นะเจ้ามีห้องน้ำชายหญิงนะเจ้าขอดึงไปขายน้อยหนึ่งบริเวณที่เปิดขายเสื้อผ้านะเจ้านี่คือจุดที่มีห้องน้ำอยู่นะเจ้า อันนี้ผมไม่รับหมดละเลย เจ้าตอนนี้โรงงานของพี่น้องตะล้อนะเจ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวนะเจ้าขอเรียนเชิญไปกินได้นะเจ้าเนาะไปกินข้าวกับประจำนะเจ้ามีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงนะเจ้า อันนี้100 บาทเนาะก็แล้วนะ อ๋อเจ้าตอนนี้เราต้องการประธานไม่ได้นะแต่เราเอาเป็นประธานไม่ได้นี่ก็เป็นหัวหน้าชนเผ่าอยู่ก่อนนะเจ้าเพิ่งกำลังรุ่นดอยมาเจ้าอ๋อเพิ่งบอกเลยกินหรอกในวันนั้นเจ้าต่อไปเจ้าภาพมีคณะสนาของพ่อคงแม่มณีชัยนครและจะเป็นเจ้าภาพอาจารย์ในการสบายพระบรมโกศร้องในครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน100 บาทนะเจ้าตอนนี้เราจะเนาะจริงๆแล้วเรามีจุดเช็คอินนะเจ้าคณะกรรมการเราสามารถเปิดและพูดได้นะเจ้าเพื่อที่จะจุดเช็คอินของเรามีด้านหลังนะเจ้าท่านที่อยากจะถ่ายรูปบุยก็ท่านบอกว่าหลังจากมีการแสดงชุดอีกก้อนแล้วอยากจะถ่ายรูปกับอีกก้อนนะเจ้าไปถ่ายรูปที่จุดเช็คอินหน้าวัดถูกมงคลตะล้อของเราที่ด้านหน้าอ่างเก็บน้ำนะเจ้าซึ่งมีบ่อนะมีชาบัวอยู่ที่ให้นะเจ้าสามารถไปถ่ายที่จุดเช็คอินของวัดถูกมงคลตะล้อได้นะเจ้าไปถ่ายกับอีกก้อนได้นะเจ้าถ้าถ่ายทั้งทีมก็บอกว่ารูปละ20 บาทเลยนะเจ้าเพื่อที่จะเอาเงินมาสร้างวิหารนะเจ้าอีกก็เพิ่มจะให้ถ่ายเป็นชุดนะเจ้าที่ถ่ายเป็นให้เดียวใช้ละ10 บาทนะเจ้าถ่ายรวมใบละ20 บาทนะเจ้าอันนี้ขณะอีกก็เพิ่มจะรวบรวมในทั้งนี้เลยนะเจ้าขอเรียนเชิญพี่น้องไทยนะเจ้าเพื่อหลวงพ่อประชาพันธ์พี่น้องไทยได้ห้ามชาติตัวเองนะเจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านทุกคนสวัสดีทั่วโลกสวัสดีทุกวันนี้ว่าเนาะอบตวันนี้ผมก็ขอประชาชาติใหญ่เนี่ยขอผู้ประชาชนใหญ่ที่เน่าแก่ก็มากันสักนักแก่หลายเนี่ยขออนุญาตสมมติว่าผมเขาที่พูดถูกเลยก็ขอสุมาอายุเราสวัสดีท่านทุกคนนะครับขอค่ะไปสู่พี่น้องใหญ่เท่าในหน่อยเนี่ยเขาก็ต้องเขาขอว่าเพราะว่านี่ว่าเขาขอพี่น้องใหญ่มีข้าวโพดเนี่ยค่ะเนาะมือเดือได้คนอีอยากได้วางจะก็กินอยู่เลยค่ะเนาะมาเป็นว่าหรือว่าฝั่งมากว่าในโลกในทุกข้อในตะวันออกของอาผู้มาทางใหญ่เนี่ยค่ะเสียงเรียกเสียงใหญ่โจ้ในพูดในขนาดเรียกว่าเสียงคนเสียงไม่น่าเราเทียบเทียบกันก็ใหญ่ในภูมิในตะวันออกอันนี้ว่าไม่เดียวเดียวในตะวันออกเดียวในขนาดเพื่อนกลางๆเป็นคนตั้งที่บอยดอในก็ที่อะไรหลงขึ้นมาอนุญาตมาเรียกว่าคนจะรออะไรในตะวันออกให้เขาทำก็คนหรอเกิดการไม่ได้ด้วยเกิดการเที่ยวใจกันทั้งในขนาดทำผู้เราขาดเรียกว่าที่หนึ่งอันนี้ช่วยทุกคนในหน่อยว่าที่หนึ่งได้เป็นข้อพันด้วยเลยค่ะเวลามาอยู่ที่บาทเท่าวันเราเป็นครั้งในนั้นเราเที่ยวจิตนาคุณว่าภาพเลยค่ะ
ช่วงไอ้คุณก็เอาดูที่ว่าเอาดูที่ไว้ช้างเอาดูที่เนี่ยตัวเราเองช้างในตลอดที่เราให้เขาทำก็คุณคนอะไรมาหุ่นโคต้าเนี่ยมาทำไม่ช่วยกันได้ไม่ช่วยเป็นก็ที่ช่วยเป็นก็อะไรมาเราเขาเอาไว้เนี่ยทำตัวเนี่ยนะพอมันก็คงความไทยมันก็คงผู้นี้เราเอาเรื่องนี้ให้ใหญ่หวานเพราะว่าที่เรามาช่วยในคนที่ไปช่วยไม่ถึงก็ค่ะพี่น้องให้แต่เขาพาออกมาเจอห้องเลยนะว่าถึงขนาดที่ยืนเลยก็เพื่อนเราตัวใดก็จำไว้นั่งไว้นั่งมันเรื่องข้าวขาวานนะคะก็จะอยู่ที่ด้านนั่งมันเรื่องข้าวขาวานนี้ช่วงเย็นนี้เรียกว่าข้าวขาวานถ้ามีวันเขาขายได้เนาะเพราะว่าเขาว่าชื่อในกองกองมันเอาพอมันหมดเดียวเขาว่าเขาเรื่องเหมือนได้เนาะอย่างการพี่น้องเขากับนั่งรถเสียมาพี่น้องให้เขาพูดพูดใจกันยิ้มใจกันเย็บจะกันหรือใจกันด้านไม่กล้าพูดเดียวโดนเราจังจะได้บอกขอช่วยกันนั้นในขณะคุณพ่อเราเขาบอกขอที่จะตั้งใจแข็งนิดนึงเพราะว่าอย่างที่หนังอะไรเราช่วยกันนิดนึงเลยค่ะพอค่ะนี่หนังไม่ได้ค่ะพี่น้องทำไปดูก็พูดค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนมาโอ้ก็ให้ขอเนาะเป็นผู้หลวงไทยใหญ่ซึ่งก็ร่วมกิจต้องการรับวัดเป็นมาคนตลอดแต่เป็นวัดแรกเริ่มเลยนะครับเป็นกำลังรับของมันคนตลอดอย่างคณะสัทธาเดียวกันนะเราเป็นพี่น้องไทยใหญ่พี่น้องไทยเอาอันเดียวกันนะครับเป็นบ้านที่น้องๆบรรยากาศได้งานตามบ้านกับโจหางเงินมาทองออกมาร่วมถึงก็การสร้างวัดสร้างวานะครับได้เด่นแยกเพื่อจะทำหน้าเพราะศาสนาพุทธสอนให้คนเป็นคนดีนะครับสอนให้คนรู้จักการทานศีลภาวนานะครับทานศีลภาวนาคืออย่างวันนี้มาร่วมกิจร่วมการกันเนาะบางคนก็เอาน้ำมาทานบางคนก็เอาของกินมาทานบางคนก็เอาปัจจัยมาทานนะครับนี่คือทานศีลก็คือเราได้ปัจจัยมาทานศีลทำให้ร่างกายที่ใจเราบริสุทธิ์ทุกกองเป็นก้อนกำลังดิเร่งออกจากอะไรยมุกต่างๆเพราะว่าต้องมีศีล5นะครับอุบาสกอุบาสิกาบางคนก็มีศีล8นะคนนั่งยุคคนเองนั่นก็มีศีล10ศีล200อะไรนี้นะครับตามลำดับขั้นศีลแต่ที่สุดของศีลก็คือพระเจ้าเพื่อสอนให้เราละความชั่วด้วยความดีและทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะครับคือแก่นแท้ของศีลนะครับดังนั้นในเมื่อวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับเป็นวันที่ทางคณะสงฆ์ได้จัดงานประจำของปี2561คือธรรมะสัญจรนะครับธรรมะสัญจรวัดดงไหวนะครับได้นำต้นมานี้แล้วเราก็ขอคณะกรรมการนะครับนำต้นไปตั้งที่บูธเลยนะครับที่ตั้งของหอวัดที่นะครับเพราะว่าที่ประจำมีตำแหน่งที่ดีนะครับตัดแต่ขอคณะกรรมการนำโต๊ะก็เอาของวัดแล้วก็มีปัญหาครับสมมติเป็นโจทย์เลยนะครับเพราะว่าวัดใครมาแล้วจะได้เห็นว่าแต่รวมทั้งยกตัวเองเพราะว่ามันจะเรียกได้ว่าวัดไหนมาแล้วถ้าไม่ชอบเรื่องของวัดตัวนี้เป็นแบบยกตัวเองว่าวัดไหนมาแล้วทางคณะสังฆาวัดเราหลายได้มาห้องถึงห้องตาแล้วก็ทำต้นไปตั้งหน้าพิธีพุทธนะครับขอคณะกรรมการได้งานแต่ทำเนาะบางคนก็ยกตั้งต้นบางคนก็จัดเรื่องเก้าอี้วาสกวาสิกาบางคนก็มานั่งในหน้าเราพิธีเพื่อที่จะยกอะไรอย่างเราชื่อสำหรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าคนเฒ่าคนแก่นักศิลป์บุญที่มาร่วมถึงน้ำตาลยกอะไรหลายชื่อแล้วสำหรับการลงทะเบียนนี่นะครับจะเป็นช่วงเที่ยงนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของเพื่อนเอาได้ขอความอนุเคราะห์และความร่วมมือจากโรงเรียนสองไปวิทยานะครับเจ้าหน้าที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเลยดอซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะมาช่วยเที่ยวนะครับพี่น้องที่มาถามว่าถ้าเปิดมาแล้วขอให้เราลงในแต่ละทางประมาณรอบนึงนะครับแล้วหาที่นั่งด้วยเก้าอี้ของท่านได้เลยนะครับเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าเก้าอี้ของเราเพียงพอหรือไม่นะครับสำหรับเต็นท์ที่จะอยู่ตรงหน้าหลวงพ่อท่านใหญ่ที่จะเป็นเต็นท์ปฐมพยาบาลนะครับของทางโรงพยาบาลแล้วก็ทาง
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล รพสต รพสตห้วยคอยงแล้วก็รพสตของสลิปนำพาราการเพื่อนจะมาเป็นเจ้าหน้าที่เพื่ออำนวยความสะดวกเพื่อกับคณะสงฆ์เลยรองเอาครับแล้วกิจกรรมหนึ่งก็จะมีอยู่ฝั่งข้างโรงงานคือการแยกขยะของอสมที่ทำตรงข้ามกับหลวงพ่อพระนาคปกจะมีการกินน้ำเอาเรียบร้อยแล้วครับดูแลนำตัวของท่านทำไปเมื่อเจ้าหน้าที่ก็จะมีกิจกรรมแยกขยะตรงนั้นนะครับซึ่งเราจะบอกว่าเราลงในเรื่องของความสะอาดนะครับเนาะเพราะว่าการเอาหุ่นซองมาก็ดีหรือว่ากระดาษทิชชู่ที่เราใช้นะครับใช้เรียบร้อยแล้วถ้าผมมีที่กว้างเอาใส่กระเป๋าเสื้อไว้นะครับถ้าไม่มีที่กว้างจะมีบ่งขยะนะครับจะทำเต็นท์ขอรถตัวนะครับพี่น้องเอาใส่ขยะตามถูกตามโดยนะครับลูกจากเก้าอี้ของท่านแล้วมองลูกไปจากที่นั่งผมก็ตำรวจตัวว่าเราหลักน้ำของและตรงนั้นก่อนนะครับถูกของและตรงนั้นก่อนนะพยายามดูแลความสะอาดให้ครับทางว่าตัวมงคลท่าล้อเลยนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่จะใช้นี่มีทางด้านที่ตะวันตกนะครับคือฝั่งทางด้านน้ำปิงนะครับจะเป็นห้องน้ำที่ของคณะสัตยาที่มาร่วมกันก่อไปใช้ห้องน้ำตรงนั้นได้นะครับสำหรับพระที่สุดโบสถ์ก็จะมีห้องน้ำดูหลังศาลาที่เราใช้ประกอบศาสนาพิธีตามศาสนาของวัดโพมงคลจะเป็นห้องน้ำของพระสงฆ์นะครับประชาสัมพันธ์นะครับถ้ามาแล้วนะครับมาห้องกินห้องการตะกอที่นั่งเก้าอี้ของท่านได้เลยนะครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่มาห้องก็มาลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาเพื่อนะครับสำหรับมองทางนะครับที่ได้มาแล้วเข้าประตูทางด้านทิศตะวันตกนะครับเพราะว่าจะมีป้ายติดไว้ที่เต็นท์นะครับว่าท่านมาจากหมู่บ้านไหนนะครับหมู่ที่เท่าไรนะครับจะมีป้ายติดไว้ที่ตรงเต็นท์นะครับนั่งก่อนนำเข้าไปตรงนั้นได้เลยนะครับสำหรับโครงการนะครับก็ขอบคุณก็ขออนุโมทนาบุญกับนักศิลป์บุญนะครับที่เอาโครงการเข้ามาเลี้ยงคุณเจ้าโมกหมู่บ้านนะครับเจ้าขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะเจ้าตอนนี้นะเจ้านอกเหนือจากจุดคัดแยกขยะของพี่น้องอสมบ้านตลอด69แล้วนะเจ้าข้างๆท่านนะเจ้าก็ต้องขอบคุณทางรองสตท่านสิริมังคลาจารย์นะเจ้าวันนี้เพิ่งมาออกพูดนะเจ้ากิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมนะเจ้าคนหาใจเพชรนะเจ้าแล้วก็กิจกรรมอื่นๆมากมายนะเจ้าเพิ่นถ้าไปร่วมกิจกรรมไปดูที่เทศกาลของเพิ่นแล้วนะเจ้าเพิ่นก็จะมีกิจกรรมที่เล่นมีของแจกของแถมมากมายที่สำคัญเป็นการดูแลสุขภาพเบื้องต้นในตัวเองนะเจ้าอันนี้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านสิริมังคลาจารย์เพิ่นก็มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ตัวเองนะเจ้าต้องขอบคุณทางอสมทางเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านสิริมังคลาจารย์ตัวเองมาเล่าการนี้นะเจ้าเนาะช่วงนี้เราก็จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะเจ้าที่นั่งนะเจ้าแล้วเราก็จะมีโซนนะเจ้าที่เราได้เอาเชือกฟางสีแดงกั้นไว้นะเจ้าขออนุญาตนะเจ้าเราจะพูดตามท่านที่ได้รับใบปฏิบัตินะเจ้าเป็นผู้นั่งนะเจ้าจากรายชื่อโดยผู้เดินติดรายชื่อไว้นะเจ้าส่วนนักศิลป์นักบุญทั่วไปที่มาร่วมงานนะเจ้าจะเป็นเก้าอี้สีแดงท่านสามารถหาที่นั่งได้นะเจ้าแล้วก็จุดปฐมพยาบาลนะเจ้าถ้าท่านรู้สึกเจ็บเก้าเบาหัวนะเจ้ารู้สึกว่าไข้ม่วนนะเจ้าจะมีปฐมพยาบาลได้รับความอนุเคราะห์จากทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านห้วยประโยงนะเจ้าแล้วก็ราชสีมังคลาจารย์นะเจ้าทางอบตได้หล่อจะเอารถแอมบูเลนซ์นะเจ้ารถรีเฟอร์นะเจ้ามาเตรียมไว้นะเจ้าสำหรับท่านที่ร้อนใจแบบนี้นะเจ้ากินข้าวไปอิ่มน้ำหัวอุ่นนะเจ้าก็ไปปรึกษาให้นะเจ้าและด้านหน้านะเจ้าด้านหน้าตลาดตรงนี้นะเจ้าจะเป็นจุดลงทะเบียนนะเจ้าเดียวเราจะไปมีการประชาสัมพันธ์ก่อนที่เจ้าหน้าที่ขึ้นมาแล้วนะเจ้าแล้วโรงงานจะเปิดประมาณ2 โมงบ่ายพูดนะเจ้าแต่ตอนนี้โรงงานที่เปิดได้คือโรงงานของพี่น้องพัทลุงนะเจ้าแต่ตอนนี้มีข้าราชการนะเจ้าอันนี้เป็น
ลูกได้นะเจ้าเป็นลูกค้าของร้านซ่อมสมบูรณ์นะเจ้าที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้หัน40 บาทนะเจ้าในนี้ข้าราชการนะเจ้าแม่พวงทองนะเจ้าแสนคำนะเจ้าร่วมทำบุญในครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน20 บาทนะเจ้ามามีข้าราชการนางอาทิตยาแสนละมุนนะเจ้าที่มันไม่เอานะเจ้าขอร่วมทำบุญในครั้งนี้หัน100 บาทนะเจ้ามามีข้าราชการนายทองนะเจ้าเพชรดาวเรืองนะเจ้าที่กับบ้านไม่เอาเหมือนกันนะเจ้ามีร่วมทำบุญในครั้งนี้หัน100 บาทมามีข้าราชการในนี้ครับในเรือนนะเจ้าอันนี้พี่น้องบ้านหนองเกิดนะเจ้าขอร่วมทำบุญในครั้งนี้ถึง50 บาทนะเจ้าจะเห็นได้ว่านะเจ้านักศิลป์นักบุญนะเจ้าที่มาร่วมงานในวันนี้นะเจ้ามีทั้งเขตเชียงใหม่ลำพูนเพื่อนได้เรียนเชียงนะเจ้าเพิ่นได้ฟังรายการของท่านอาจารย์บรรจงนะเจ้ารายการของขึ้นสิทธิ์ข่าวโดยนะเจ้าเพิ่นก็ได้มาร่วมงานในครั้งนี้โดยจะต้องขออนุโมทนาบุญนะเจ้าแต่ว่าใกล้กับว่าไกลที่ไหนนะเจ้าเพิ่นก็ยังมาร่วมทำบุญโดยและที่สำคัญนะเจ้าว่าคนในคนใต้เราของเรายังขาดเจนาสนะนะเจ้าค่ะวิหารก็ยังมีเตื้อนะเจ้าศาลาก็มีเตื้อนะเจ้าที่เราใช้ทุกวันนี้นะเจ้ายังเป็นของแล้วมันเป็นของหมู่บ้านนะเจ้าแต่ว่าเราได้มีการปรับปรุงนะเจ้าเอามาใช้ในส่วนของวัดนะเจ้าในส่วนศิลปะของเรายังขาดนะเจ้าที่ดินเราแต่ยังชำระหนี้แต่ที่ดินยังหมดเตื้อนะเจ้ากับแป้งกับแปลงไปแล้วเตื้อนะเจ้าวันนี้จะต้องขอพลังบุญนะเจ้าจากพี่น้องเรานะเจ้าร่วมกิจร่วมการในครั้งนี้โดยนะเจ้าก็ต้องขอขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกท่านนะเจ้าขอความทักนะเจ้าคณะครูและนักเรียนโรงเรียนร่วมวางกับป้อมนะเจ้าที่มาร่วมงานในครั้งนี้เดี๋ยวขอเชิญเข้าไปในนะเจ้าดีกว่าน้องๆคณะครูไปกินข้าวก่อนนะเจ้าที่ก็จะมาแสดงในชุดบุษราเสียงเพียงนะเจ้าที่ต้องขอบคุณท่านผอ.สุรพลและคณะครูโดยนะเจ้าก็ได้ร่วมใจกันเนาะต่างๆหลายหน่วยงานทางโรงเรียนก็ดีนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็ดีทางคณะสงฆ์อำเภอไดโลก็ดีได้มานำสถานที่วัดโพธิ์มงคลบ้านโลเฮานะครับเป็นสถานที่จัดงานในวันนี้ก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่ามีความดีดังนั้นนะที่ทางหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเข้ามาร่วมกันในการจัดงานครั้งนี้ครับแล้วก็อนุโมทนาบุญครับโรงงานวัดม่อนฤาษีนะครับเราได้นำโรงงานเป็นน้ำตอนนั้นเป็นโรงกาแฟซึ่งให้ศูนย์ได้มาบอกที่นะครับว่าฤาษีได้นำโรงกาแฟมานำโดยตัวที่เสื้อเนาะเลี้ยงโรงงานกาแฟนะครับตอนนั้นน้องๆที่มาสอนบุษราเทียนถ้ายังไม่ได้ถึงเข้าตอนเพื่อก็จะถึงก๋วยเตี๋ยวได้แน่น้องว่ากับคณะครูนะครับมีการเลี้ยงโรงทานก๋วยเตี๋ยวจำนวนทำเป็นทำเสื้อวัดนะครับน้องเสื้อวัดจะมีน้องกาแฟอยู่ที่นั่นนะครับนะเปิดเพลงเบาๆเพลงเบาของวัดสายหินครับต้องเขียนคำว่ามงคลนะครับมันเข้าละจริงมันใหม่อะไรเนี่ยอะไรไม่
เดือนสองแต่ตอนนี้อันนี้เป็นต้นการเปลี่ยน คนละแม่เขาคนได้หกกินแล้ว น้ำดื่มจะเป็นเจ้าบ้านน้ำดื่มแพ็คละ25 บาทมะกอกน้ำดองมีส้มดองต่อถุงละ20 บาทเป็นเงินเป็นดอกอันนี้เนี่ย20 บาทกิน แก ได้ เข้ามา 5 ค วัน นคนกัน ดอกดองกินแล้วก็จะมีโจ๊กอาหารนาอยู่ ในวัดท่า นี่ก็ส่งเข้าสู่การสร้างกับแปลงการบินโดยแปลงที่หาโดยสัปปะนาเนาะส่วนเราที่ปอยสลับโต๊ะอันนี้นะ นั่นน่ะ มีสลับโต๊ะเลยนะพัสดุ คนมัน ต่าง แกตัวพี่นาเด็กนี่นี่ อันนี้ก็ตั้งปากรับวันเกิดเลยตั้งปากรับประจำวันเกิดที่กับการพูดภาษา แกนี่มันได้หางหมดเลย เกิดวันใดใส่วันนั้นไม่เกิดวันวันศิลวันศิลใส่วันเสาร์เกิดกันได้แต่สภาญาติโยมนักศิลป์นักศึกษาผู้ชม อะไร ตอนนี้การเป็นหัวไปกินข้าววันก็เลยสู้กันแล้วเราช่างดีนะช่างดีเป็นขยงกองดีกันตุ้งกันก่อนนั่นแหละตอนนี้สภาญาติโยมที่มาร่วมการบุญบริจาคให้มองรายงานธรรมสัญจรบวรร่วมใจก่อคณะสงฆ์ตึงอำเภอเลยลูกนัดนี้เป็นนัดรวมสุดท้ายนะการสุดภาษาให้เราเป็นตำบลตอนนี้รวมนัดเป็นที่ก็รวมเลยตึงอำเภอนะแต่ที่ตุลุไปยื่นขอของฝั่งวัดนี้นักขนาดเลยรถทีจักรยานนี่ก็ต่ำกว่า10 ตันนะกระดาษแล้วก็มีต้นไม้ไม้สอยต้นไม้ไฟฟ้าต้นไม้กระบวนรถชื่ออะไรนี่รถชื่อต้นดำเรื่องต้นไม้ใหม่งามกระร่วมรำเรือง500 บาทได้น้ำ2 แพ็คแล้วก็สาวลูกตกตัวนี้เหรอแพ็คละ25 บาทเนาะ4 แพ็ค100อย่างเดียวก็ขออนุโมทนาในน้ำจิตน้ำใจญาติโยมเกิดมาภาวะใดจากที่ใดก็ขอให้จะได้ตั้งเข้าอยากน้ำแล้วขอให้น้ำจะไปท่วมแต่ที่ผ่านมานี่2 ปีที่ผ่านมานี่เป็นดีอยู่แต่พี่น้องที่เพิ่งโดนน้ำท่วมกันนะตั้งแต่แม่สายอำเภอแม่สายเชียงรายพะเยาลำปางแพร่น่านมีผลกระทบของเดี๋ยวมันฝางปุ๊บจะไม่อายหรอกการเชียงใหม่การเชียงใหม่โพสสระพีหลับปูนมวลน้ำมันจะไปยุ่งกับใต้พลเรือนทางภาคกลางพลนะมันก็จะไปมาเรื่อยๆเราอยู่แม่บูชาน้ำเนาะน้ำแพ็คละ25 บาทแต่น้ำดื่มเย็นๆโฮลาตอนนี้เวลาหมดยังเจ้าอยู่ยังก่อนถึงเที่ยงเพื่อแต่จากเวลานัดนั่งก็พูดเรื่องบ่ายโมงนะจะเริ่มประกอบพิธีบ่ายโมงกับบ่ายฟังเทศน์ฟังธรรมกันแต่ในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องลงก็ต่อไปห่วงกำบุญก็จะเป็นเจ้าภาพเจ้าสถานเลยเป็นเจ้าภาพกินทิพย์ก็ต่อมีส้มดองมีอะไรไม่ลงเลยส้มดองกินแล้วหายไข้รับเดินส่งรบบุญในการสร้างวิหารพี่น้องไทยนี่ก็เป็นตัวชุดประจำเอาคนก็จากร่วมบุญกุศลตามความเชื่อต่างๆขึ้นสิ่งหนาวมาแล้วพี่น้องอะไรปีก็มาแล้วลึกตอนนี้นะพี่น้องการเรียนสอนน้องพี่น้องการวางฐานพี่น้องการตัดสร้างก็เริ่มให้เราเดินมาครับเจริญบารมีที่ก็มาจ่ายแล้วก็จากพี่น้องแล้วก็เรื่องนี้ชิ้นมาเลยใช่ไหมออกข่าวไปชูผ้าไปชูยังก็ลือนี่แน่นอนสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผมดีคอภาษาไทยแหล่น้อยลืมแน่นอนพี่ดอกเอาพาพี่ดอกไอ้ใหญ่เท่าแน่นอนที่อันที่ห้องข้างนี่
หน้าเลยค่ะเจ้าโจ้ต้องต่างที่นั่นปูคนนี้เอาในเก็บใส่ขายาโมโมเก็บใส่ถุงละโมโมเลยค่ะที่อันนี้มาโผล่ถุงที่นั่นอาหารน้ำหมักก็แบบมือเหรียญในตลอดที่เราคนนี้เขาว่าปูว่าปูที่เอาเลยค่ะเก็บเอาผู้สูงเก็บใส่ในถุงค่ะอยากไปเปลี่ยนหลักเปลี่ยนมือเลยค่ะแล้วผลทำผลทับนี่แล้วก็อยากไปเปลี่ยนหลักเปลี่ยนมือเลยค่ะพี่น้องอยากไปมากตรงนี้ตรงด้านเลยค่ะจะจ้างผู้ที่คุ้มค่าในโดยหลวงได้ดีมากในจังหวัดขอนในพื้นที่นี้เลยค่ะเนาะที่อันเข้าการพี่น้องมากอันไว้เทวาลุงอาลันคาเนี่ยดังดังพวกโก้นี่เลยค่ะเนาะเพราะว่าคนที่มองอันเดียวในกองผีกันในไว้อย่างที่ชอบไม่หัวไม่โก้ที่ทำเขาเลยค่ะเนาะเพราะว่าอันนี้ที่ทำให้ใจเขาคนบ้าเราพี่น้องมาพูดเขาพูดเขาที่นี่เขาบอกโก้เลยทางนี้พี่น้องพูดกันเขาเนี่ยดังดังเสียไอ้นี่พี่น้องให้เขาพูดอันนั้นไม่ได้กินเอาไปพี่น้องไม่หัวมือพวกว่ามันดื้อหลานอาบันเราก็ถึงมาทางน้ำในเราบริษัทเขาในก่อนเนาะพอเขากับอากาศการพี่น้องให้พวกข้าพวกคนเพราะว่าพวกเวลาเด็กน้ำนะครับเป็นคนเด็กใจเนี่ยพวกที่มีภาพตัวอะไรกันเนาะอยากจะย่องไม่หัวมือบริษัทเขาพี่น้องให้เอาเป็นผู้ดูว่าพวกคนที่น้องข้างเลยไม่ไหวก็มันมาขาขบวนอะไรพี่น้องให้พวกกองถึงบ้านเขาเนี่ยหรอกไม่ใช่ว่าขาดเทียบนี้เลยค่ะบนกองให้วันนี้เลยค่ะเนาะพอข้าพี่น้องก็อยากกินหมูดีว่าเลยค่ะเพราะว่าผมทำที่นี่ก็เทียบที่โบขายยาเลยค่ะเนาะคนก็จะนั่งแต่อยากเข้าได้เป็นพี่น้องให้สุขภาพอยากเรียนรู้กี่เบอร์เป็นมาหันเลยค่ะเพราะว่าที่เป็นคนพี่น้องของบ้านเราอยู่ที่น้องค่ะไม่รู้ค่ะ มาสุขเนี่ยจะเดินจะเริ่มเดินแต่ ไม่เอาครับ ผู้ใดก็เป็นหลานก็ลูกผู้ใดก็เป็นน้องไก่มาแล้วเรามนทาทิพย์มาเป็นครั้งแรกโดยจัดนำต่อคณะเจ้าก็หลวงออกมาจากทุกบาท่านเจ้าออกมาแต่จะเดินมาลงชื่อเลยแต่บริหารที่มาแล้วอบตเจออบตว่าไปก่อน ชาวขบจ้ามันนะเจ้าตอนนี้ใครชื่อลืมกุญแจห้องน้ำไว้นะเจ้าตอนนี้นะเจ้าท่านให้จะลืมไปเปิดห้องน้ำเพิ่มเติมนะเจ้าท่านที่ลืมกุญแจห้องน้ำไว้นะเจ้าพี่น้องตลอดที่กำกุญแจห้องน้ำไว้ช่วยไปเปิดห้องน้ำซอยนะเจ้าท่านให้จะลืมเนาะขบจ้ามาด้วยกันนะเจ้าไปเลยเดี๋ยวนำคนนั้นเจ้าคนหัววัดที่เป็นจะมาร่วมทำบุญในครั้งนี้นะเจ้าอยู่ด้านหน้ากว่าบริเวณพิธีนะเจ้าตรงไปจะอยู่ซ้ายมือนะเจ้าเนาะเราจัดสถานที่ไว้เรียบร้อยนะเจ้าก็เอาต้นไปตั้งรวมกันไว้ที่นั่นได้นะเจ้าเนาะก็ต้องขอบคุณอนุโมทนาบุญกับคณะสงฆ์วัดมนอาทิตย์นะเจ้าข้าขอประกาศรายงานเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็ครอบครัวของแม่เกศนางนิพาพรเด็กหญิงกมลชนกอินตักพิงนะครับ100 บาทแม่ไหลคำติดวันห้วยทรายนะครับพร้อมครอบครัว100 บาทพ่อคำปันแม่ตานีแสนสุขนะครับ800 บาทนะครับเนาะกลับสู่มาเลยเด้อครอบครัวของพ่อคำปันแม่ตานีแสนสุข80 บาทเนาะเกี่ยวซูม2 ตัวพี่น้องสถานกาโจกตาลอพี่น้องการวางฐานหลายปีแต่เป็นที่วันนอกที่กำลังทยอยกันมาพี่น้องเราโมทาทิพย์มาแล้วต้นหัวตาลต้นกระดาษลึก
จะเดินไปยังมากันเรื่อยๆตอนนี้เราก็มาจากห้องมองการเต้นการทำปยอดการเต้นการทำแต่ปัจจุบันนี้เราจะต้องอยู่กับในเรื่องรายวันนะหรือว่าสถานที่เราที่จะห้องเป็นสภาพไปกับแปลงกั้งดินกับแปลงกั้งดินก็จะเป็นกับแปลงบางดินมันรักมันหลวมแต่ที่ดินให้เราไปพอได้ด้วยแต่ยังไม่เป็นเพราะนั้นแต่ว่ายังเป็นที่ก็อยู่สร้างดินก็ยังเป็นที่ก็ซื้อที่ดินอยู่นะครับจบเขาบอกว่าล้างแตกเลยลูกโอ้ตั้งแต่ไปโรงเรียนก็แล้วนะไม่มีบัตรไม่มีสิทธิ์นะเพราะเป็นมนุษย์รางวัลก็ไม่มีประกันรอยชิ้นกันแล้วก็มีของรางวัลมากหลายเป็นเรื่องเจ้าหน้าที่ยังมาด้วยเนาะตัวเราก็มองด้วยเรามองสักใจด้วยเราเนาะเพื่อบอกการเสียเวลาวันนี้มาทุกคนได้ทุกคนกองน้ำมันทุกคนต้องบอกว่าของจากรอยน้อยนี่ของนั่งขนาดเพราะฉะนั้นก็ธรรมศาสตร์โดยที่นั่งมีกันกันอย่างไรอบตแค่บอกก็จะเลิกที่นั่งเป็นวัสดุการมีเด็กก็จะมีเป็นโซนไว้มีก่อนน้ำไปแพ็คละ35 บาทเจอกับใครเลยอย่างพวกทำเลยกันเจ้าก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะจ๊ะพี่น้องไปใหญ่นะจ๊ะเนาะก็ต่อแทนครับสิ่งที่คุณทุกท่านนะจ๊ะตอนนี้นะจ๊ะเนาะน้ำนะจ๊ะเปิ้ลถูกการเซ็ตเปิ้ลเอาไปแก้ใส่ในถังให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะเนาะเพราะฉะนั้นนะจ๊ะขอทุกท่านทุกคนนะที่มาร่วมบุญในวันนี้นะจ๊ะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะจ๊ะแล้วก็พิจิตรใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะจ๊ะเนาะเรียนน้ำตาน้ำก็มาถึงท่านสี่นะจ๊ะเนาะเพราะฉะนั้นนะจ๊ะจุดทำบุญเราก็จะมีหลายที่นะจ๊ะเนาะนั้นแต่ก็ขออนุโมทนาบุญกับทางเจ้าภาพนะจ๊ะเนาะที่เพิ่นได้เอาบักกอกแช่อิ่มนะจ๊ะนำนะจ๊ะรสชาติดีมาขายยื่นท่านในราคา20 บาทต่อถุงนะจ๊ะมาชิมได้เลยจ๊ะเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าดีเด่นของบ้านตะล้อเอานะจ๊ะบอกว่ามะม่วงโอ๊กลำไยโอ๊กนะจ๊ะสินค้าสับปะรดอมแห้งนะจ๊ะแต่ตอนนี้เป็นบักกอกแช่อิ่มนะจ๊ะในราคาถุงละ20 บาทนะจ๊ะเจ้าค่ะก็มีเจตนาที่จะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ในการขายบักกอกแช่อิ่มในครั้งนี้นะจ๊ะเอาร่วมมาถวายสมทบทุนในการก่อสร้างกับแปลงกั้นดินนะจ๊ะขอเรียนเชิญได้นะจ๊ะถุงละ20 บาทท่านรสชาติดีมีมาตรฐานองค์การและอาหารและยานะจ๊ะมีออยเรียบร้อยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นมาวันนี้นะจ๊ะเนาะกินแล้วทำซื้อที่บ้านได้นะจ๊ะคุณจะได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าเจ้าภาพเพิ่นเอาไปร่วมสร้างกับแปลงกั้นดินนะจ๊ะต้องขอบคุณอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพด้วยนะจ๊ะโรงทานทุกโรงทานนะจ๊ะเพราะว่าไอเดียนะจ๊ะจะให้วันชนะจะมีบุญมาป้านะคะก็จะเลี้ยงเป็นปีตัวนะจ๊ะแล้วก็การโรงทานทุกโรงทานเพราะว่าในนามของพระพุทธศรีดาที่ก็จะเลี้ยงกาแฟเลี้ยงน้ำนะจ๊ะก็มีด้านหลังนะจ๊ะส่วนโรงทานอาหารนะจ๊ะก็จะเปิดร้าน2 โมงบ่ายเป็นต้นไปนะจ๊ะเดี๋ยวถ้าไม่ได้ข้อมูลก็จะแจ้งงานกำนึ่งนะจ๊ะมีชี้แจงให้พี่น้องเอานะจ๊ะมาตอนนี้กินก๋วยเตี๋ยวของว่าบางคนก็รอก่อนนะจ๊ะช่วงบ่ายมีอาหารที่กินนักนะจ๊ะดังนั้นก็ที่มาร่วมบุญวันนี้นะจ๊ะขอขอบคุณที่ท่านเสียสละเวลานะจ๊ะเสียสละปัจจัยนะจ๊ะในการมาทำบุญในครั้งนี้โดยนะจ๊ะแล้ววันรางวัลวันนี้ที่ของที่ท่านผู้รู้มาบอกนะจ๊ะเราบอกมีกับนะจ๊ะรางวัลทุกรางวัลออกหมดนะจ๊ะแม้แต่แหวนทองคำก็ออกนะจ๊ะแต่ท่านผู้ใดจะเป็นผู้โชคดีต่อไปเขารอลุ้นกันนะจ๊ะเนาะมาที่สำคัญวันนี้นะจ๊ะองค์เทพในวันนี้นะจ๊ะมาจากอำเภอหางดงนะจ๊ะท่านจะได้โปรดเมตตานะจ๊ะในการวัดหนองตองนะจ๊ะแล้วโครงการธรรมะสัญจร5 พรรษาประจำปี 2567เนี่ยโดยคณะสงฆ์อำเภอเรลอร่วมกับหน่วยงานราชการอำเภอเรลอทุกหน่วยงานนะจ๊ะก็ต่อทางวัดภูมิพลต้าล้อของเราและเจ้าขอได้เตรียมสถานที่กันได้หลายวันแล้วจะมีความตั้งใจและเจ้า
ที่จะร่วมกันบุญในครั้งนี้นะเจ้าแล้วก็ขอแรงพี่น้องบ้านทะเลาะเอานะเจ้าคำเดียวนะเจ้าขอตามชรบผู้หลวงผู้ประชาทำไปแล้วนะเจ้าดูแลเรื่องที่จอดรถบริการของเฮานะเจ้าจะเป็นรถของอบต.ในรอที่การเป็นรถสีขาวเพื่อจะเวียนไปรับผู้โดยสารที่จอดรถไก่ออกไปนะเจ้าแล้วก็จะมีรถซาเล้งนะเจ้ารถ3 ล้อพ่วงนะเจ้าไปบริการให้พี่น้องโดยนะเจ้าดังนั้นท่านจอดรถอาจจะใกล้หรือว่าไกลไม่ต้องกลัวนะเจ้าว่าจะเตียวไกลพอจะมีรถบริการรับส่งที่เรียบร้อยนะเจ้ามาที่ค่าใช้จ่ายนะเจ้าค่าเดินทางวันนี้ฟรีนะเจ้าครับสำหรับพระศรัทธานะครับที่มาจากต่างบ้านต่างจองก็ท่านจะไปห้องน้ำนะครับเนาะห้องน้ำจะมีทางด้านใต้นะครับตามประตูมี5 ถึง 8 เข้าห้องนะครับแล้วโซนเหนือก็มีด้านเหนือที่ก็มีนะครับห้องน้ำเนาะแต่ถ้าจะไม่สะดวกออกไปด้านใต้นะครับเพราะมันมีหลายห้องเนาะก็เรียกว่าปวดอั้นปวดฉี่หัวที่จะไปที่ตรงไหนนะครับก็มีด้านใต้นะครับครับที่เปิดขายของที่ในห้องน้ำนะครับนอกห้องน้ำเรามีบ้างทั้งห้องน้ำพระสงฆ์องค์พระเจ้าแล้วก็ห้องน้ำกับคณะสงฆ์เรานะครับมีอยู่9 ห้องนะครับไปใช้บริการได้นะครับเนาะก็ขอประกาศรายงานเพิ่มเติมวันนี้ก็หมายดีนะครับพี่น้องใจใหญ่50 บาทนี่นายกิตติสายเครือลิงนะครับอันนี้ครับเล็ก1 เส้น200 บาทแม่วันดีตามูลบ้านรองผางแล้วครอบครัว100 บาทพ่อแฟนแม่มาอินทรสนะครับอันนี้พวกเราครอบครัว100 บาทนายบรรจงนางพัดลมเพิ่มทุนมาบันตะโจ้หรือประวัติการไว้ไปหน้า100 บาทพี่น้องไม่เอกมาเลยจะรู้หมดแล้วเลยพี่น้องไม่เอกจะรู้เชียร์หันใจพอพาไปชูค่าไปชูยังตั้งมือกันหรอกพี่น้องได้เอาเขาก็ดังตัวก็ดูชูเขาหรอกก็วันเขาเองจะดังพี่น้องได้เอาที่อันบ้านป้าด่านหน้าเราป้าด่านเขาเลยกันหรอกที่อันห้องนั่งไหนเดี๋ยวว่านั่งไปก็รู้เดี๋ยวกันก็นั่งก็สุมาหรอกเดี๋ยวได้พวกเราร้องนั่งนั่งกันก็รู้จะดูแลนั่งก็นั่งกันก็รู้ขาเสียงดีมากน้ำเลยเราพี่น้องได้ซื้อเลยกันหรอกโอ้ยย่าหนังเขาพูดเรื่องกระดังไม้อย่างไอ้เจ้าขาทุ่งไส้เลยเดี๋ยวดูเลยเขาบอกว่าดีขึ้นแล้วเลยครับพี่น้องได้แล้วค่ะเขาก็พูดนะครับคุณนะว่าเขาอุ้มยิ้มหูไปก็ข้ามไปถึงน้ำเลยหรอกอันเขาพาพี่น้องกันดังกันคำว่ามือนานนะครับเขาคงไม่พูดเลยหรอกอันเขาพี่น้องมาเลยสงสารก็บอกให้กันเลยทางเวลากันเดี๋ยวว่าเขาพี่นั่งไม่เขาพี่ที่นั่งไม่เนี่ยวันไหนเนี่ยก็บอกก็ว่าทางตัวพี่น้องได้เขาก็เลยนานนั้นเลยเราบอกกันจะพูดอีกอย่างหรือพูดอีกอย่างมากก็สถานีเที่ยวมีเจ๊แบบหาหนังเลยก็มันช่วยเลยก็บอกเขาช่วยกันทุกคนทุกคนเขาพาไปทุกคนมันเข้าทางได้หรอกเนี่ยเอาไปคือเด็กร้องไห้เนี่ยนั่นก็ว่าที่เราไม่ถูกก็เอาว่าเข้าไปในขายาหรือน้ำของไปในขายาที่จริงๆเลยค่ะทุกคนนั่งขายากันเข้าเลยค่ะอันนี้กันนั่นถูกก็มีถูกคุยก็อยู่ข้างบนเลยค่ะทุกคนมีใจเย็นเราอยู่ข้างบนก็อันนี้แบบนี้ไม่ได้รู้เลยเขาว่าหรอกว้าพวกนี้เราเอ๊ะคนมาก็ได้ขึ้นมาเลยแบบนั้นว่าโซนที่โซนหนาเลยแบบค่อยมาไปก่อนนี่ทางถ้าอย่างข้าวกันข้าวก้อยหนอกมัวพามุนเขาเย่หรอกอันเป็นผู้เด็กผู้หนูผู้เย่เราแค่เขาดับกันกว้างมาก็พวกนี้ชุดขาวไปใส่ชุดขาวหรือชุดขาวแล้วบอกมีทั้งข้างนี่ไม่มีเลยใส่แล้วก็ไปว่าทางเรื่องเดียวนั่นทางคนทางก็ไปมันโซ่ก็เลยค่ะเนาะ
พ่อค้าไปซื้อข้าวพี่น้องได้แล้วค่ะโกโก้โกโก้สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะรายงานตัวก่อน ครับก็ขอประกาศรายงานเพิ่มเติมนะครับต่อมานี้พ่อกันโทมโนปันนะครับพร้อมครอบครัว100 บาทในคำนำจากบ้านชมเชยพี่น้องบ้านรองหางนะครับ100 บาทเอาเรื่องอ่ะก็คือแบบนั้นคุณเอาไปหลังนะหมดหมดครับขอประกาศรายงานเพิ่มเติมครับอันนี้ผู้ที่รับน้ำนะครับเนาะก็มามีปอหอยแม่จันทรีโยตา50 บาทนะครับนายสาธิตนำหมวยโยตา2 แพ็ค50 บาทนายนิวัฒน์นามสุวิมลเสนใจ2 แพ็ค50 บาทนายธานินนางวณีทิพย์ปัญญา50 บาทแม่แปงเกี่ยวรองเมือง50 บาทนายวินัยนางวิรตี100 บาทนายยอนนางแสง100 บาทพ่อสุภัทรเที่ยงธนัทโคกเสีย100 บาทพ่อทองแม่น้อยตะปัน100 บาทนายชัยวิชิตนางนฤมลนสศิริวิมลอินคำ600 บาทดวงพรอินตะปาในนี้50 บาทนายยงยุทธเมฆโพธิ50 บาทนายบุญนำนางอรวรรณเด็กชายตะกรปุถา100 บาทพ่ออองพี่น้องไตใหญ่20 บาทนายสิทธิชัยนางสีพันไก่ดวงใจ100 บาทแม่พินโยตา40 บาทแม่แสงคำอินตปาน50 บาทนงคานบ้านหลวงปู่50 บาทปทุมกัญญาผู้อิปโยง25 บาทผู้หลวงกอพี่น้องใจใหญ่นะครับ25 บาทนางพี่ครับน้องใจใหญ่100 บาทแม่พวงทองแสนคำบ้านรองหาง25 บาทแม่เขียวบ้านรองหาง25 บาทแม่วันดีตามบุญรองหาง25 บาทว่าลุงพวงมาลัยนี่พ่อค้าหวย50 บาทนะครับนี่แหละชื่อผู้รับน้ำนะครับนายยนต์นางอ่อนพี่น้องใบใหญ่2 แพ็ค50 บาทนายทุนนางปุ๊กพี่น้องใบใหญ่50 บาทป้านวลพี่น้องใบใหญ่25 บาทแม่แก้วบ้านรองผา50 บาทลูกคำลูกป้าหนีพี่น้องใบใหญ่60 บาทนายเมืองยาอู20 บาทนายก่อนางดี25 บาทนางงานพี่น้องใบใหญ่50 บาทนายออกเงินงานเดือน50 บาทนายตี้นางสาพี่น้องใบใหญ่100 บาทนายดูนางเก็บคำ50 บาทนายคำลูนางยุ่งกินนะครับที่50 บาทนายล่านางอ่อนพี่น้องใบใหญ่25 บาทนายงอยรับพี่น้องใบใหญ่25 บาทนะครับอันนี้สำหรับรายชื่อผู้พับน้ำนะครับผู้เลี้ยงน้ำร่วมกันเป็นเจ้าภาพเลี้ยงน้ำโดยกันนะครับเนาะคนว่าการน้ำเป็นเศรษฐีเนาะแต่เรื่องน้ำท่วมบ้านท่วมเมืองนะครับเนี่ยอย่างที่รู้ว่าที่ทำเป็นพวกอย่างไงต่อได้ก็ทางตำรวจได้ประกาศไปเกี่ยวกับรายชื่อในนามเนาะตอนนี้ท่านอบตนะเพียงศรีปทุมธาเราคนการที่จะมารายงานตัวแล้วอยู่แล้วท่านปลัดแล้วก็ทางคณะเจ้าหน้าที่แต่เดี๋ยวก่อนถ้าเวลามาถึงเจ้าหน้าที่มาถึงก่อนจะได้นั่งโต๊ะแล้วก็จะได้รับจากการลงทะเบียนนะสำหรับพี่น้องประชาชนแล้วก็บอกการถามว่าเขาลงทะเบียนที่ไหนเนาะไปถามรางวัลนั้นใจขึ้นเร็วบอกรางวัลนักหลาย
ก็ได้รับจากครูบาอาจารย์เนาะครูบาอาจารย์ก็ส่งองค์สังฆเจ้าที่ก็มีน้ำจิตน้ำใจต่างบางตนบางองค์เจ้าคณะครูเจ้าว่าก็ต้องนับเป็นรถดีตรงนี้เพราะว่าจะเป็นพัดลมมาหรือว่าจะเป็นหม้อเข้าไฟฟ้าแต่ทิ้งน้ำร้อนน้ำเย็นนิสปะนี่เดี๋ยวแหวนทองคำเลยแต่ถ้าปัจจุบันจะได้แหวนทองคำอย่างนึงสองสลึงครึ่งนะครึ่งสลึงเขาไปไหนตามเลยไปไหนได้เลยเนาะ4,000ป่ายแล้วน้องอบตก็บอกว่าโจ้แล้วไปได้ก็หมานแล้วโจ้ไปหมานมาขึ้นเดี๋ยวรู้ทีผมบอกจะเอาลูกนี้ออก นั่นแต่ก็ทีบอกว่าเขาหลงแล้วซาไม่พอนะจะนำกรอบคณะสัตยาญาติโยมที่มาแล้วก็อาจจะร่วมบริจาคมองการเพื่อการทำบอกเราจงชื่อเสียงเวลาเรื่องเวลาจะไม่บอกใครนะอีก1 นาทีจะถึงเที่ยงวันนี้จะถ่ายจะเดียวกันหลายโดยเฉพาะวันนี้เป็นการจะมองการเพื่อการทำเราจะมาบริจาคคนสร้างจำเป็นตั้งดีแต่ว่าจะเป็นเจ้าภาพเล็กโขนเป็นดีไซน์แต่ต้นในอันยาอันในต่างๆไปหน้าที่ต้นจะมีการสร้างวิหารแล้วก็จะได้วางศิลาฤกษ์ก็จะได้ก้อนสร้างก้อนทางก้อนแต่กันต่อไปแต่ปัจจุบันนี้ตั้งแต่จากวันใหม่ที่วันใหม่ก็เป็นเขาเป็นการทำไปไงก็ได้แต่จะสร้างวัตถุหลายอย่างโดยกันซึ่งประเดี๋ยวนี้ทางคณะครูบาอาจารย์ก็ได้มีเมตตาเดินทางมาทำการอภิวัฒนวิโรจน์รองเจ้าคณะอำเภอระยองเจ้าวัดวัดปากการเจริญก่อนได้มาแต่เจ้าเราได้มาสั่งเพลงเป็นแบบนี้เนาะตอนนั้นก็ท่านอาจารย์ท่านรับฟังรับวันนี้สยามมาหิพิโกครูบาไม้แต่ท่านพระเลขาชุดที่ฟลุ๊กก็ออกมาแล้วแต่เรื่องทีมงานของวัดไฟเห็นทีมงานถ่ายทอดสถานที่นอกสถานที่นำทีมโดยชุดที่นมชุดที่ตะวันก็มาจากการและสัมมาเนรเราได้มาอีกแล้วได้หลอกถ่ายทอดเสียงเรื่องได้ฟังได้ชมกันทั้งวันทั้งคืนพี่น้องใครมาไหนก็ที่เอาฟอนโตมาเลยฟอนโตก็มีน้องแต่ที่หัวหน้าประจำก็นั่งเป็นแก่ก็หลงว่าเป็นหัวหน้าเผ่าเพื่อนได้มากู้มาจากพี่น้องชาติพี่น้องไก่กินของการมากันน้ำด้วยมากันหลายมากินมาการกันมาฟังเทศฟังการกันพี่น้องไก่นี่ก็โง่ของกินของการแล้วก็เป็นอะไรก็เดินกันไหลแต่ยังมุจาส้มดองอยู่ในงานแต่ต้องเรียนอะไรนี่ก็ย้ำเลยก็หลวงเป็นรักหรือว่าก็หลวงเรานี่ก็บอกว่านึ่งในคณะกรรมการคือไปในเป็นไปนอกแต่ก็ย้ำมาว่าถ้าว่าไปจับสลากได้พร้อมชื่อแล้วมีในงานนี่นะเนาะไม่มีสิทธิ์จะไปฟังปิ๊กกันเรื่องกระดาษเรื่องจะไปฟังปิ๊กกันดูดังกันวันที่3ก็เจ้าการลงทะเบียนในครั้งนี้นะเจ้าตอนนี้เจ้าหน้าที่มารับแต่ว่ากำลังเตรียมเอกสารอยู่นะเจ้าเราจะลงเป็นตำบลนะเจ้ามีตำบลในรอตำบลยาคางสติสุข2 แควและพี่น้องรวมนะเจ้ารวมก็คือที่อื่นๆนะเจ้าก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำการอยู่รวมกันพี่น้องรายใหญ่ลงที่ช่องอื่นๆนะเจ้าเพราะฉะนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ประจำจุดอยู่แล้วเวลาได้ห้ามห่างบัตรเรียบร้อยแล้วนะเจ้าหน้าที่ขออนุญาตปั๊มตุ๊กตาเต็มมือน้อยนึงนะเจ้าเพราะว่าบางคนอาจจะเวียนมาเอาหลายรอบนะเจ้าน้อยนี่เผื่อไว้นะเจ้าเนาะแต่ว่าเพื่อความสบายใจนะเจ้าของเจ้าหน้าที่
น้องๆพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลไดหล่อนะเจ้าได้มีความร่วมมือนะเจ้าในกิจกรรมครั้งนี้จะเอาตุ๊กตาตีมือขึ้นท่านน้อยนึงนะเจ้าเนาะท่านที่ได้รับหักบัตรแล้วนะเจ้า1 คนต่อ1 ใบเท่านั้นนะเจ้าจะเป็นหมายเลขนะเจ้าท่านได้ทำหมายเลขของท่านแล้วเก็บหักบัตรไว้ให้ดีนะเจ้าพี่น้องเรานะเจ้าโอ้พระเจ้าไม่ก็ไม่หาเลขตัวอย่างยกเลขแล้วก็มีห้องเหลือผมมาเปลี่ยนตัวใหม่เลยแล้วไปที่สระสีเขาสั่งเขาผมมาสระสีเอามาเปลี่ยนตรงนี้ลงแล้วเป็นบ้านเหรอเลขบ้านเขาไม่ถึงเลขจะไม่มีชื่อจุดลงทะเบียนนะเจ้าจะอยู่ด้านหน้าข้างถนนนี่นะเจ้าตรงที่บริเวณจากใต้ล้อของเรานะเจ้าเนาะอยู่ใกล้ๆกับข้างถนนนี่นะเจ้าเนาะจุดลงทะเบียนนะเจ้ามีตำบลดอยหล่อนะเจ้าท่านที่อาศัยอยู่ในตำบลดอยหล่อก็ลงทะเบียนที่จุดทะเบียนดอยหล่อนะเจ้าท่านที่อยู่ตำบลสองแควยางคามก็ลงตำบลไหตำบลมันนะเจ้าวันนี้เราจดเฉพาะรายชื่อรายงานแต่ว่าหากวัดจะเป็นเลขนะเจ้าอาจจะเป็นเลข1 หรือ 1,000 คน 1,500 คนแล้วแต่ท่านที่มาร่วมงานนะเจ้าส่วนพี่น้องไทยใหญ่พี่น้องบ้านใกล้เคียงที่ไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอไดหล่อนะเจ้ามาลงทะเบียนที่จุดทะเบียนอื่นๆได้เลยเจ้าพี่น้องเมย์นะเจ้าน้องเมย์คนงานนะเจ้าน้องพี่น้องบ้านวังหางนะเจ้าใต้วังหางความกับคนนะเจ้าหรือว่าพี่น้องไทยใหญ่ลงได้ไม่ได้นะเจ้าน้องๆลงเลยลูกลงทะเบียนเลยครับคนนี้นะเจ้าน้องเข้าแถวปัญหาไปได้เจ้าปัญหาไปเลยน้องปัญหาเข้าแถวหน้ากระดานเรียง1นะเจ้าหน้ากระดานเรียง1ตำบลดอยหล่อของเราไปพูดนะเจ้าน้องใจเย็นๆนะเจ้าเราใจเย็นๆรับรองได้ลงทะเบียนกันทุกคนนะเจ้าแล้วของรางวัลที่อยู่วันนี้ประมาณ400 ชิ้นเลยนะเจ้าเอาพวกพี่น้องเขาลงเลยนะเจ้าตัวประชาพันธ์ได้ออกค่ะพี่น้องให้ใหญ่เข้าค่ะนี่ก็อย่าไปชุนห้าชุนหาเนี่ยก็มาเขาเปียกกันนั่งให้เลยว่าในรวมทุกข้อเนี่ยค่ะในรวมทุกข้อเนี่ยตลอดในรวมอย่างรวมในเรื่องห้องนั่นข้อถามข้อของบ้านเนี่ยก็เป็นหัวเปียกนะก็คือเดี๋ยวนี้ก็ต้องมีชิ้วกันก็ต้องมีเข้าเปียกกันเลยค่ะมาพี่น้องเมย์เขาได้เนี่ยเขาต้องเป็นพี่น้องให้ใหญ่เป็นปีนึงนะคะเอาว่าคนชายลูกโป่งลอยโหลดน้ำรุ่นน้ำเชียนอย่างนั้นพี่น้องให้ใหญ่เขาก็ให้เป็นปีนึงเลยว่าก็ลุงคุณพ่อนะคะอะไรคุณพ่อค่ะพี่น้องเขาทำใหม่สูงค่ะมาเขาเดียวกันไว้เลยนะก็แล้วลูกคุณพ่ออาชาไอ้ขบขึ้นเลยเขาดูเลยกันด้วยเขาดูแล้วดูไปเรื่อยเลยเขาเป็นการเย้าเลยนะก็มันก็ทำข้ามผ่านได้ในตัวช่วยในกระดองมันเลยไม่พอมาเขาเดียวกันได้เลยค่ะพี่น้องให้ใหญ่เข้าค่ะพี่น้องคนไทยเอาไว้ข้ามลอยเอาเลยเขาดูน้ำเชียนเลยเขาบอกค่ะไปสู้ค่ะครับสำหรับการลงทะเบียนมีเวลาเยอะนะครับก็ต้องล่วงมาเพื่ออะไรนะครับเพราะว่ามันพร้อมก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะรับลงทะเบียนที่กองอำนวยการเดี๋ยวลอยมาแล้วโทษแต่น้องโดยนะครับการลงทะเบียนจะมี2 อย่างนะครับคือคนที่อยู่ในพื้นที่อำเภอดอยหล่อจะลงไปตามตำบลนะครับซึ่งมันจะแยกตำบลดอยหล่อสัมพุทธแควยางคามซึ่งจะลงตามทะเบียนแล้วก็เก็บห่างบ้านของท่านไว้นะครับสำหรับพี่น้องที่มาได้นักกินอยู่ในเขตที่ตำบลอยู่เขตลำหางหลายปีก็ลงทะเบียนในที่อื่นๆนะครับแล้วก็ต้องแยกกันนะครับของเมื่อต่อแถวแล้วก็ที่จริงงานตามร้านนะครับท่านอยู่ในเต็นท์ก่อนมาได้นะครับให้บริบาลเมื่อมาเพราะว่าได้ลงทะเบียนกันทุกคนของนี่นะครับจะแจกกันช่วง4 โมงก็แหลงพุ่นแล้วก็ดังนั้นท่านที่มาร่วมกินร่วมกันยังมีเวลาเยอะแยะนะครับเพราะว่าเอามาเปรียบกันตรงนี้ก็น้องไปได้นะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมากันได้นะครับรับลงทะเบียนเพราะว่าท่านมาในอาชีพตรงนี้มันเสี่ยงมันเยอะครับพวกการย้ายของเพราะว่าชื่อน้ำโดยเนาะเจ้าหน้าที่ของบ้านผมได้ชัดเจนโดยว่าทยอยมาเอาเนาะทยอยเอามาดีกว่านะครับรับรองท่านได้ลงทะเบียนกับทุกคนนะครับเพราะว่าการลงทะเบียนนี้
เรื่องนะตามคณะสงฆ์อำเภอโดยรอบก็จะได้ประเมินว่างานวันนี้เขาจัดมีพี่น้องนักศิลป์นักบุญมาร่วมงานนักแค่ไหนหรือว่าการประชาสัมพันธ์ที่ทางเพื่อนสีขาวได้ประชาสัมพันธ์ไปได้ร่วมกันสักพักในวันนี้ก่อนสำหรับพี่น้องไทยใหญ่นะครับเพื่อนพี่น้องดูที่ตำบลไหนลงที่เขตตำบลนั้นก็ได้นะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่ได้ดูตำบลดอยรอตำบลสองแควตำบลลำพานจะมาลงทะเบียนในเขตทะเบียนอื่นๆนะอื่นๆในที่นี้คือดูจังหวัดลำพูนนะครับหรือว่าดูอำเภอจอมทองอำเภอสันปะตองเนี่ยลงทะเบียนอื่นๆสำหรับพี่น้องที่ไทยใหญ่นะในผมเน้นพี่น้องไทยใหญ่ก่อนถ้าดูในตำบลดอยรอตำบลลำพานตำบลสันชุบท่านไปลงในเขตตำบลได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะได้เบนเบาเขตอื่นๆได้นะครับเพราะว่าจะมาเอากับที่เขตอื่นๆนะครับแล้วก็ดูตามถนนโดยถ้าแนวเฮาคือถนนไปขอรถเข้ามาเพราะว่าการจราจรก็จะได้ทำให้รถสัญจรเป็นตัวเองนะครับได้ลงกับทุกคนนะครับได้ลงกับทุกคนแล้วก็ระเบียงวันนี้นะครับพี่น้องเก็บอ่างเลขแท่นไว้อ่างเลขที่เราจะมีอยู่นั้นจะมีเลขที่คล้ายกันซึ่งมันจะมีต้นฉบับอาจารย์ไปลงไว้ที่ในบาร์เพื่อจับฉลากแล้วต้นที่ทำได้ไว้ในเอาไว้กระเป๋าของท่านไว้นะครับแล้วการอยู่ท่านจะต้องอยู่จนถึงงานเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าท่านถึงจะได้รางวัลนะครับเพราะรางวัลเอาไปเยอะนะครับรางวัลที่มีเยอะท่านจะดูที่เต็นท์เลยนะครับตามคณะสงฆ์โดยรอแต่ละหมู่วัดละหอวัดบางท่านมือรถจักรยานนะบางท่านของเครื่องซักผ้างานคือผมซักฟอกบางท่านของตู้เย็นงานคือทิ้งน้ำเย็นนะครับบางท่านของมือบางพัดลมนะเช่นของพวกชิ้นพวกอันที่เขาได้รับอนุโมทนาแล้วกันในการร่วมบุญเนี่ยเขาจะแจกทุกชิ้นนะครับแจกทุกชิ้นนะครับเก็บไว้ในวัดของคนถ้ารอเลยไม่แต่ชิ้นเดียวนะสำหรับนักศิลป์นักบุญที่มาแล้วนะครับลงทะเบียนเสร็จแล้วยังจะมอบกินมอบตาลครับพี่น้องวัดหงส์มงคลกับในต้นนึงคือต้นที่ตาลที่ดีนะขอมอบกินมอบตาลการสร้างกำแพงวัดที่จะมีเจ้าหน้าที่รถเอาชื่ออะไรหมายเอาชื่อตามคนรัฐสุขภาพนะครับแล้วก็หลังจากนั้นท่านทำบุญเรียบร้อยแล้วก็หาที่นั่งนะครับหาเก้าอี้นั่งของท่านได้ครับสำหรับการลงทะเบียนเนี่ยผมว่าทยอยมานะครับทยอยมาจะดีขนาดเลยนะครับเพราะว่าแถวมันเริ่มออกนอกถนนเวลานะใกล้ๆมานะครับน้องพี่น้องใดๆได้ลงกันทุกก็เป็นคนเลยเด้อมาต้องหัวสำหรับรถพระสงฆ์นะครับเอาไปจอดที่บ้านช่างดิบได้นะครับเจ้าหน้าที่ชลบดูเลยเนาะเอารถคณะสงฆ์พระสงฆ์องค์พระเจ้าจอดในบ้านช่างดิบได้เลยแต่สำหรับนักศิลป์นักบุญเมื่อทางคณะศรัทธาก็ลงเรียบร้อยแล้วเมื่อรถไปจอดในสถานที่ที่เราจัดเตรียมไว้นะครับชลบที่มาร่วมเราวันนี้มีถึง5หมู่บ้านนะครับเป็นของบ้านตะหลอโดยบ้านดุงบ่อหลายโดยบ้านวังหำป้อมพี่น้องบ้านห้วยทรายบ้านตะโจกเป็นจากคณะชลบที่ตั้งผู้หลวงในอนุเคราะห์หมู่บ้านละ5ท่านนะครับเข้ามาช่วยในการจัดรถจักรยานสำหรับโรงทานนะครับถ้ามาแล้วเอาเข้าไปประตูทางทิศตะวันตกนะครับจะมีเต็นท์ของท่านมีหมายเลขประจำหมู่บ้านของท่านไว้ตรงนั้นนะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการท่านอยู่ที่ตรงนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นที่ม่วนนะครับเนาะลงทะเบียนกันม่วนงานสันเล่ากันนะครับเนาะ ใจเย็นๆนะเจ้าใจเย็นๆกับลงทะเบียนนะเจ้ามันฮ้อนเข้ามาทางในก่อนก็ได้นะเจ้าคุณได้ลงทุกคนเจ้าฟังเทศแล้วคุณจะเจ้าเอาหนักยกรางวัลเจ้าต้องหัวนาทีนี้เห็นยาวนานเจ้าพี่น้องฮ้อนจะเข้ามาทางในก่อนเนาะใจเย็นๆนะเจ้าครับขอประกาศนามเพิ่มเติมนะครับก็หมายมีนายสวยนางป้าพี่น้องใจใหญ่100 บาทแม่บัวคำสาวสีบ้านเพียงทองพร้อมครอบครัว100 บาทแม่คำปานสาวสีที่ของบ้านเพียงทองพร้อมครอบครัว40 บาทนายดวงเดียวนางสีอ่อนครับปวงพร้อมครอบครัว100 บาท
แม่มาลีธรรมทีนะครับอันนี้ขอกันเทศนะครับ100 บาทพ่อสุภาพแม่เทียมตัวจ๋าพ่อครอบครัว60 บาทนะครับครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแล้วนะครับท่านที่หางบัตรไปแล้วถ้าเวลาต้องจบตัวท่านจะอยู่นี่นะครับก็ร้อง3 เตื้อถ้าท่านออกมาครับก็ถือว่าบนซิปนะครับถ้าเป็นอยู่นี่ตลอดนะครับขอทุกท่านนะครับที่ลงทะเบียนแล้วได้หางเลขแล้วนะครับท่านต้องเตรียมไว้แล้วก็ต้องอยู่ที่นี่ด้วยนะครับเวลาต้องจบแล้วก็เราหาท่านพร้อม3 ครั้งถ้าท่านออกมาก็ถือว่าบนซิปนะครับพอมาพี่น้องให้เหวกันเนาะผู้เดียดให้หลังเขามาได้ในความหวานในระหว่างไม่ว่ามันก็ที่ไทยโลละมันพูดกันในโลกกับกูก็อะไรเนาะเพราะว่ามันขวดอะไรผมมีโลกแบบเนี้ยมันเป็นไงกับกูก็มันเป็นไงกับกูก็เขามาได้ในความไอ้ย่อยเขาในว่าเราพี่น้องให้พี่น้องคนนึงเอาว่ามันกูก็เกินหนาในว่าทุกคนแบบไอ้พวกเป็นทางไทยยังเราคนไหนอยู่นี่เนาะพวกหัวเดียดได้กูมีโลกแบบเนี้ยเขามาทางไหนในกองเลยมันกินไหลโลกกับกูควรเลยนะเขายังไปม่วงในทั้งหมดเพราะการที่ยาวกองทีหลังอะไรเนาะพวกขันอย่างไอ้กระชุ่มเป็นทางเขาเทียบกันนี่ก็ดีอยู่กันค่ะเพราะก็พี่น้องคนนึงของเราเขามาทั้งนั้นเลยพวกมันที่แบบเลยว่าทั้งเดียวเนาะราคาเป็นน้ำพวกขันในก็เป็นทางนอกเอาพวกเย้าเลยก็พวกเอาวินามันสามก้ามเลยเขาเป็นพวกสามก้ามของมันเลยก็คนดีทำแยกไอ้กันเราเชียร์เรียกว่านั่นเข้าใจเลยเนาะเลยค่ะพวกพวกเราสามก้าม1 2 3มาเลยก็เป็นขบวนแล้วคือเราล้างงานเลยนะเราเจ้าไอ้ปันเลยนะเนาะพวกอะไรลูกแล้วเลยเรียนเลยถามมันแล้วเลยเรียนมันเลยก็สิ่งที่กับเขาไม่ดีเลยนะทั้งไข่ทั้งมันพวกไข่ไม่ยอมคิดง่ายเลยนะก็คือว่าการเป็นเที่ยวไอ้ที่เราได้มาพวกเรา2 รอบเลยก็เราเป็นเจ้าป้านขาปันเลยนะเนาะถ้าเขาไปร่วมกับเขาไม่ตาประกาศที่น้องเขาที่น้องให้นุ่มๆหลานๆตั้งเสียค่ะไอ้สูงค่ะตอนนี้นะจ๊ะเนาะก็ให้ดูแลเรื่องความปลอดภัยหน่อยนึงนะจ๊ะแถวมันค่อนข้างจะยาวไปถึงถนนตอนนี้อย่างที่บอกนะจ๊ะทยอยก็ได้นะจ๊ะเนาะเพราะว่ารางวัลทองคำนี่นะก็จะเอาขึ้นไปก่อนก็จะหายลงก่อนให้แต่ก็ได้นะอูเล่นเนาะเพราะฉะนั้นนะจ๊ะแหวนทองคำจะเอาตัวก้นก็ได้ตอนนั้นมันไม่มาจะก้นมาถึงก็ได้เพราะฉะนั้นทยอยมานะจ๊ะทยอยมาก็ได้นะจ๊ะมันฮ้อนนะจ๊ะเนาะทุกคนได้หมายเลขเหมือนกันหมดนะจ๊ะใจเย็นๆนะจ๊ะเนาะถ้ามาออยู่ที่นี่มันฮ้อนนะจ๊ะเนาะใจเย็นๆก็ได้มาจ๊ะเจ้าหมายมีคณะสถาฮับน้ำดื่มนะเจ้าป้อกันโทมโนปันพร้อมครอบครัว50 บาทแม่วิไลใจเมืองพร้อมครอบครัว50 บาทนางสีออนทำปวนพร้อมครอบครัว50 บาทนะเจ้าใจเย็นๆกันนะเจ้ามันฮ้อนการพรบเนาะพรบให้ลงทะเบียนแต่มาลงนำโดยให้อำนาจออกมาเลยเดี๋ยวเราก็ประกาศกันอย่างไรเนาะให้อำนาจออกมาลงเส้นลงการแล้วก่อนสำหรับพี่น้องนะครับพี่น้องในใจพี่น้องเอาไปอย่างนั้นเนาะต้องฟังนะต้องฟังนะเนาะพอมาฟังมันว่าอะไรก็ที่มันมีกระดาษมันเปลี่ยนมาหลายกระดาษนะครับเอาลายชื่อนี้มันเปลี่ยนมาเป็นลายชื่อขึ้นเนาะดังนั้นนะพี่น้องผมต้องขอเลยใจกับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางรอสตนะวัชริมังคลาจารย์รับรองของให้ประโยชน์นะครับจะมีรถคาร์บอนนะครับคาร์บอนคือการเปิดพยาบาลต้นก็จะตั้งตัวในการเป็นที่หน้าหลวงพ่อรับใช้นะครับสำหรับงานวันนี้เราจะมีคณะจ้างฟ้อนงานละอ่อนนะครับโรงเรียนบ้านบางหันป้องจะมาฟ้อนหันโต๊ะผู้สมบูรณ์แน่พิธีของดำเนินการที่หน้าโต๊ะหมู่บูชาของวัดนะครับแต่ของคณะฟ้อนพี่น้องวัดเรือนมงคลต้าล้อเป็นฟ้อนอีกก็ใช้สถานที่ค่อนข้างเยอะแต่ฟ้อนหน้าตรงพระศิวลีนะครับตรงทางเข้าหน้าศาลา
ใหม่นะครับขั้นตอนวันนี้นะครับหลังจากท่านได้มาลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับที่นั่งที่นอนที่ภรรยาของท่านเก้าอี้ที่ท่านได้นั่งไว้เป็นเก้าอี้สีแดงนะครับสำหรับเก้าอี้ขาวเป็นรายชื่อของคณะที่ได้รับไปสนียบัตรเป็นอุบาสกอุบาสิกาคนน้ำใจเพชรที่ทางคณะส่งไปรอได้การหมู่บ้านของท่านได้ตั้งเตรียมรายชื่อของท่านแล้วท่านก็ไปนั่งตามรายชื่อท่านได้ตามเขตตามตำบลตามพื้นที่ที่เราได้จัดไว้ตรงโต๊ะเก้าอี้สีขาวนะครับที่มีเชือกฟางแดงไว้ตรงนั้นนะครับท่านไปนั่งเก้าอี้แล้วถ้าท่านโม้ตัวว่าท่านเป็นคนที่จะได้รับไปการเสนอบัตรท่านบอกผู้นำคณะกรรมการได้เลยนะครับว่าเขาวันให้แง่มารับไปการเสนอบัตรอุบาสกอุบาสิกานั่งตรงไหนนะเจ้าหน้าที่จะได้ไปนี่ก็ไปนั่งตรงสถานที่ที่จัดเตรียมไว้นะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและเพื่อความง่ายสะดวกในการรับท่านนะซึ่งทางคณะวัดหลวงคนท่าล้อได้จัดสถานที่ท่านไว้แล้วนะครับสำหรับนักศิลป์นักบุญที่ท่านมาร่วมกินร่วมตามกับการคณะสงฆ์รอยรอโดยรอเอากับทางวัดเป็นมงคลก่อนที่นั่งที่ตามสะดวกท่านได้นะครับสำหรับน้ำที่จะใช้เรามีทางด้านทิศตะวันตกทางประตูออกทางด้านสิงห์นะครับเป็นห้องน้ำรวมของคณะศรัทธาแต่ส่วนพระสงฆ์องค์พระเจ้าพระคุณเจ้าก็จะเป็นห้องน้ำหลังศาลาที่ปฏิบัติธรรมของวัดหลวงคนตะล้อเอานะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ว่าอากาศร้อนก็ได้ครับเย็นก็ได้เป็นเรื่องที่ดีอยู่นะครับซึ่งก่อนบ่ายนะครับก่อนบ่ายก็จะเริ่มพิธีกรรมในประมาณเวลา2 โมงนะครับเทศธรรมเทศนาหลังจากนั้นฟังเทศเรียบร้อยแล้วก็จะมีการแจกอาสนียบัตรกับทางวาสุกวาสิกาและคนหัวใจเล็กและผู้นำที่ทำวันนี้นะครับทางศาสนาแล้วก็สำนักของวัดนะครับที่ได้นำต้นมาตามนำต้นมาม่วงเอามาลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็เรียนคณะกรรมการนะครับคณะกรรมการจะพาท่านเอาต้นของหมู่บ้านท่านไปตั้งไว้ในสถานที่เราจัดเตรียมไว้ตรงหน้าพลังพิธีตั้งหน้าพิธีขังพุทธนะครับเพราะว่าต้นที่เรามาลงทะเบียนก่อนนะครับแล้วก็มาลงทะเบียนทีหลังได้นะครับเพราะว่าต้นนี้คณะกรรมการประกาศท่านไปนะครับสำหรับนักศิลป์นักบุญที่เดินทางมาแล้วลงรถยางถนนก็จะนำรถไปจอดได้นะครับจอดตามสถานที่ที่ตามคณะกรบก็ได้จัดเตรียมไว้แต่มีรถซาเล้งนำท่านมาไว้มาที่สถานที่นี้นะครับแต่รถของท่านขอรถหัวไปจอดตามที่เราได้จัดเตรียมไว้โดยนะครับวัดโคกมือในนำต้นมาจากคณะศรัทธาเดี๋ยวพวกเราจะรับอยู่ภายในเรื่องการทำต่อไปนะครับครับขอประกาศในนามผู้ที่ได้ร่วมทำบุญเพื่อสร้างวัดคงจะล้อนะครับก็มามีแม่ยายอินแก้วอินทุวันบ้านรองคำป้องนะครับของครอบครัว100 บาทนางบุญศรีปาน้อยบ้านเวียงทอง100 บาทนอสอแก้วสิทธิบ้านรองคำป้อง40 บาทแม่อุ้ยที่เราเป็นปันครับเนาะบ้านรองคำป้อมสังเกตนะครับที่ชาวบ้านแม่วันนาปินประสงค์นะครับมาป้อมสังเกตชาวบ้านแล้วก็สร้างวัดคงมงคลก็เราถึง100 บาทน้องคนอ่อนนะครับอันนี้ก็ชาวบ้านอันนี้ก็มวยดวงนะชาวบ้านนายนุ่นนันยงชาวบ้านแม่อุ้ยแสงนางปทุมอินทยศ
พร้อมครอบครัว100 บาทนางเรียกพาสุพิษกับชายที่บ้านเจ้าของป้อม100 บาทนะครับถ้าพอจะให้จะห้องจะสร้างวัดสร้างวาหรือว่าจะเอาเป็นต้นกันเต้นหรือว่ามันมีหลายต้นก็เป็นต้นวางศิลาฤกษ์ต้นกันเต้นต้นคณะสังฆาแล้วก็ต้น12 ราศีหรือว่า12 นักษัตริย์นะครับต่อไปทำได้นะครับเนาะแล้วก็มาจดเอาลายเหมือนเอาชื่อนะครับ ครับก็จะแจ้งกำหนดการคร่าวๆนะครับให้กับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมถึงร่วมตามกันในวันนี้เป็นต้นนะครับกิจกรรมวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมธรรมะสัญจรของคณะสงฆ์อำเภอไรลอนะครับจัดกันที่หน้าวัดพลมงคลต้าล้อบ้านหมู่บ้านต้าล้อหมู่ที่เข้าตำบลในรออำเภอไรลอจังหวัดเชียงใหม่วันที่10นะครับเวลา 13 นาฬิกาแต่ตอนนี้กำลังหาไปตรงนี้การเปิดจุดลงทะเบียนแต่ที่มาใหม่ก็เดินหน้าถ้าช่างทิศเราบอกว่าทิศเป็นน้ำก่อนลงเป็นทิศเป็นลมกับปัจจัยโอ้ยาวเหยียดเลยใส่ทางในน้ำดีน้ำใจเพราะว่าคืนกำไรให้แก่พี่น้องประชาชนที่เปิดมาฟังเรื่องการทำกันบางวันในที่ได้ยินท่านยินว่าต้นมาเพิ่มมาแล้วต้นลูกเสรีมาแล้วให้ต่อคณะสัตยาพี่น้องต้นมาเพิ่มเลยต่อคณะสัตยาว่าเราคนพาที่กดมาแล้วนะเราไม่ได้กดมาสำหรับการลดการนั้นหนึ่งสถานการณ์บางที่เริ่มเปลี่ยนจากนั้นวิชัยเป็นองค์ที่สองยุคการบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก่อนได้เดินทางมาเป็นประธานก็ได้ทั้งสสทั้งนายอำเภอแล้วก็ท่านนายกแล้วก็ทุกจังหวัดเลยก็จะมาวันนี้ตรงนี้ก่อนยังก็ยังแต่งงานอยู่นั่งดังๆระยะใส่ไม่ยอมไม่ก็มีมาครับผมแก้วอารามรักษาตอนวัดตรงมงคล900บางท่านบางคนเคยมาวันนี้ก็รู้สึกว่ามีโอกาสเปิดวัดนี่ก็ได้มาเอามาเพราะว่าวัดผมแก้วอารามรักษาของวัดตรงมงคล900ใหญ่นะซึ่งปัจจุบันนี้ท่านก็จะวันใหม่นะได้บริหารจัดการแล้วก็พร้อมในคณะสัตยาผู้หลวงความชัยเขาพร้อมคณะสัตยาแล้วก็เรื่องมาไม่ได้ยาก็เลยเรื่องบทท่านที่บทพระศรีศิลปัญญานะผู้ช่วยเจ้าว่าวัดพระธาตุเจ้าสิริพรนะครับแต่พอสุดท้ายในคณะกรรมการวิทยาวัดจะรอท่านบอกว่าแต่ก็เลยต้องหลวงปู่พระโพธิ์หลวงปู่ทองนี่ก็ก่อนที่มันจะสิ้นมรณภาพไปแล้วนะก็ได้สร้างวัดโพธิ์หลวงปู่900เป็นวัดสุดท้ายเลยได้ก่อนตั้งแห่แต่มาตั้งแต่วางศิลาฤกษ์ตอนนี้ก็นับว่าเป็นชื่อว่าวัดโพธิ์หลวงปู่900เป็นวัดสว่างมงคลธรรมก็ได้รอเป็นอย่างนั่งสมาธิได้เลยแต่ละช่วงนี้นะญาติโยมที่เดินทางมาแล้วพี่น้องที่เดินทางมาที่นั่งแล้วก็สถานที่จะมาห้องบริจาคกันเพื่อการทำก่อนเกิดการนี้นะเนี่ยเกิดการนี้ผ่านจะร่วมเป็นเจ้าภาพกันเพื่อการทำยกเอาลายผ่านเอานามโดยที่เสียเป็นนามซึ่งกำเนิดหรอกคณะพระสงฆ์ที่ได้เดินทางมาโดยเรื่องการปฏิบัติการวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสาธุกิจาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเลยหล่อจังหวัดวัดพระธาตุเจ้าเลยน้อยทรงสักการะเดินทางมาดูแต่พอจากนั้นต่อคณะพระสงฆ์ตอนนี้รอเจ้าคณะอำเภอมาแต่เจ้าละ
ก็คืออภิวัตนาวิโรจน์ในบาดชัดเจนเลยว่าได้แต่ว่าต่อมาวันนี้ต่อมาทางการเป็นวันมาคือขอคอยเพราะว่างานวันนี้เนี่ยเป็นงานปิดโอกาสปิดโอกาสที่เป็นงานใหญ่แต่รับรางวัลแจกรางวัลกันรางวัลก็เลยนะรถรางวัลเป็นรถในรถทีมซิปกันก็ไปเลยใช้โรงงานสถานถามหลวงพ่อซื้อมาเป็นการก็ได้2,600นี่นะ2,600แล้วทองคำด้วยแหวนได้4,000กว่าลูกอบตมาว่าแหวนนี่นะตึงสลึงนะ4,000ไม่เอาลูก4,000สลายได้ทีแรกก็ลงซื้อว่าเราป่าออกเลยก็เลี้ยงป่ามันก็ทางในรถจักรยานนะซีกันเลยจากเรื่องการยิงจอดตั้งป่ายทั้งนั้นด้วยต่อหม้อเข้าไฟฟ้า4 ใบนะการน้ำไฟฟ้า3 ใบแล้วก็ที่ต้มไข่1 เครื่องแล้วก็ไดเป่าผมกัน1 เครื่องแล้วพร้อมกันนั้นยังมีกาต้มน้ำร้อนไฟฟ้า10 ใบแล้ว16 ใบนะพัดลมตั้งพื้น18 ใบแล้วก็มีข้าวสารกระสอบใหญ่2 กระสอบแล้วข้าวสารแล้วต่อไปมีทุกเอฟเดือนทางคุ้มค่าด้วยกันซื้อเพื่อเลยพัดลม18 ตัวข้าวสารอะไรพวกนั้นเรื่องสำคัญเรื่องสอบกันเรื่องสอบกันเราเรื่องสอบครับขอประกาศรายชื่อนะครับสำหรับอุบาสกอุบาสิกาที่ท่านจะได้รับปฏิบัติที่เรียนระดับอำเภอนะครับถ้าท่านได้มีรายชื่อนะครับขอเชิญท่านไปนั่งตามที่ตามคณะกรรมการจัดไว้นะครับวัดดงถวายนะครับนายปั่นแก้วอมุมานางสุกัญญาแก้วสุยะนะครับไปเรื่อยๆเลยวัดม่อนฤาษีพ่อคำตานสุขใสแม่อารีสุขใสนะครับมาเดินเข้าไปนั่งกันในได้นะครับที่ตั้งมีรายชื่อนะครับวัดม่อนฤาษีแก้วพ่อเจริญตาปันแม่บุญศรีปาน้อยนะครับวัดวังหัดป้อนะครับนายพงษ์แสนสันตนนท์นางวนาพิกสงนะครับเอาหน้าการช่วยกันจัดกันเลยวัดโพโพตะล้อนะครับพ่อสุภาพโกษาแม่เทียมโกษาที่นำมาจะลงกระดูกเรื่องนี้วัดพระราชนานะครับนายตุ้ยแก้วตุ้งนางพันใส่แก้วตุ้งนะครับสำนักสงฆ์พระวงศ์พ่อคุณรักสีเรืองแม่สีทองก่อนแก้วขอท่านนั่งตัดที่ได้นะครับครับขอย้ำนะครับพระอาจารย์ว่าหลวงปู่หวายนายปั่นแก้วอามุมานางสุกัญญาแก้วสุยะนะครับวัดพ่อฤาษีพ่อคำตันสุขใสแม่อารีสุขใส
วัดก้อนห้วยแก้วพ่อเจริญตาฟังแม่บุญศรีตาน้อยนะครับวัดบ่อหาดก้อนนายพงแสนสังกานนท์นางวนาพิกระสงนะครับเดี๋ยวขอท่านเข้าไปนั่งประจำที่ร่างกายก็เด็กกันไว้นะครับเนาะวัดบุญหลวงคนตะล้อพ่อสุภาพโอสาแม่เพียงโอสาวัดไร่พัฒนานามนะครับนายตุ้ยแสงแก้วตุ้ยนะครับนางพันแสงแก้วตุ้ยสองครับส่งตาโมงนะครับพ่อบุญรัตน์ศรีบุญเรืองแม่ศรีพรบางแก้วนะครับเอาหน้าการช่วยกันดูแลจากทุกรายการนี้กันนะครับเรื่องเกียรติวัตรเรื่องทรัพย์โจรนะครับเนาะพ่อเรียนมาแล้วนะครับครับสำหรับผู้หลวงผู้ช่วยสปตหรือว่าผู้นำองค์กรต่างๆนะครับถ้าท่านมาถึงในงานแล้วขอเชิญเข้ามานั่งด้านในนะครับที่คณะกรรมการเราได้รับเรามุ่งนะครับที่มีผ้าคลุมสีขาวนะครับขอเชิญเพราะว่าจะเป็นเจ้าที่ปาต่างๆนะครับที่เขาได้เจอกันมาร่วมงานขอเชิญมานั่งกันหน้านี้ได้นะครับเนาะก็ได้ไหมยกแรงมาเป็นกองหลักครับ เจ้าประธานว่าหนึ่งนะเจ้าตอนนี้ท่านพี่น้องตะล้อคนใดนะเจ้าเก็บถ้วยกาแฟที่เป็นสีชมพูไว้นะเจ้าแต่ว่าเขาขอความร่วมมือเอาไปล้างไว้นะเจ้าตอนนี้ท่านเก็บไว้ที่ไหนนะเจ้าขอเข้ามาส่งในสายธรรมนะเจ้าพ่อเมาจะได้ใช้ถ้วยกาแฟสีชมพูนั้นนะเจ้าตอนนี้เราต้องอาจจะบอกว่านะเจ้าขอประกาศเอานะเจ้าเนาะใครที่เก็บถ้วยกาแฟสีชมพูที่ขอร่วมมือเอาไปล้างแต่ว่าถ้าใดเก็บไว้นะเจ้าเอาไปล้างที่สายธรรมนะเจ้าทางคณะกรรมการก็ได้พวกเรียนขออ่านไปเรื่อยๆครับในการเพื่อนหน้าเพื่อนตอนนี้เพลงพระสงฆ์เพลงสองนะครับวัดป่าอภวันนะครับร้อยตำรวจพัสดีสุภาพจน์นะครับแม่ล่าคำดองนะครับวัดดอกดื้อนะครับนายเฉลิมสุขใจยานางนาตยามณีวันนะครับวัดพระรามร้อยตำรวจตรีบุญศรีพิชัยนางบุญศรีคำแดงวัดเหล่าเป้านะครับนายประพลชัยยานางเขียวเที่ยวฟูวัดสิริมาราจารย์นายพงศกรคำแสนนางเพชีใส่ร่วงนะครับสำนักสงฆ์ของบ้านโรงพลธรรมนะครับนายเอกภพมณีรัตน์โชติวงศ์นางสุดาพรต่อช่วยสำนักสงฆ์พกมือนะครับนายสมบูรณ์ภูทรใจนางโสภิตอาดิโอนะครับเราคณะกรรมการเราจะทุกคนนั่งนะครับผมจะอ่านไปเรื่อยๆเลยนะครับอันนี้สำนักสงฆ์เวลาเพจ3นะครับวัดพระธาตุน้อยนายเป็นทัพเจริญนางบุญผาพวกคุณพิพัฒน์นะครับตักการเจริญนายภูวดลพงมานางดุลารัตน์แสนปุกน้องฮอพ่อพบแสนปุกแม่จำปาแสนปุก
วัดสัตยอมนายรณพงศ์ปัญญานางแสงวันปัญญาวัดพระธาตุเลยรอพวกออกแก้วศรีสุภานางพิมพ์จริยวัฒน์สำนักสงฆ์วงนาพิษนายทรัพย์คำเสนนางเป็นศรีปทุมภานะครับเอาจากที่ข้างล่างด้วยช่วยกันพอเขาได้กันนี่มาห้องอย่างเราจะไม่รักษากันได้ไม่รอดไม่สั่งกันได้ต้องบอกทุกคนครับ ท่านที่รอเนอพ่อหลวงสุขพวกวันนี้ก็ตาบอกกำลังให้เราจะมานักหนาป่าป้านึ่งมาได้ประสบพี่น้องป่าป้าป่าจอประมาณแล้วก็ลงมาเรียนกันที่แต่ห้องการที่การทำมีโรงเรียนการที่ต่อมาประเทศแต่ในยุคออนไลน์หมายเอาที่ที่ได้เขียนไว้ในคณะกรรมการแต่จะห้องการที่การทำโอ้พี่น้องทั้งหลายที่ออกมาแล้วเกิดตอนนี้พวกเดินให้นางบุญศรีตาน้อยที่น้องเรียนทองเรียนทองโลกการดูงานห้องการที่แต่เรื่องวัดป่าการใช้ยานางสุภาพสิริใหม่ที่น้องวางกลางก็มั่วติดเจ้าหน้ากับแกงยืดดีการตีแบบเรื่องการลายโดยตัวเองนายเรียนนางสุรินางล่าสุรินเนี่ยโลกมืดโลกดาวคุณจะบริจาคกันที่จำนวน200 บาทครับแล้วอีกก็ตั้งแถวเลยอย่างนี้อีกก็แจ้งฟ้องแต่ละคณะมารายงานตัวแล้วเรื่องทุกคนในมาพบในวัดชนะรุ่นจิรานะลงเสริมใจโตอันนี้ก็หลวงมากก็หลวงพ่อชนะลงเสริมใจสิ่งที่มาอาจารย์พวกนักดูมาขึ้นสอบดีให้หลวงเลยอย่างแม่แก้วทำพร้อมครอบครัวพวกกระบวนการน้ำแบบ2 แพ็ค50 บาทแล้วก็มีน้องนกนี่นะมาเรือที่เราบ้านโดยหล่อเกิดจะบ้านกลางน้ำคือแบบ2 แพ็ค50 บาทเนี่ยแก้วน้อยมาเรือบ้านโดยหล่อโดนเอาจากที่จากนวลแต่ชาวบ้านสาธุการที่โดนมาเนาะดีมากนั้นก็ละสีฟ้าให้หมดเลยต้องดูในพวกนี้อย่างเราแพ้มาด้วยต่อไปก็เป็นคณะสงฆ์ตำบลยางคามนะครับวัดตั้งธรรมนะครับนายสิแก้วปานเมืองนางสุขวังศรีวัดใหม่พัฒนานายวันพี่พลานางเพชรชายาวัดยางคามนายเสาพัดตาตุ่นางจันตุ้ยแสงตาล่าวัดหนองรั่วนายนิกรชมพูสมนางทองมาผิดของวัดดอนใจพ่อตาคำสุภามันนางบัวไหลนายตาบุญวัดศรีเดินเมืองนายประเสริฐโพเพศนายแสงเรืองโพเพศวัดเชษวรรณนายกองคำพวงลูกคำนางสภาแก้วกาคำวัดศรีสายมูลนายพดุลบุญมาวันนางตันเพนมาตาบุญนะครับถ้าท่านมาถึงแล้วก็เข้ามาที่กรรมการนะครับคือคณะกรรมการเด็กรัฐที่ท่านนั่งนะครับสวัสดีสุขนะครับวัดคันคาว่านะครับนายสุรพลเกี่ยวกับสุขนางคำปันภูมิตันเรืองวัดใหม่หนองหอยนายของหญิงคณะนางบรรจบแดงวงวัดหนองเหียงนายบุญเลิศบุญวงนางบุญมีอินหาวัดตารางนายบุญเลิศหลุยจักรวัน
งานสุขงานตา มองดูตัวเราเป็นบัวเหล่าที่เท่าใดยังฟังธรรมะสอนใจก็ได้ดวงตาเห็นธรรมพระพุทธองค์ทรงตรัสเป็นบัวพ้นน้ำพร่ำสอนเพียงไม่กี่คำรสพระธรรมซาบซึ้งถึงใจบัวปริมริมน้ำรอแสงพระธรรมคำจุนนับว่ามีบุญปางก่อนเป็นทุนสร้างไว้ฝักใฝ่ธรรมะรักษาพระรัตนตรัยแสงทองส่องย้ำกลีบใบเบ่งบานขึ้นในพริบตาบัวกลางบึงกว่าครึ่งบนโลกใบนี้กว่าจะโชคดีเปล่งกลีบสีต้องใช้เวลาอธิบายยกสายแม่น้ำข้างเหยียบย่ำสวยชราเห็นสัตว์ตัวเกือบจะสาย สร้างความแดงจำนวน100 สาวบาทขึ้นสาธุสาธุสาธุโมทนาครับขอเรียนเชิญจังผู้นำเอานะครับหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่ได้เดินทางมาถึงแล้วครับขอเรียนเชิญท่านก็มีมากเป็นสีขาวนะครับแต่ว่าจังผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆนะครับขอเรียนเชิญเข้ามานั่งตรงในนะครับเนาะ ใช่กรณีที่เป็นผู้นำนะจ๊ะเป็นผู้หลวงเป็นสมกหรือเป็นหน่วยงานอื่นที่ได้รับปฏิบัติตรงนี้นะจ๊ะผู้ท่านมาลงทะเบียนเช่นตัวนี้ของท่านก่อนนะจ๊ะเพราะว่าเขามีที่รับรองมือกับท่านที่ได้รับคอยปฏิบัตินะจ๊ะเพราะฉะนั้นผู้ท่านมาเช็คการปฏิบัติที่ทำของเก่าก่อนนะจ๊ะก่อนที่ท่านจะเป็นงานอื่นๆส่วนท่านผู้นำก็เลยช่วยเราประกอบมาช่วยประกอบทั้งหลายนะจ๊ะต่อมานั่งด้านในที่ต้องมีเสียงได้นะจ๊ะเพราะว่าหลักการก็คือท่านนายกอบจจังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะแล้วก็ท่านนายอำเภอแล้วก็กำนันทั้ง4 ตำบลนะจ๊ะนายกทั้ง4 ตำบลนะจ๊ะแล้วก็ท่านก็หลวงสวตนะจ๊ะขอเรียนเชิญแต่ท่านใดที่ได้รับไปประกาศกิจกรรมในวันนี้นะจ๊ะท่านต้องมานั่งโซนในที่มีเก้าอี้และมีรายชื่อก่อนนะจ๊ะ ครับต่อไปก็เป็นตารางรายชื่อผู้ที่ได้รับปฏิบัติคนหัวใจพิษนกเล่าข้อพรรษานะครับหมู่เรื่องสังวินนะครับนายพิพัฒน์มานัตานะครับสังวินครับบ้านเราโอยนายมีอายุมณีวันครับบ้านเราเป้านายสมเรืองนักเรานายชลินรัตนภพปักการเจริญนายหนึ่งศรีไทยด้วยโลนายสมพงษ์อินทพงศ์ดอยรอนายธีรพงศ์บุญแก้ววังคำป้อมผู้หลวงธีรพงศ์อินทปานดงประหวายนายโชคอินทิตานายบรรจงอินทิตาปักการสารทีนายลอยไก่หมูแก้วตั้งโยนายสายุทธอินทพงศ์
ดอยน้อยนายสมวนวงสามวันห้วยทองนายเจริญบุญทิพย์กิริธรรมรายการนายสมพงษ์จุกแก้วหลังม่อนนายลูกโลดปาลามียอง ลงทะเบียนพักโลกได้เลยพี่น้องที่มองไป โอ้ยบอลงก็หลงบุญศรีปันมาเรืองราชพัฒนานายหาจองวงวัยพัฒนานายใหญ่เรียงรักเราพกเหลือก็หลงสลัมขอเล็กตาล้อก็หลงใจจองใจกูผู้ชายนายทองใจผู้ชมบ้านไฟสว่างอารมณ์นางตาธิดาอาทิโชคศิลาวางทางทองว่าที่100 ปีหลวงพ่อจับก่อน ขัดเกลาจิตใจได้ฟังพระเทศนา บ้านไร่บนนายทางไทยธรรมดา ทั่วท้อง ดอนขึ้นนายอมรอังวัน ได้สักกา เรียวทองนายมานิกจักรี ศาสนา ไร่วงคงนายอุดมไรสิง ใจถึงกันหมุนวัน อันนี้บอกตะคนยังคาบ้านห้วยน้ำขาว นายเพียงโกติแก้ว พุทธเจ้า บ้านใหม่วัฒนานายกระมวลรังสีมุ่ง สกาย างทางนายอนุชาอินตาลูห้วยรากไม้นายพลกับสีมุ่ง ของกลุ่มหนุ่ม สีดอนใจนายสีวอยอินตาลูสีแดงเมืองนายธีรศักดิ์สุภานันท์แม่อาวนายอาคมเก่งใสใหม่ดอนใจนายดอนศักดิ์ปัญญาห้วยรากไม้บนนายบุญเทียนงอคำบ้านพนังนายประพันธ์สิงแก้วบ้านหนองม่วงนายจรัญปุญญาตำบลสันติสุขบ้านสัมปะห้านะครับนายรัตพงศ์นำลงอินพาณิชย์นองเฮียงนายกำพลวงกำพูนนายสมบุญคำต้อ ทรงใจถึง พูดคุยนายวิสันหน้าสุพรรณ พันปรับย้อน ทรงอาวนายดวงตันพวงรองตันสันต้นแก้วนายลงเพียงปันยนต์ ถึงเท นายหลากหลายนายพุทธสัตว์ต้น มาถึงอี ปุ่มล้อนายภูมิศักดิ์ วนรถ มองแก้ว ชุดขาวของกลุ่มหนุ่มสาว ไม่บัดลุงนายวันไทยทาวันนะสันติสุขนายอุทัยปัญญาสองแพรบ้านแม่ขามนะครับนายสำงานสุทธะมะโมจุกหนอนายศรีศรีพิมาต้าโอนายเศรษฐวุฒิแถวหาธรรมบ้านกลางนายสมานลอยมาปีบ้านสองแพรนายสุนทรวงศักดิ์บ้านหัวควงนายนรงค์หาวังเอาพ่อวันนั้นเป็นพวกนั้นมาลงหาวังไม่เป็นมันปารานายทองมีนาสามหลังนะครับผู้หลงหลงวันธรรมใจครับ ขอพรศักดิ์สิทธิ์มนต์คลังได้พบหนทางสร้างสรรค์ให้ใจสุขยิ่งนักบุญชุดขาวกลุ่มหนุ่มสาวสวยเพลิน ครับตอนนี้ก็เป็นตารางรายชื่อผู้ที่จะได้รับปฏิบัติผู้นำองค์กรที่เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมครับที่ภาวนาผมเพื่อพวกเราตลอดพรรษานะครับตำบลไม่รอนะครับก็ประมาณคุณทรัพย์ปัญญานะครับประธ
านคงโยมกำลังผู้ดีบ้านอำเภอดีรอนายวันเพ็ญคณะเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลดีรอนายสุวิชัยดีทรัพย์ปลัดอาวุโสอำเภอดีรอตำบลแดงคานนายเจริญอุ๋ยตะวันผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่อาวนายสุพรรณปุ้มพังกูผู้ใหญ่บ้านตั้งสี่ดอนเมืองตำบลสันติสุขว่าที่101วันพุธที่6เลยนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสันติสุขนายพงษ์ไทยจันทร์ไทยผู้อำนวยการกองทัพเทศบาลเทศมนตรีตำบลสันติสุขตำบลสองแพนายกำลังพิจารณาผู้ใหญ่บ้านตั้งนายอารมณ์อินเตอร์คันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตั้งตารางครับขอย้ำครับอุบาสกอุบาสิกาที่เรียนนะครับสำหรับอำเภอที่จะได้รับเป็นอิหมัมครับอันนี้คณะสงฆ์ตำบลดีรอมีเรื่องครับอะไรมากกว่าหลายนะครับนายบังแก้วกระบุมานางสุตยาแก้วสุดยอดวัดม่อนฤาษีก็คำฝันสงสัยแม่อารีสงสัยวัดม่อนห้วยแก้วก็จะเดินตามฟันแม่บุญศรีปาน้อยวังหักป้อมนายพงแสนสังตะบนนางธนาอินประสมวัดพงมงคลตลอก็สุภาพโอสาแม่เทียนโอสาวัดไร่พัฒนารามนายตุ้ยแสงเจ้าพุ่มนางคำแสงเจ้าพุ่มสำนักสงฆ์ป่ามงคลนายบุญนักศรีบุญเรืองแม่ศรีทองกำแก้วอันนี้คณะสงฆ์เป็นรุ่นแล้วคณะสงฆ์เทศสองวัดป่าอภวันโดยตำรวจขับสตรีสุภาพุทธแม่ล่าทองมุญยอมวัดลำพื้นนายเสริมสุขใจกานางนาตยาพักดีวันวัดฟ้าลังร้อยตำรวจตรีบุญศรีพิชัยนางบุญศรีคำแดงวัดเหล่าเต้านายประพงษ์อายานางเขียวเที่ยวภู วันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านน้อมกลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัยนายประพงษ์มณีรัตน์โชติวงศ์นางจุฬาภรณ์ต่อโชคสำนักสงฆ์พกมือนายสมบูรณ์ภูทรไปนางสุนีอาริโอขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์นายเป็นพักเจริญนางบุญหาพ่อบุญพิพัฒน์ตากกางเจริญนายภูวรงค์พงธานางบุญรัตน์ การประชาสัมพันธ์กำหนดการฟังเทศน์รายการรถด่วนขบวนพิเศษในระบบการเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช2567ดำเนินงานโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่สภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่พุทธกรรมจังหวัดเชียงใหม่พุทธิกสมาคมจังหวัดเชียงใหม่สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองสำนักสงฆ์มณฑาทิพย์นายทรัพย์ชมรมวัฒนธรรม นางเพ็ญศรีปทุมธาเชียงใหม่ชมรมลูกเสือชาว บ้านเชียงใหม่วัดปัดเข้านายสิแก้วปัดเรือนจัดกิจกรรมประจำปีดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่รถด่วนขบวนที่12
พระรหัสบดีที่10 ตุลาคมเคลื่อนไปยังวัดศรีสุดาพระอารามหลวงตำบลเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนากันดำเนินงานโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่งานนี้ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานพุทธจังหวัดเชียงใหม่ก็เชิญท่านผู้ที่สนใจจะได้เดินทางไปร่วมฟังเทศน์เป็นรายการรถด่วนขบวนพิเศษทั้ง3 ขบวนตั้งแต่ขบวนที่1จนถึง13ได้บุญได้กุศลจากการฟังธรรมบำเพ็ญบุญบารมีในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาและออกพรรษาได้บุญโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับเจ้านี่จากคณะสงฆ์กับบริษัทที่สูงนะเจ้าวัดคันธาวาสนะเจ้าในสุรวงศ์เกี่ยวกับสงฆ์นะเจ้าอุบาสกอุบาสิกาหน้าวัดปันบุญตัดเรือวัดใหม่หนองหอยเราในกองมีคณะในคณะบรรจงแดงวง ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์กำหนดการฟังเทศน์รายการรถด่วนขบวนพิเศษในฤดูกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2567 ดำเนินงานโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่สภานักธรรมจังหวัดเชียงใหม่พุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่รั้วพุทธศาสมาคมจังหวัดเชียงใหม่สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่มูลนิธิพุทธสมาคมชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นเชียงใหม่ชมรมชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่สปปชอำเภอเมืองเชียงใหม่จัดกิจกรรมประจำปีดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่รถด่วนขบวนที่13พฤหัสบดีที่17 ตุลาคมเคลื่อนไปยังพุทธสถานเชียงใหม่ตำบลช้างคานอำเภอเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกามีพิธีวันมอบโล่ก็เป็นกิจกรรมในรายการฟังเทศน์รถด่วนขบวนพิเศษประจำปี 2567 ดำเนินงานโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่งานนี้ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญท่านผู้ที่สนใจจะได้เดินทางไปร่วมฟังเทศน์บำเพ็ญกุศลกับรายการรถด่วนขบวนพิเศษทั้ง3 ขบวนตั้งแต่ขบวนที่1จนถึง13ได้บุญได้กุศลจากการฟังธรรมบำเพ็ญบุญบารมีในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาและออกพรรษาได้บุญไปทั่วหน้ากันสวัสดีครับวันนี้เราจะบอกสวัสดีในการทำข้าวหลวงที่คือบ้านในการทำโซลาร์เซลล์เป็นการเป็นงานส่วนตัวบริษัทผู้ค้าทางของงานในการให้ผู้นำชุมชนตำบลในการ พิธีเทวาพิเศษกวันปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 วัดดอนจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เชิญร่วมพิธีทำบุญตักบาตรสืบชะตาพิธีพุทธาพิเศษกตระกุดดินเผาปีที่ 5 และพระรอดดินเผาปีที่ 1 วันพุธที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 วันที่ 21 ถึง 22 ตุลาคม 2567 วัดรับบริจาคดอกกุหลาบแดงขาวชมพูจำนวนมากวันที่ 22 ตุลาคม 2567 นำเอาดอกกุหลาบจัดถวายที่วิหารร5วันที่ 23 ตุลาคม 2567 รับบริจาคโรงทานตลอดทั้งวันวันที่ 23 ตุลาคม 2567 เวลา 7:30 นาทีทำบุญตักบาตรเวลา 9:39 นาทีพิธีสืบชะตาเสริมดวงเวลา 19:19 นาทีพิธีบวงสรวงพระปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 เวลา 19:39 นาทีถึง 23 นาฬิกาพิธีพุทธาพิเศษกตะกรุดดินเผาปีที่ 5 และพระรอดดินเผาปีที่ 1 ติดต่อวัดดอนจันทร์โทร 053-240-184
ว่าหัววัดในมา ข่าว ต้อง สาร การ เพื่อ การ การ ข ประ อ ชาสัมพันธ์ ความเมตตาง าน การล บุ ง ญ เสื้อง า ที่ น รู้ กุ จัก ศ ใน ล เจ้า พิ เนาะ ธีทำบุญทอด แต่ ก ลง ฐิ เสื้ น อด้วยกัน ม อัน หา นี้ วิ ว่าใจ ทยาลัยเชียงใหม่ประจำ แต่ ปี ก็ พุ โย ทธศัก มจะ ราช ร่วมบริจาคให้มอง 2567 ตรงกับวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน ณ วัดฝายหิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง มี เชียง การ ใหม่ บริ จั จาง ค หวัด ของ เชี เพื่ ย อง น ให บ้า ม่ นตั้งบาง 9 คน นา ก็ ฬิ เคย กา มาร วม วัด ตัว โด นัก ม ก วัด วง ท่า วั น้ ฒ อน นธร นี่ รมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตั้งขบวนแห่องค์กฐินและบริวารของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขบวนแห่องค์กฐินและบริวารจากทุกคณะสถาบันสำนักและส่วนงานต่างๆ พร้อมกันชมการแสดงของชมรมพื้นบ้านล้านนาสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่9 นาฬิกา 39 นาทีเคลื่อนขบวนแห่องค์กฐินและบริวารเข้าสู่วัดฝายหิน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่การบดีและผู้แทนผู้บริหารถวายผ้าห่มพระพุทธปฏิ ใหม่ มา พัฒนา ประธา ต่ น อ ในพิ วั ธี ดราชพระครู เทียน สถาพรพัฒนารังสี ถวายตาลปัดใหม่ การเป็น แด่ เจ้าคณะตำบลยางกรามวัดใหม่พัฒนาเอาอันนี้วัดวังขามป้อมมาแล้วก็แก่วัด วังขามป้อมมาแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆต้องฟังที่นั่งยังเหลือคนละคนเหลือเนอะฉะนั้นมาญาติโยมวันนี้จะคืนกำไรให้แก่ท่านผู้ฟังเลยนะสำหรับพี่น้องศรัทธาวันนี้เป็นรอบที่ว่าปิดโครงการวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านพิชัยพระพงศ์ไกรสอนได้มาเป็นประธานรองประธานจะมีท่านสสเป็นต่อท่านท่านสายท่านนะครับที่บอกนะครับท่านนายกปฏิท่านนายอำเภอเนาะท่านนายอำเภอมายุไหวไวต่อเป็นบาทเป็นที่นากองอาวุโสนะครับจากบริษัทจะเรียนว่าพระสงฆ์โรงเรียนทั้งหมดทั้งมวลทั้งที่ที่ร่วมจัดที่รับรองของพระสงฆ์ตอนนี้คณะพระสงฆ์จากวัดสงฆ์แควมาแล้วพี่น้องจะทานที่มาแล้วต้องได้ลงแต่เรียนก่อนเจอแต่เรื่องโดยแต่ผลงานและงานนี้เจอตะวันยามรามวัดใหม่เจอตะวันยามรามที่ดูโลหลวงพ่อวังนะครับหลวงพ่อวังที่ดูโลออกมาแล้วนะครับโดยก่อนจะอยู่ทุกคนนะครับเปิดคลิปตามไปด้วยท่านพระครูประหลัดสมบูรณ์คุณสัมปันโนเจ้าวัดวัดเปิดจอนะครับสอนนะครับปันเที่ยวมีเราพูดเรื่องทำไมมาแล้วเพื่อลงสู้ปันเที่ยวในทำไมที่เขามาทำอะไรมาเนี่ยตอนนี้เรื่องการกำลังมือทำหลวงพ่อพระครูสาธุติกลางนั้นหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอใบบ่อเจ้าวัดวัดพระเจ้าใบน้อยขอได้มีสมาธิด้วยการเดินตามปฏิบัตินะครับด้วยแต่ว่าสถานการณ์ที่ได้จากเข้ามาเนื้อแบบที่มันที่รับรองของคณะพระสงฆ์สัมภาระรวมลงกันในสภาการทิศใต้นะครับด้วยคนจัดมงแต่ที่แน่นอนนั้นห้องต่างประเทศอันนี้ไม่ยอมด้วยแต่จะสร้างการแข่งขันดินกันของงานสำหรับการบินบล็อกแล้วต่อต้นนะ10 บาทเนาะ10 บาทเป็นเจ้าเด้อตอนนี้ถึงก็ได้เนาะเที่ยวมานี่เที่ยวมานี่ดูเอาพร้อมแล้วเดี๋ยวสิถึงก็จะได้ร้องด้วยโดยการนั้นของแม่ทำมาถ้าพร้อมแล้วเอาเลยถ้าพร้อมแล้วจะขึ้นเลยซึ่งขณะนี้นะครับโดยกองเทพจะได้เดินทางมาถึงแต่ว่าสถานการณ์คณะพระสงฆ์จากสำนักปฏิบัติธรรมอำเภอดอยหล่อโดยการนำของท่านอาจารย์ไพบูลย์มหาลาโภนะครับ
ที่จะการดูเขาอันนี้ลงไปเลยนะครับว่าจากนั้นก็ส่งงานก็ผมมาตามเวลาจากไปโอ้ว่าที่เรามีสุดยอดของงานเรานายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดสามที่ผู้กำกับดูแล3 คนตายแต่คนละนายก็จะว่าที่เรามีสุดยอดของงานที่เรา
เพราะว่าอะไรที่นับได้เกิดอยู่ในชีวิตเราเป็นงานดีเด่นถ้าการที่การที่ทดลองก็เลยเป็นงานดีเด่นว่าอะไรบางคนไปบ้านเลยแต่ก็ลงโซ่ขอมาด้วยการสามารถทุกท่านนะครับทุกท่านผมได้ถ้าคอยอยู่วันนี้นะครับเพราะว่าผมมาพบผู้ศึกษาหรือว่าพบคนเป็นเพื่อนนะครับที่ว่าพวกเราเข้าศึกษาพวกเราถ้าไปต่อไม่ได้นะครับเพราะว่าพอมีอะไรที่อยู่นั่งรถไปนั่งนะครับเขาที่เตรียมไว้หมดแล้วถ้าอยู่กับคนไหนนะครับบอกนะครับมองกันถ้าการให้การที่นั่งนะครับยังสอนอีกก็ดูน้ำก่อนพวกเขาตอนน้ำมั่วจับตอนเพื่อจะยิ้มจ่ายโอ้อันนี้ตั้งทำเนาะแต่ที่ไหนเกี่ยวกับมาแล้วก็จางเราแต่วัดตั้งทำห้วยน้ำขาวการเป็นแล้วก็ทำงานทำมันไม่รู้เดี๋ยวแต่การทำต้นเงินต้นทองต้นต่างเช่นพื้นที่ต่างๆไว้จะได้จะไปเป็นแต่ละวัดจากของเจนที่ไว้นอกเราเรียบร้อยแต่แล้วพี่น้องชาติที่มาทำบุญด้วยนะไปลงทะเบียนทับถอนไม่ว่าเส้นลงเส้นจะได้รับการเรียกที่วัดครับทุกบริเนาะวัดทุกบริโอ้ยตัวพี่ออกมาแล้วเรียนที่วัดนะอันนี้ตำบลสันติสุขเราพอข้อมูลมันต้องอายุตำบลสันติสุขตำบลสองแรงมันมีข้อมูลกันเล็กกับผู้ประสบการณ์ศึกษานะครับประเด็นนี้มันต้องเป็นเรื่องที่เราได้ทั้งน้องท่านพอต้องมูเนาะมันจะเป็นระบบแสงโชว์ไฟกันโชว์เรามีระบบศึกษาและบอกว่าเป็นพิษครับสำหรับตัวเราเป็นเรื่องเป็นสองเป็นสามนะครับมีอยู่ด้านหน้านะครับเขาเดี๋ยวพอก็ตัวเราถ้าตกตัวเราตั้งไหนเราบอกตั้งไปหาเพิ่มนะครับเพราะมันมีรายชื่ออยู่เขามีทุกตัวนะครับมันมีรายชื่ออยู่แล้วแล้วถ้าอยู่กับบนไหนมันก็มีพุทธเถียงติดไว้แล้วเพราะว่าคนถ้าเขาจะทางที่มาตรงนี้นะครับบางคนเป็นคนศึกษาอยู่บนทางนะครับแต่ที่คนครูบาอาจารย์ที่รับรองกันข้างในนะครับแต่ท่านอาจารย์ท่านผู้ชาแล้วก็ท่านประหลัดพบสังฆโลท่านพระเลขาแต่คณะสงฆ์การแต่ว่าการทำเป็นที่ดีเลยนะครับแต่ภาษาเนี่ยภาษาที่ดีที่เกิดแล้วก็การท่านอาจารย์ท่านดีกระตับกระโดท่านผู้เสกปฏิบัติมีมองที่ทำเราเป็นการเริ่มมาในครับผมมาขอเลยตัดของราชพันธ์นะครับสำนักครูบาโตวันตาแล้วก็
เคยเห็นทำงานที่จะขึ้นรับในงานสนิทบัตรนอกจากมีพิธีการอันนี้นะครับผมจะแจ้งคร่าวๆคือว่าท่านจะมีโต๊ะนั่งตามป้ายทะเบียนโต๊ะท่านจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้ท่านครับขอให้เป็นเจ้าตัวจริงๆนะครับที่มาถามเจ้าหน้าที่เพราะว่าบางครั้งมาถามแล้วเป็นคนที่ดูมาถามแต่ก็ไม่ได้นัดตั้งเลยนะครับสำหรับในขึ้นไปรับท่านพอรองเท้าเริ่มนะก็คืออำเภอใบลอนี่จะมี4 ตำบลนะครับตำบลแรกตำบลใบลอเขต1ตั้งแต่หน้าเขต2ตั้งแต่ที่2แล้วเขต3ถ้าจากนั้นจะเป็นเขตของอำเภอยางคามแล้วก็สันติสุขแล้วก็สองแควอันนี้จะเป็นของอุบาสกอุบาสิกาดีเด่นเนาะต่อจากนั้นก็คือคนที่เป็นเจ้าหน้าที่เป็นพ่อหลวงเป็นผู้นำนะครับที่ได้ลงทะเบียนไว้คืองดเหล้าเข้าพรรษาเป็นการให้ไปประกาศนียบัตรผู้มีหัวใจเพชรต่อจากคณะอุบาสกอุบาสิกาต่อจากนั้นจะมีวิชาการที่ว่าบอกเจ้าหน้าที่ท่านบอกเลยนะครับว่าท่านมาท่านไปการมีบัตรเกี่ยวกับการทุกประการหรือว่าอีกการทั้งหัวใจเพชรการเดินก็จะเดินขึ้นไปทำการมีแล้วห้องห้องทางซ้ายเครื่องเสียงแล้วก็มานั่งที่นั่งเลยนะครับก็มานั่งที่นั่งเลยได้เลยเพราะว่าเราปล่อยไปทีละแถวท่านที่ยังไม่ได้ทำงานชื่อจะเพิ่งลุกนะครับเดินทีคุณเจ้าก็จะมาทำงานถึงอีกวันนะครับมาเดินทางขั้นตอนเข้าไปทีนึงนะซึ่งคร่าวๆท่านที่นั่งแล้วท่านนั่งตามที่ท่านสำหรับท่านที่บอกว่าเห็นว่าพบการที่ทางผู้นำเลือกทางคณะสงฆ์นะครับเลือกงานถ้าเป็นนั่งที่เขามีเลยท่านใกล้เลือกนะครับเป็นของประชาสัมพันธ์คือท่านจะต้องได้มานั่งตรงทำพิธีตรงด้านต่างที่มีเก้าอี้ขาวเพื่อสะดวกในการประกาศชื่อของท่านที่เป็นภาพลักษณ์ความเป็นเรียบร้อยและเวลาที่เราจะดำเนินการให้เข้ามาทุกคณะแล้วนะครับเพื่อเป็นการประกาศชื่อไปแล้วก็เดี๋ยวทำพิธีการคงจะเริ่มแล้วนะครับท่านที่จะเข้าไปห้องนั้นถ้าเข้าไปในนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมเวลาทักษะที่มีการคงจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมครับสำหรับคนหัวใจเพชรนะครับนี้ตำบลเวลานะครับมาตรงนี้นะครับนี่เป็นสำหรับคนหัวใจเพชรแล้วโซนหน้าด้วยนะครับจะเป็นอุบาสกอุบาสิกานะครับถ้าเป็นอุบาสกอุบาสิกาไปตรงหน้านะครับมันจะพัดมาแล้วตำบลเวลาไม่ไล่ตามตำบลนะครับตั้งแต่โซนนี้มานะครับเป็นคนหัวใจเพชรนะครับอันนี้เป็นตำบลเวลานะครับเนาะอันนี้เป็นผู้อยู่อย่างสันติสุขต่างปูนผู้นะจุดพอมันตำบลสันติสุขไปเพด้วยอันนี้ผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกานะถือว่าน้องบ้านเราเข้าพ้นอะไรเลยนะคือขอต้อนรับท่านธาดาตรงสนใจแต่ได้เวลาตอนแต่ตอนนั้นก็คือเราต้องการนายกเริ่มการนายกอบจนักวิจารณ์เรื่องคนมีสอนแต่พี่น้องที่มาแล้วนะเราได้ลงทะเบียนกับเจอถ้าพร้อมการเกี่ยวมาแล้วไม่ยอมพี่น้องเราเข้ามาเจ้าไหนสีมังคลาจารย์สำหรับพระคุณเจ้าที่มาแล้วนะครับผู้วางมุมจะพูดอะไรนะครับที่รับรองของคณะสงฆ์โดยตอนนี้เมตตาปรมิตรหลวงพ่อพระครูสาธุกิจญาณังหลวงพ่อเจ้าคณะตั้งโดยหล่อได้ดูสถานะเมตตาเดินทางมาถึงย้ำเลยนะเจ้าคณะตำบลทุกตำบลของเดินทางมาถึงตอนนี้จะรอรับในเรื่องการทำองค์ด้วยในเมตตาปรมิตรหลวงพ่อก็เตรียมขอพิสูจน์ทุกคนแต่ในการทำการสุดที่ใจนะครับ
งานแล้วนะครับขอไปโสดโอ้แม่วัดคุณนี่คุณที่นครนะครับมีคนที่นี่ครับสำหรับเขาได้ข่าวว่าเราเป็นที่นะครับขอให้ทางชมรมงานผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ภาคส่วนต่างๆนะครับบอกว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเอาแล้วก็ทางอำเภอตัวนะครับแล้วก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาผู้หลวงผู้ช่วยนะครับเขียนตั้งได้นะครับ ครับเนาะประเด็นจะเริ่มลงตัวแล้วด้วยถ้าตั้งหน้านี่เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ท่านจะได้รับเกียรติบัตรนะครับ จะเป็นเวลาเพชรหนึ่งเพชรสองเพชรสามนะครับแล้วถัดไปก็จะเป็นตำบลอุบาสกที่จะเป็นตำบลเสริสุขสองแพรและยังทางนะครับถ้าโซนหลังนะครับจะเป็นคนหัวใจเพชรนะครับถ้าเราจะซ่อมเป็นสัดส่วนนะครับถ้ามาโซนหลังเนี่ยเป็นคนหัวใจเพชรนะครับที่ได้นะครับเป็นโซนต่างหน้าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกานะครับร่างกายเพื่อนมาดูแลกันเนาะบางครั้งคนหนูเนี่ยคนเหมือนเพื่อนคนเอาแล้วนะคนหนูช่วยแนะนำกันโมเดลกันรู้กันกันพวกมีอะไรชื่อใกล้มือต้นกันนะร่วมด้วยช่วยกันนะเอาต้นเลยนะพี่น้องจากวัดดอนชัยกับโพธิ์พี่นครนะครับได้ออกมาลงมาออกแบบสองตัวเลยกันดอนชัยนะครับเรารับวันนี้นะโอกาสอะไรดีทำในโอกาสการหลวงพ่อได้เดินทางมาถึงนะครับทำเป็นทนายพ่อครับที่ยังหาที่นั่งมาได้ด้วยนะครับสำหรับการทรงตัวศึกษาที่ท่านบอกไว้นะครับปัจจุบันวันนี้แล้วก็คนหัวใจเพชรนะครับที่ท่านจากนั้นพระสงฆ์ธรรมการต้องรับในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระโตอาภรณ์ที่สุดที่บนเจ้าคณะอำเภอหางดงจังหวัดพระนครศรีมีสมณะเดินทางมาถึงที่แล้วนะวันนี้จากการหลวงพ่อจะได้เป็นองค์ศาสนาธรรมในวันพระประกาศวันนี้เลยครับสำหรับเมื่อเราองค์กรที่เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมนะครับที่ปวารณาโอดเพื่อพวกเราเข้าตลอดพรรษานะครับก็บำนาญบุญทรัพย์ปัญญานะครับประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านในวันที่มีคณะเจ้าหน้าที่ลูกจ้างอบตมีดอในสิทธิชัยมีสินทรัพย์ประธานอาวุโสมีดอนะครับแล้วก็ตำบลยังพานนายเจริญหรือจังหวัดผู้ใหญ่บ้านบ้านอ่าวนายสุคำลูกกับโพผู้ใหญ่บ้านบ้านสี่ยังเมืองตำบลสันติสุขว่าที่ร้อยเอกบรรพตโยมนะครับนายกที่สุรเดชตำบลสันติสุขนายธงชัยบรรทัดยายพ่อเดินกันของท่านเทศบาลตำบลสันติสุขสองแพรนายกำลังพิมพ์สายผู้ใหญ่บ้านบ้านหางนายอารมณ์มีได้ทำผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านกลางครับครับที่ท่านได้ทำมาถึงแล้วนะครับที่ท่านจะได้รับเกียรติบัตรนะครับถ้าทรงตั้งหน้านะครับเป็นอุบาสกอุบาสิกาถ้าทรงตั้งหลังนะครับจะเป็นคนหัวใจเพชรแต่ละตำบลนะครับต่อคณะการจะมีรายชื่อท่านติดได้ครับท่านพอจากตำบลที่ท่านอยู่นะครับอันนี้คนหัวใจเพชรตำบลในรอนะครับเอาเราไม่ช่วยกันต้องช่วยกันดูแลบางคนไม่รู้ก็ไปผิดคนเป็นนะตัวรายการต้อนรับเมื่อพระเจ้าวัดศิลามงคลนะฮะท่านเจ้าวาดนิมนต์นะครับนิมนต์ที่รับรองทางด้านในนะครับผู้ช่วยนรงค์นงนุกคุยแก้วสิริมังคลาจารย์ร่วมกันบนกับแปลงกัน100 บาทจ้ะค
นะครับสำหรับท่านที่จะรับใบปฏิบัตินะครับเป็นอุบาสกอุบาสิกานะครับฟังหมู่บ้านของท่านผู้นำของท่านผมแจ้งท่านไปแล้วนะครับเนาะจะท่านที่ท่านมาเจองานติดต่อที่คณะกรรมการครับที่จะบริการที่ครับเพราะรายชื่อของท่านมีอยู่แล้วขอถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภออ่างทองเจ้าวาดวัดหนองตององค์เทพถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูสาธุกิจวานันท์เจ้าคณะอำเภอไรลองเจ้าวาดวัดพระธาตุไรน้อยพร้อมกับเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปเจริญพรท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านนายอำเภอไรลองนายมานิตไกรไวพร้อมกับส่วนราชการท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องศรัทธาประชาชนพุทธศาสนิกชนทุกท่านขณะนี้ได้เวลาที่จะได้ประกอบพิธีฟังเทศน์โครงการธรรมสัญจรคณะสงฆ์อำเภอไดหล่อในวันนี้ณวัดพรหมมงคลตาล้อวันนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วเรากระผมขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภอหางดงองค์เทพได้ขึ้นแท่นธรรมะแสดงธรรมณเวลานี้ขอกราบพระรัตนะครับ ขอเจริญพรเชิญประธานในพิธีนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ในจุดทูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพรเชิญทุกท่านได้ประนมมือพร้อมกันขอเจริญพรณบัดนี้ ลำดับต่อไปเป็นการจุดเทียนสัตพันธ์จำนวน7 เล่มเชิญแขกผู้มีเกียรติส่วนราชการในนามศรัทธาประชาชนอำเภอไดหล่อจำนวน7 ท่านจุดเทียนสัตพันธ์ณเวลานี้เจริญพรท่านในอำเภอไดหล่อนายมานิตไหวไวเล่มที่ 1ท่านนี้ทุกของข้าต่างหลังนะครับเจริญพรท่านปลัดสิทธิชัยตรีสินศักดิ์ปลัดอาวุโสอำเภอไดหล่อขอเจริญพรเชิญพ่อกำนันบุญทรัพย์ปัญญาประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอไดหล่อเชิญพ่อกำนันสุวิทย์ใจพลกำนันตำบลสันติสุข
พระกำนันบุญเย็นแสงตาล่าพระกำนันประพันธ์กันทมโนกำนันตำบลสองแควขอเจริญพรพระกำนันเย็นแสงตาล่ากำนันตำบลยางครามนักเรียนโรงเรียนวังคำป้อมเตรียมตัวเนอะหลังจากจุดเทียนแล้วจะมีการแสดงหนึ่งชุดโดยคณะนักเรียนโรงเรียนวังคำป้อมเจริญพรว่าที่ร้อยตรีสุรพงศ์กาบวังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหลองท่านนายกรัตดาชัยชนะนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสองแควเชิญท่านนายกถนอมกำลังใจท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลยางครามได้ประเคนขันศีลที่องค์เทพหลวงพ่อพระครูอาภรณ์วิสุทธิคุณขอเจริญพรลำดับต่อไปเป็นการแสดงของนักเรียนโรงเรียนวัดวังคำป้อมเชิญทุกท่านได้ปรบมือให้กำลังใจกับคณะนักเรียนจะได้ทำการแสดงณเวลานี้ที่เข้ามาทางตั้งหน้าก็ได้เลยที่ตั้งหลังนะครับตั้งหน้า
ขอเชิญพ่อหลวงวิชัยจอมใจตระกูลผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่19ได้มอบกำลังใจรางวัลกำลังใจให้กับเยาวชนนักเรียนโรงเรียนวัดคำป้องขอเจริญพรผู้ใหญ่บ้านพ่อหลวงวิชัยจอมใจตระกูลขออนุโมทนากับคณะครูต่อไปขอเจริญพรเชิญคุณครูตัวแทนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคำป้องได้รับสนับสนุนทุนการศึกษาเชิญสบต.บัวทองได้มอบมือกับต่างโรงเรียนตัวแทนคุณครูหนึ่งท่านก่อนที่จะจุดเทียนสองคำและฟังเทศน์นั้นก็ขอเจริญพรเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรวันนี้ท่านได้เสียสละเวลามาร่วมกิจกรรมธรรมสัญจรของคณะสงฆ์อำเภอในหลอกซึ่งภารกิจตามองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็มีมากมาย
นอกจากช่วยเหลือน้ำท่วมกำลังคลี่คลายทราบข่าวว่าตอนค่ำนี้ท่านก็จะต้องไปเป็นหลักในการทำกิจกรรมหารายได้เพื่อจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยจังหวัดเชียงใหม่ณเวลานี้ขอเจริญพรท่านพิชัยเลิศโพธิสอนได้พบปะประชาชนก่อนหลังจากนั้นท่านมีภารกิจจะเดินทางกลับท่านประธานในพิธีในลำดับการกำนัดธรรมสัญจรก่อนจะเป็นท่านนายอำเภอในรอต่อไปขอเจริญพรครับนมัสการพระพุทธเจ้าเจ้าคณะอำเภอหางดงเจ้าคณะอำเภอในรอพระสงฆ์ลูกศิษย์พระท่านนายอำเภอในรอนะครับท่านประหลัดอาวุโสท่านนายกนะครับทุกที่นะครับทั้งสองแปรนะครับนิสุขในรอทั้งวายามพานะครับพ่อกำนันและพี่น้องคณะศรัทธาในพุทธศาสนิกชนพี่น้องอำเภอในรอที่รักนครพุทธทราบนะครับผมวิชัยเลิศโพธิสอนนะครับหรือทนายกองนายกกองนะครับซึ่งเป็นเขยนะครับเขยได้รอนะครับวันนี้มีความรู้สึกยินดีอย่างมากครับที่ได้มาร่วมในโครงการของคณะสงฆ์อำเภอได้รอโครงการธรรมะสัญจรนะครับซึ่งพี่น้องอำเภอได้รอมาทำยังอุณนาฝาข้างนะครับสำหรับวัดพระมงคลต้ารอแห่งนี้นะครับก็เอาได้เริ่มสร้างขึ้นมานะครับเริ่มจากสถานที่มีเพียงกว้างนักนะครับทางไอ้พรชัยนะครับหลวงพรชัยนะครับพ่อหลวงนักคณะสถานต้ารอนะครับก็ได้ขอไปยังอบจนะครับอบจก็ได้ดำเนินการทดลองนะครับนำปีมาแล้วก็ผมที่สถานที่แห่งนี้นะครับผมมาดูครั้งนี้ถือว่ากว้างขวางนะครับมาต่อช่วงก่อน3 ปีก่อนนะครับไปยังแทบนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความศรัทธาของพี่น้องอำเภอได้รอนะครับพี่น้องต้ารอนะครับที่มาทำคือทำพุทธศาสนาให้มีความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับผมนะครับทำงานในตำแหน่งนายกอบจมา3 ปีไปแล้วนะครับในช่วงนี้ครับจะครบวาระก็คือในวันที่19 ธันวาคมก็มีกฎระเบียบห้ามไว้หลายอย่างนะครับคือ90 วันห้ามเพื่อมีการอนุมัติโครงการใหม่ๆนะครับแต่กิจกรรมต่างๆที่ทำต่อเนื่องมาอย่างเช่นงานของดีเดอร์ลอนะครับก็ได้อู้ทางท่านนายอำเภอนะครับว่าทางอบจก็ได้อนุมัติงบประมาณในการที่จะจัดงานของดีเดอร์ลอเริ่มตั้งแต่ที่21จนถึงที่29นะครับเวลา7 วันนะครับต่ออนุมัติงบประมาณ700,000 บาทนะครับที่จะมาบูรณาการร่วมกันนะครับถ้าช่วงนี้นะครับเชียงใหม่เราเดือดร้อนกันก็คือประสบภาวะอุทกภัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขตในเมืองนะครับในเมืองเขตเทศบาลนครนะครับทั้งอำเภอสารพีหางดงสัมปะตองครับแต่ละที่ได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้าครับอบจมีหน้าที่ดูแลทั้งหมดเป็น25 อำเภอนะครับบ้านเฮานะครับอบตเฮามีองค์การบริหารส่วนตำบลมีเทศบาลเมืองเทศบาลนครนะครับซึ่งมดเรามี221 ที่ครับถ้าเกิดว่าแต่ละที่เกิดศักยภาพก็ต้องมาขอทางอบจในฐานะที่ใหญ่ที่ดูแลนะครับวันนี้นะครับถ้าเราเดือดร้อนกันนะครับอบจเข้ามาดูแลแต่ถ้าเกิดว่าเกิดศักยภาพของอบจเขาก็ต้องไปขอทางรัฐบาลครับผมเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ที่มาจากพรรคเพื่อไทยครับก่อนหน้านั้นนะครับ2 ปีแรกครับเป็นฝ่ายค้านลำบากน้อยนะครับในการที่ของงานต่างๆแต่วันนี้ครับเป็นโอกาสดีของคนได้รอของคนเชียงใหม่นะครับเพราะว่ารัฐบาลก็คือรัฐบาลทำนายกแพทางชินวัตรครับเป็นพรรคจากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคนเชียงใหม่นะครับเพราะนั้นนะครับในส่วนของงบประมาณด้านต่างๆครับเราสามารถขอสนับสนุนได้โดยตรงนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเจ้านี้ท่านรัฐมนตรีว่ากระทรวงคมนาคมท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับก็ได้มาที่เชียงใหม่มาดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนผมก็เข้าไปดูแลนะครับแล้วก็ได้มอบเงินคือทางอบจในหน้าที่เปิดบัญชีช่วยผู้เหลือช่วยผู้ประสบอุทกภัยในเชียงใหม่นะครับมอบประมาณ500,000 บาทนะครับแล้วก็วันนี้ครับเดี๋ยวสักกรรมก็ต้องมีภาระที่ต้องไปดูแลพี่น้องบ้าน
หนองตองแล้วก็ที่ขุนคงนะครับที่หันลงนะครับแมลงก็จะมีการจัดพิธีกรรมศิลปินคนเมืองนะครับคนเชียงใหม่เพื่อช่วยผู้ประสบอุทกภัยในฝูงคนเชียงใหม่นะครับวันนี้ก็ต้องขอพระคุณนะครับทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคณะสงฆ์ที่ได้มาคือความรู้ทางด้านพุทธศาสนาที่พี่น้องคนได้หล่อมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับที่จะคือผมนะครับลูกหลานของคนได้หล่ออัพใจนะครับมีข้อเสนอแนะต่างๆครับขอสามารถผ่านมาทางสจวนะครับอันนี้คือผู้สมัครสจผมครับที่อยู่ในครั้งต่อไปนะครับคิดว่าจะประมาณเดือนมกราคมปีหน้าครับผ่านทางท่านนายอำเภอผ่านทางท่านนายกท้องถิ่นทุกที่นะครับแล้วก็ยินดีเสมอนะครับสำหรับพี่น้องคนได้หล่อครับขอบคุณมากครับขออนุโมทนาท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรท่านมีภารกิจที่จะได้ปฏิบัติงานต่อไปบัดนี้เราท่านทั้งหลายจะได้ฟังเทศน์จากหลวงพ่อพระครูอาภรณ์วิสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภอหางดงเจ้าวาดวัดหนองตองขอเจริญพรว่าที่ร้อยเอกบรรพตวิหกเหินท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสันติสุขได้จุดเทียนส่องธรรมขอเจริญพรแต่ทุกท่านได้ประนมมือขณะที่ตัวแทนผู้เฮาท่านทั้งหลายได้จุดเทียนส่องธรรมหลังจากหลวงพ่อได้เทศน์เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการมอบเกียรติบัตรอุบาสกอุบาสิกาดีเด่นของอำเภอได้หล่อและคนหัวใจเพชรปวารณางดเหล้าตลอดพรรษาต่อจากการฟังเทศน์เมื่อมอบเกียรติบัตรแล้วก็จะเป็นการจับฉลากรางวัลมอบรางวัลให้กับศรัทธาญาติโยมฝั่งปิกเนอร์มีทองคำอยู่5 กิโลเลยวันนี้จะแจกเงินทองคำ5 กิโลฝั่งเมืองเกิดต่อไปเชิญทุกท่านได้ตั้งใจไหว้พระสมทานศีลและฟังเทศน์ณ บัดนี้ทุกคนเนาะคณะกรรมการเอาไว้พระพร้อมกันครับอิมินาสังฆาเรนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสังฆาเรนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสังฆาเรนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมายังพันเตวิสุวิสุราคานาทายาเยสาระเดตัสสะนะธัมกะทิลานิยาญาโยทิยัมปิมายังพันเตวิสุวิสุราคานาทายาเอสาระเนตัสสะนะธัมกะทิลานิยาญาปิยัมปิมายังพันเตวิสุวิสุราคานาทายาเอสาระเนตัสสะนะธัมกะทิลานิยาญานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอาทินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอาทินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิตาเอสุวิชาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิตาเอสุวิชาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิสุราเมระยะมัจจปมาสัพพานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิสุราเมระยะมัจจปมาสัพพานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะตานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโอกัสสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุสาธุสาธุตามพระราชสิบวัตรจบไปต่อไปก็จะได้ฟังตามที่เป็นนะพระมาจโรกาเทวติสังปติกังชนีอังคิวรังอาญาจาราสันติอาสันตปราชาชาติกาเทเสตุกามังอนุคัมภิมังปัจฉังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะโมคัมปิวะสังฆยิราติอิธัมเมกถานะบัดนี้อาตมาภาพจะได้นำเอาพระธรรมอันเป็นศาสนคำสอนในทางพุทธศาสนาเทศนาแก่ญาติแก่โยมอันเป็นที่รักเป็นที่นับถือทุกท่านได้รับฟังกันพอสมควรแก่เวลาบาลีภาษิตยกไว้เบื้องต้นว่าอโมคัมภิวะสังฆยิราแต่ใจความว่าบอกวันปล่อยวันคืนล่วงไปเปล่า
ข้อความนี้เห็นข้อความที่สำคัญยิ่งสมาธินำมาอธิบายเพื่อแก่ญาติแก่โยมได้รับฟังกันคำป้องเอิญเดี๋ยวนี้บ่าย2 โมงป่านนั้น5-6 เดือนจบหรือว่าญาติโยมจะรับไปประกาศรับของคนติดไปถึงบ้าน3 ทุ่มโดยประมาณไม่ต้องกลัวญาติโยมเพราะพระเจ้ายังมีภาระอยู่อีก2 แห่งตอนเย็นนี้1 แห่งตอนกลางคืนอีก1 แห่งแต่ว่าไม่ได้นอนค้างคืนที่ไหนเนอะทำภารกิจจบก็กลับวัดหนองตองเหมือนเดิมท่านทั้งหลายในวันนี้ดีใจที่ได้รับนิมนต์จากคณะสงฆ์อำเภอเรือหลอกโดยการนำของท่านพระครูสาธุกิจจานันท์เจ้าคณะอำเภอเรือหลอกเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยน้อยพร้อมท่านรองเจ้าคณะอำเภอวัดปากทางเจริญคนนี้ไม่ต้องบอกชื่อก็รู้จักกันถ้าใครไม่รู้จักก็คือไม่รู้จักถ้ารู้จักก็รู้จักพร้อมกับผู้รักษาการเจ้าอาวาสแห่งวัดแห่งนี้ท่านทั้งหลายภายในท่านทั้งหลายทุกวัดอันมีพระสังฆเจ้าเจ้าอาวาสรักษาการประสบองค์เด่นทุกวัดในอำเภอเลยหลอกได้กันก็มีการโครงการพระนักสัญจรไปผู้คนผู้แห่งผู้สมบูรณ์โดยเราปีนี้ตุ๊กหนองตองมาอำเภอเลยหลอกเป็นตำบลที่2ครั้งที่แล้วมาพบปฏิบัติตามใจนักธรรมก็เลยหลอกไปคราวนั้นโชคดีฝนตกเริ่มศาสนพิธีวิชาธรรมฝนลงมาปั๊บแต่จบแดดจะแดดเรียกว่าเป็นลึกท่านทั้งหลายในวันนี้คงไม่มีฝนและอาตมาภาพต้องขออนุโมทนาขอบใจต่อคุณโยมวิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และท่านนายกเทศบาลนายกองค์การส่วนตำบลพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านและกรรมการวัดวิยาวัจกรวัดปูจานวัดญาติโยมทุกท่านทุกคนมาจากทุกสารทิศล้วนแต่เป็นมิตรในทางธรรมทราบข่าวว่าท่านนายกวิชัยนั้นจะไปมอบของที่กระทรวงต้องเขาก็ประกาศเมื่อวานนี้ว่าพรุ่งนี้ทางอบจ.เชียงใหม่มอบของสตางค์มอบกับมอบก็ของเนาะเรื่องมอบสตางค์มอบวัดคุยญาติโยมทั้งหลายวันนี้ทางเทศบาลหนองตองประกาศตั้งแต่เช้ายอมไปทำบุญตักบาตรที่วัดท่านสจ.แดงไปสจ.โนดนะบอกกับชาวบ้านว่าวันนี้ทางอบจ.มามอบของเนื้ออาตมาสงสัยวันนี้ท่านนายกการที่โดยรอเนี่ยพอเนี่ยปีหนึ่งรถที่มีถึงผ้าห่มมีถึงพัดลมมีถึงข้าวสารมีถึงกะทิน้ำร้อนมีถึงผงซักฟอกมีสปักสเปรย์นี่คือน้ำใจของพระเจ้าไม่ต้องระบุน้ำใจของพระเจ้าอำเภอดอยหลอกตั้งแต่ท่านเจ้าคณะตำบลตู้ขอโทษทีมันครับได้พันลมมีออกครับได้ข
ข้อสามนี้ว่าครับได้ครับทั้งนั้นทุกวัดไม่ปฏิเสธนี่คือน้ำใจของทุกเจ้าวันนี้ของขวัญรางวัลต่างๆน้ำมอบมาแจกมาจ่ายญาติโยมถ้านับเป็นเงินหลายหมื่นบาทหลายหมื่นบาทฉะนั้นญาติโยมวันนี้ธรรมาภาพเข้ามาสู่สถานที่แห่งนี้ก็ดีอกดีใจที่ชื่อวัดว่าวัดพรหมมงคลก็คือวัดที่หลวงปู่ทองหรือพระพรหมมงคลได้ดำริไว้อยากจะสร้างวัดนี้แล้วชื่อวัดก็เป็นนามมงคลของหลวงปู่ว่าวัดพรหมมงคลโดยหล่อนิยมดีหนึ่งนายกองค์การมวลชนจังหวัดก็เป็นคนด้วยหล่อท่านทั้งหลายพุทธมณฑลก็มาแปลงที่ด้วยหล่อคาดหวังไปหลายที่สันตองก็ปิดหวังสันทรายก็ปิดหวังโดยสะเก็ดก็ปิดหวังในที่สุดตกอยู่ที่อำเภอโดยหล่อเจ้าหน้าอำเภอปณีเป็นภูมิใจก็ได้พุทธมณฑลขอบใจทุกเจ้าทุกคนนะครับเนิ่นแต่ว่ามันซื้อมี700,000 บาทนะครับกระจายไปให้เรียบร้อยงวดแรก250,000 3อำเภอ750,000หลายวันวันนี้ขอ700,000แต่ตุ๊กน้องตองบอกว่าขอ300,000มอบไปเรียบร้อยนี่คณะสงฆ์ช่วยกันในอำเภอจังหวัดท่านกำนันทั้งหลายช่วยกันฉะนั้นท่านทั้งหลายวันเวลาเนี่ยมันผ่านไปเพราะว่าเมื่อวันเมื่อคืนมันผ่านไปตามบาลีว่าตะกี้ท่านแปลคำว่าวันคืนผ่านไปนะอย่าให้มันล่วงผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์วันนี้โยมทั้งหลายจะมาหาญาติโยมคณะสงฆ์แล้วเราไม่ทำให้เสียเวลาไม่ทำให้เสียเวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เอามาช่วยกันสร้างคุณงามพันปีกันเข้ามาสู่สถานที่นี้ผ่านพระสงฆ์องค์เจ้านั่งกันเป็นหมู่เป็นจุ่มชื่นใจญาติโยมนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยชื่นใจแผ่มาปอมีต้นปัจจัยโดยจริงชื่นใจทุกอย่างเมื่อมาพบปะมีความสุขใจญาติโยมเพราะญาติโยมนั้นทำเวลาให้มีคุณค่าที่สุดการนั่งฟังเทศน์ในวันนี้เรียบร้อยเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะพระสงฆ์และญาติโยมร่วมมือกันทำจึงเรียบร้อยก่อนจะเข้าสู่รายการมีการฟ้อนรำโดยเด็กนักเรียน5 คนยอมลองคิดตัวดีๆเป็นสมัยพ่อน้องจะกล้ากับสองหน้าที่เจ้าสองหน้าคนไงคนก็เด็กเดี๋ยวนี้ก็มีความกล้าดอกไม้ที่มานั่งมาเหี้ยตรงหน้าเอาได้หรอได้รับสิทธิพิเศษสันธามติจากพระเจ้าและท่านนายกคณะกรรมการว่าเอาเด็กฟ้อนรำโปรยดอกไม้โปรยพรดอกไม้อยู่ดีอยู่ใดไปน้ำร่มเขาดอกมาปุ๋ยนี่กำบัดโดนไล่ตีที่หัวตานี่ญาติโยมเพราะมีสิทธิ์ได้รับสิทธินั้นจากพระสงฆ์องค์เจ้าจากญาติโยม
ละอ่อนก็มาทำไปนาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อแก่ทุกคนได้รู้ได้เห็นว่าเด็กบ้านเรานี้มีความสามารถท่านนายกพิชัยกล่าวว่าท่านนายกองค์เองหรือว่าแพรทองทานนายกคนนี้เขามีบุญมีวาสนาแต่กรรมมีด้วยบุญเขานับรออายุ38เป็นเบอร์1ของประเทศหมู่เขานั่งเนี่ยแล้วพอถ้าเป็นนายกอบตก็ได้ก็ได้เก่งถ้าเป็นนายกเทศมนตรีก็ไม่ได้เป็นแต่แพทองทานอายุ38เป็นนายกรัฐมนตรียมบุญเขามีบารมีเขามีวาสนาเขามีแต่ท่านจะอยู่ได้กี่ปีกี่เดือนเราไม่ทราบแล้วแต่กรรมแต่เป็นของแต่ละบุคคลฉะนั้นญาติโยมบุญเขามีมากท่านนายกคนนี้อาตมาว่าแข่งยังแข่งได้แต่แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้เขาก็เป็นเขาถึงได้เป็นพระเจ้าต้องการชิดยากเกิดมาชิดยากก็ถึงไม่ได้เป็นจะได้เป็นมาเป็นตุ๊กเนี่ยนี่ฉะนั้นญาติโยมสิ่งเหล่านี้มันแข่งอะไรก็แข่งได้แข่งบุญวาสนาเราแข่งไม่ได้ฉะนั้นญาติโยมบางอย่างนี้เราอยากเหมือนเขาไหมถ้าอยากเหมือนเขาก็ต้องสร้างบุญบารมีไว้นักสักวันหนึ่งต้องเป็นของเราถ้ามีบุญบารมีเนี่ยยากท่านทั้งหลายโยมทุกคนนั่งตรงนี้ท่านนายอำเภอนั่งตรงนี้โยมก็เป็นนายอำเภอโดยรอจึงได้เป็นแต่ถ้าอำเภอได้เป็นนะได้เป็นนายอำเภอโดยรอได้เป็นท่านปลัดอาวุโสได้เป็นนายกได้เป็นอะไรเพราะเรามีบุญถ้าเราไม่มีบุญเราไม่ได้เป็นฉะนั้นญาติโยมเมื่อชีวิตมีอยู่เนี่ยสร้างคุณค่าแก่ชีวิตตัวเองสร้างบุญสร้างกุศลนั้นสิ่งที่เราปรารถนาอยากจะเป็นมันก็จะได้เป็นองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งความปรารถนาไว้เป็นพุทธเจ้าตั้งเป็นบารมีธรรมได้เป็น400-500 ชาติมีบารมีคนหนึ่งเรียกว่าอธิษฐานบารมีทำอะไรอย่างปัญญาให้โยมตั้งจิตอธิษฐานเอาแต่ทำอธิษฐานอย่าแฝงไปด้วยโมหะและโลภะทำด้วยจิตอันบริสุทธิ์โยมปรารถนาเป็นแม่พระเจ้าก็เป็นได้พ่อพระเจ้าก็เป็นได้ปรารถนาเป็นนั้นก็เป็นนี้เป็นนั้นเป็นนี้ได้ถ้าถึงเวลาที่เราได้สร้างบารมีแก่กล้าวันนี้ก็มาพาให้ฝากสักอย่างหนึ่งกับตุกกับพระกับวัดกับตากับหน้าที่ต่างนั้นทุกคนมานั่งตรงนี้ต่างมีหน้าที่โยมเป็นพ่อคนแม่คนก็มีหน้าที่รับผิดชอบโยมเป็นลูกเป็นเต้าเป็นมันมีหน้าที่ดูแลพ่อแม่โยมเป็นศิษย์ก็มีหน้าที่ดูแลครูบาอาจารย์ท่านนายอำเภอก็มีหน้าที่ท่านปลัดก็มีหน้าที่ท่านนายกทุกตำบลก็มีหน้าที่เจ้าเจ้าผู้ตนเป็นหน้าที่ต่างตนต่างองค์มีหน้าที่แต่หน้าที่การงานแตกต่างกันไปใครจะนับใครจะเบาใครจะมากตัวกันต้นนั้นเองอย่างเมื่อกี้ท่านนายกพิชัยเดี๋ยวคนจะไปตะบนหนองตองตะบนขุนคงซบแม่ขาก็ไปตามหน้าที่ท่านทั้งหลายเอาหูจักหน้าที่เนี่ยดีที่สุดฉ
วันนี้ญาติโยมบาศกบาสิการู้จักหน้าที่ของตัวเองตัวเจ้าว่าบอกว่าในวันที่นั้นเดือนนั้นเวลาเขาอันจะไปฟังเทศธรรมะสัญจรที่ก้าล้อเนื้อพากันไปเนื้อโยมเนื้อโยมก็ยวนกันมาเรียกว่าโยมก็ปฏิบัติตามหน้าที่ฐานะเป็นชาวพุทธพระสงฆ์ทุกวัดในโดยดอกก็มาตามหน้าที่โต๊ะหนองตองรับนิมนต์มาเทศก็มาเทศตามหน้าที่เอาแต่โยม6 ปีละเอาถึงได้รถถีบเพิ่นวันนี้ก็ออกไม่ออกญาติโยมตั้งหลายตัวเจ้าที่นั่งนี่นะหน้าที่หนักนะหนึ่งอย่างนั้นพระปู่เจ้านะรองเจ้าว่าเรื่องอย่างของปกครองเนาะรับผิดชอบในโยมเนี่ยเน้นขยมอยู่วัดอยู่บ้านต้องดูแลท่านพระปู่เจ้านะต้องดูแลทุกวัดในอำเภอเลยหรอกท่านรองรับมอบหน้าที่นั้นเลยต้องทำงานตามหน้าที่ที่สำคัญที่สุดเจ้าอาวาสท่านก็มีหน้าที่ดูแลวัดวาอารามเสนาสนะดูแลทุกเจ้าพระเนรที่อยู่ในอาวาสเดียวกันวัดหนองตองมีทุกเจ้า6 เนร 6 หมา4เมียว3เขาก็ต้องดูแลมันนะท่านทั้งหลายรู้จักหน้าที่ในการปกครองยอมเชื่อว่าการปกครองยุคปัจจุบันเนี่ยมันยากกว่าในสมัยก่อนน้อยก่อนนานเป็นทุกเจ้าคงจะรู้ดีแต่ก่อนนี้เอาเป็นผู้หลวงเสียนเนรไม่เดือดร้อนตีขยมไม่เป็นไรแต่ก่อนนี้ญาติโยมหัวนี้ก็จะโดนเล็กจ่านะทำให้กับพวกคนแก่ทาขาจ่าชาสัญญาหลอกท่าจะหลอกท่านนั่งพักนั่งบ้าพิษตัวละปุ๊บน้ำตาลยวนลงปังลงให้เข้าบ้านไปก็ต่างกันให้ตัวหลวงเอาพวงไปแก่ทุกหัวหัวกระแตก้าที่เลือดต้องเอาแก่พ่อง่ายลูกลากแข่งไปวัดโตเอามันแต่ถ้ามันดึงฟาดมันปั๊มประเดี๋ยวนี้ก็ได้ญาติโยมไม่ได้พ่อแม่มันป้องเอาลูกเอาเต้าพระมันก็ได้ยุบผ้าออกมาบ้านห้องแจกกันออกมาเอาลูกไปฉะนั้นญาติโยมตะกองเนี่ยการปกครองมันง่ายเหมือนยุคปัจจุบันในยุคสมัยก่อนนี้วัดหนองตองพระเจ้ามีมากที่สุด18 ตนเนร27ขยม3ออกบิณฑบาตนี่เต็มทุกสายเลยโต๊ะ18เนร27ขยม3ยกบวกมาคนเดียวเนอะเด็กหมดหน้านี่ท่านทั้งหลายตั้งกฎระเบียบในการปกครองนอกจากสิ่งทำแล้วตี 4ลูกทุกองค์ตี 4:15ทำวัดเช้า5 โมงทำความสะอาดวัด5 โมง 30บิณฑบาตลูกบิณฑบาตมาแล้วฉันเข้ารักเพื่อน้ำยาต่างเบนเรียบร้อยมาไหว้พระสวดมนต์10 โมงมาสื่อไม่เงียน11 โมงฉันเข้าเพื่อพัก2 ชั่วโมงบ่ายโมงเรียนหนังสือเทศธรรม4 โมงปาดวัด6 โมงทำวัดอ่านหนังสือ4 ทุ่มเลิกออกภาษาปุ๊บตัวเจ้า18เหลือ12 ตนเน้น27เหลือเน้น18 ตน10 คนมาได้พยมถ้าถามว่าอ่านลืม
บียบเคร่งครัดเขาก็อยู่ไม่ได้ฉะนั้นญาติโยมการปกครองดูแลของพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่วัดญาติโยมเนี่ยส่วนมากจังเอาใจลูกถ้าลูกไปอยู่วัดโดนตีโดนลงโทษน้อยป้องเอาอันนี้ที่เจ้าฝากไปเนอะนะวัดจึงจะเขามีตุ๊กเขามีเน้นวัดวาอารามขาดศาสนบุคคลไม่ได้เนี่ยวัดหลวงพ่อคงมงคลเราเนี่ยญาติโยมมีตัวเจ้าอยู่ตอนเดียวกันเน้นหนีเน้นมีก่อนหนีเนี่ยวัดพรหมมงคลมีตุ๊กหนึ่งองค์เน้นมีไหมไม่มีตุ๊กตัวนี้หนีถ้าถามก็บูชาจะมาบวชหรอญาติโยมวัดแต่ละวัดประเดี๋ยวเนี่ยเสียงวัดน้อยนี่นับหน่อยมีหลายนอกพุทธเจ้า5 2เจ้า5เดือน11ครับพุทธเจ้า5เดือน11โอ้ขอบคุณเลยนี่นับนะปากการเจริญก็นับนอกนั่นก็เลี้ยงได้รุ่นนอกประเดี๋ยวนี้ก็ไตใหญ่นอกแม่นปึ๊กนอกฉะนั้นท่านทั้งหลายวัดประเดี๋ยวนี้ศาสนบุคคลเขียวท่านนายอำเภอยะจะได้อยู่มีทุกปีหนึ่งฝากกับญาติโยมทุกคนนะช่วยกันนะของบางเขียนหายากเอาได้ยังบัดนี้เอาดียังบัดได้ตัวเจ้าลำปางนี่จากอำเภอห้างฉัตรลำปางมาซอกวัดอยู่ท่านพระครูมาที่วัดของหลวงพ่ออำเภอหางดงมีวัดที่มีเจ้าอาวาสก็ผมตอบว่ามีหมดสถานอำเภอสันทรายมาซอกตัวหลวงก็ป๊าเขาดีมันไปโจ้ของอันหลวงพ่อมีเจ้าที่ตนโหขอชักตนได้ก่อนโอ้มาได้ยังเขาติ้งแผ่นเขาที่อยู่เนี้ยนี่เป็นลูกจากลำปางมันนี่ก็ประทานมันตอนนั้นถ้ามีว่าเป็นอยู่ก็ไปจำใจอยู่นั่นโยกที่ของเราอยู่เลยเอาไปวันนั้นเลยเอาไปอยู่ยอมเกี่ยวกับอยู่ได้ภาษาเดียวนะตัวเจ้าตอนนี้มันเหมือนผู้เจ้าที่นั่งนี่ยามตอนไปอยู่มันถามนะก็จะแปลงอย่างก้องที่วัดสถานกับว่าสลามันลุกลักพันเอาดีก็เอาได้ไปพัฒนาสลาไปเดี๋ยวในสลาการประเรียนเงินวัดมีทุกใดเอาลงทุนสร้างรอคานเทเสาขึ้นมาเรียบร้อยออกประชาทุกต้อกระชีโป๊กไปหายแสบเนี้ยเอาได้ยังบัดดีเอาดียังบัดได้โป๊กกระชีไปหายแสบมาหาตมาภาพท่านพระครูตู้เปิดไม้ปานี่บอกไปยายโป๊กเปิดไปโน้นนั่งยับหัวกันนี้ญาติโยมเอาได้จังบัดดีเอาดีจังได้ฉะนั้นอำเภอเดรอดตู้ที่ไหนอยู่วัดไหนรักษาไว้ดีไอ้อย่างเล็กน้อยเนี่ยต้องเลือกอภัยซึ่งกันและกันตู้มันก็โคนลูกแม่ตอนนั้นนายเผลอเป็นคนเหมือนนั่นหรอกนายเผลอก็โคนถ้าประหลัดก็โคนนายกก็โคนเขาก็โคนมันย่อมจะมีอย่างเหมือนกันกับญาติโยมหมดแต่มันไม่เหมือนกันเดี๋ยวแต่ใครจะนับจะเป่าจะกันแล้วนะโยมขยะต้องมาขยะโยมขขี้ต้องมาขขี้โยมขยิ้วต้องมาขยิ้วโยมเจ็บแข้งเจ็บขาต้องมากดเจ็บประเดี๋ยวดูหน้านี่ปวดขาต้องมากดปวดถึงไม่ในเก้าอี้หลุยของคนปวดหลุยมันเหมือนกันหมดมีความอยากความอย่างเหมือนกันหมดยกหนาวตู้ปัญหายกหอตู้ก่อนนี่เอาพัดลมเป่าตั้งลำไปใช่นั่นเองฉะนั้นญาติโยมเหมือนกันหมดบางไม้ปฏิเนี่ยอันลุ่มอันลุย
ซุยมันอยู่เต๊ะอยู่วัดวันเนี้ยแต่ถ้าไปไหนอะเต๊ะอยู่เนี้ยมันไม่เป็นน้ำซุยเพราะละเอาอยู่มาขนาดนี้ก็เพราะอุ้ยมันซุยนะเนาะสถาซุยมันอยู่วัดนะจนอยู่วัดได้ถึง66 ปีถึงเป็นเนรเป็นตุ๊ได้66 ปีแล้วอยู่วัดยอมลองคิดดูดีๆนะฉะนั้นวัดไหนที่มีพระเจ้าตนเดียวเนี่ยโอ้หน้าหวงมากถ้าองค์นั้นออกไปร้างไปซ่องอัตเตอร์มันยากนั้นวัดจะขาดศาสนบุคคลไม่ได้เมื่อคนดูแลปกครองกันอยู่ในวัดอบโป่งพระพุทธเจ้าโยมบางคนเนี่ยมันเป็นมีตู้หัวเขียวนี่นะตั้งไว้รอนี่มีหนีหัววัดใดมีตู้หัวเขียวในวัดนั้นยุ่งมีปู่จานคนนึงไม่ใช่ปู่จานนั้นไว้รอนี่นะเพราะมันอ้วนหมูเลยมาโอ้เอาฟังมันหลวงขนาดตัวหลวงมาเรียกไปอย่างนั้นพระครูแข่งขันแข่งขันต่อมาได้เบี้ยววัดต่อเบี้ยววัดปักกวาดไปอย่างแล้วก็น้องอยู่บนกุฏิตู้มีกี่ตนเดียวในไม่ก็หนีก็มันอยู่ตัวเดียวอีกมันใหญ่ๆน้องก็ตัวดีๆเฝ้าวัดตนเดียวมีให้วัด1 ปีก็จะมีในวัดญาติโยมต้องเข้าใจกันเนอะธรรมะข่าวเนอะศาสนาบุคคลหน้าที่การปกครองในวัดต่อในวัดปหายบดีจะไปเกี่ยวจะไปก้าวกายเรื่องบางเรื่องก็ฝากท่านนายอำเภอก่อนที่จะถึงเขานั่นนะขอมันถึงผู้หลวงมันเถอะถึงผู้หลวงแล้วถึงเจ้าคณะผู้ปกครองอันนี้ก็งูไปยับไปแล้วเอาของเรื่องสักอย่างทางอื่นก็มาทับถมเจ้าคณะผู้ปกครองว่าไม่ดูแลก็เอาเป็นงูอย่างเมียตัวนึงไม่ยิงไม่เงี้ยมันเอาทุกบ้านจะเป็นตู้เป็นตะกีนั่นนะประตูมันอยู่ในวัดกว่าพระครูมันมาล่อคนเดียวมันนั่นนั่นดูตู้มันก็โคนมันก็เกิดมันที่คันว่าฉะนั้นเรื่องทุกเรื่องเนี่ยขอถึงเจ้าคณะผู้ปกครองเจ้าหน้าตำบลเจ้าอาวาสมีอย่างถึงเจ้าหน้าตำบลเจ้าหน้าบนมีอย่างถึงเจ้าคณะอำเภอเจ้าหน้าผู้ปกครองเพิ่นจะจัดการเองท่านทั้งหลายขอฝากไปเนอะวัดขาดทุกได้ในศาสนาบุคคลนี่นะเพิ่นจะปกครองดูแลกันเอง2ตู้เจ้าอยู่วัดเพิ่นก็เผยแพร่ธรรมนี่ท่านพระครูนี่อภิวัตเตะพอวิทยุดังมือจะตายท่านเจ้าหน้าอำเภอสวาผู้เจ้าหลายคนก็เป็นนักเทศทั้งนั้นเตะบรรยายแล้วก็เตะทำเมืองเนาะบางศีลบางธรรมเตะเตอะทุกเจ้าก็เตะก็ฟังเขาไปเตอะม่วนไปว่ามันจะม่วนมันจะเหมือนกันหมดไปเหมือนใหญ่ถึงเหมือนผู้เจ้าของเขาเหมือนผู้เจ้าตัวนั้นตัวนี้มันเหมือนถ้าเหมือนกันหมดเขาไม่ได้กินหรือว่าก้านมาลายโคก็ได้เขาก็ได้กินนะสุลันนังมันเงเนยังโปตาเสตังนังเมตัวไอ้กิเลสที่ตัวเจ้าแต่ละตนตั้งแต่มีเก่งแต่คนละอย่างอยู่วัดเผยแพร่คนละอย่างตนหนึ่งปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสมถะกรรมฐานพัฒนานั้นพัฒนานี้นั้นก็เผยแพร่ธรรมแต่ก็เผยแพร่ธรรมส่วนก็เผยแพร่ธรรมอย่างพระเจ้าเหมือนกันหมดเป็นไปได้ไม่หรอกไปเหมือนกันยังท่านทั้งหลายแต่พระเจ้าก็เผยแพร่ธรรมะด้วยแก่ญาติแก่โยมเนี่ยวันนี้ดีใจเนี่ยพอเนี่ยมาถึงอำเภอพนมภูเนาะเดี๋ยวรอนี่นะมาถึงวัดก่อนพระเจ้าโอ้โหเนี่ยมาวัดนั้นน้อยนิดน้อยมาฟังธรรมะถ้าเดี๋ยวเราอย่าไปออกรายการธรรมะสัญจร5 โมงเย็นนี่3 ทุ่มคนกินก็ปีตายนะ5 โมงเย็นธรรมะสัญจร3 ทุ่มกินก็ปีตายกินก็ปีตายที่ประเทศทั้งเมืองยอมทั้งหลายเตะมหาราชเตะธรรมดาเนี่ยเศรษฐาพระครูใส่ประมาณนั้น
โตเตสันโตจัมมันเตตัสสะโมตัสสะปะหังสะเมยังไปได้อยู่พอจะ80แล้วนะเนี่ยยังเต้นได้อยู่เนี่ยมันห้อมไผ่ห้อมมันโต๊ะนั่งนี่บางโต๊ะเขียนย้ำเก่งของน้ำมนต์เก่งทำนั้นทำนี้เก่งดูเมื่อดูหมอเก่งมันมาเหมือนกันท่านนายตัวลุงนี่ปล่อยปรุงยานะยาสมุนไพรนะแก้อัมพฤกษ์อัมพาตของพระครูพอจนหามคนเข้าวัดเอาผมแย้งเลยพ่อจะเอาเขาตายเอาเลยย้างขนาดได้ใบประกอบโครงการพระราชดำริของในหลวงที่ว่าเป็นสิ่งนั้นยาแก้อัมพฤกษ์อัมพาตเข้าของงอนมดผมลื้อตำรามด2ดูเมื่อผมก็ดูมาแล้วกับชีวิตการดูเมื่อดูช่วงผูกจะตายนั้นเอาไปหมดแล้วมันจึงมาได้ลูกไปหนึ่งหน้าบ่ไหวแล้วปูเต้ดีกว่าเต้เนี่ยแขนน้อยได้ลูกพอมาเนี่ยมันคลองไปของมันที่เจ้านั่งเนี่ยเก่งไปคนละอย่างเขาก็เคยแพ้ของเขาแต่ไอ้เนี่ยมันเกินเนอะเป็นลูกเกินครูบาอาจารย์เนอะเนี่ยโยนในกรอบในเขตมันได้กลิ่นมนถ้าว่าเอาเกินไปนี่นะมันจึงไม่ได้กลิ่นมนนะครับฉะนั้นเคยแพ้คำก็มีหน้าที่ของผู้เจ้าท่านพระครูเขาก็ออกวิทยุแต่ก่อนฝ่ายห้องโลกนี้นะหลวงพ่อออกวิทยุแต่เดี๋ยวนี้เขาดังเรื่องเขากันวัดปากการเจริญนี่นะเขาดังโลกเขาละอ่อนนุ่มมันเท่าแล้วแต่เขานิมนต์ไปเทศเขาไปเขาถามว่าเมื่อใดผู้ลุงอย่างนี้รู้ตายเมื่อใดผู้ยางมันตอนนิมนต์ไปไหนไปหมดท่านทั้งหลายเนี่ยอยู่วัดพระตะเวยแค่คำเทศคำคือข้อคิดกับญาติกับโยมสุดโยมคนน้องฝากกันเลยโยมเด้ออย่างนั้นผู้เจ้าเหมือนกันมดเป็นไปก็ได้ศาสนาธรรมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญวันนี้คณะสงฆ์จัดโครงการธรรมะสัญจรเผยแพร่ศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้าอันที่เขาเถียงกันนั้นตั้งยุดพูดยุดแทรกนั่นนะเรื่องพระไตรปิฎกกับพระครูเนาะมาแล้วไปเชื่อเขาเนื้อเชื่ออย่างเดียวว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนับบาปทำบุญทำจิตใจหมดจดจากเครื่องสมองใจไอ้ยังตัณหาโลภโกรธหลงอย่าดูนิพพานก็ล่าไปหานิพพานถ้าเดินทางถูกมันถึงอันนั้นก็อวดหมูแล้วก็อวดหมูอันนั้นอวดหมูแล้วก็อวดหมูมันจะเรือลงผู้คลองมาเป็นได้แล้วมาปูในสติปัฏฐานนี้นะเรือหลวงปู่ตึงมาได้ยึดหลักของหลวงปู่นี่อี้อยู่แล้วฮะบอกออกไม่ออกจัดโยมจะหลับมาได้ไปฟังเขาว่าหมู่อวดหูนะอย่างใดก็ตามละชั่วทำดีทำจิตใจให้หมดจดจากเครื่องสมองฉะนั้นศาสนาคำสอนเป็นศาสนาที่สำคัญในทางพุทธศาสนาคือเจ้าก็เผยแผ่ธรรมะนอกจากนั้นคือการศึกษาเนี่ยพระเนรเนี่ยทรงเสียเงินหมดนักธรรมบาลีมัธยมประถมม.ต้นม.ปลายต่อปริญญาประเดี๋ยวพระเจ้าพระเนรเรียนจบสูงนะนั่นนี่เป็นด็อกเตอร์นะเนี่ยเป็นด็อกเตอร์จนได้ตนบางตนปริญญาตรีบางตนปริญญาโทบางตนปริญญาเอกพระเจ้าบางตนปริญญาส่งไปวันมาละดังที่วันส่งไปมันก็ถูกแล้วก็โคมันได้สักไปญาติโยมการศึกษาเอามาด้วยการสนับสนุนเขาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยฉลองบาลีไปบอกเสี่ยงแล้วพระครูเนาะย่อยกันเนาะเรื่องการศึกษาทุกเจ้าไม่อยู่มาได้นะท่านนายเสี่ยงกับเสี่ยงอย่างมาเนี่ยไปคิดกับนักปล่อยของเราท่านนายเนอะเราจะได้ในหินไตยังเหมือนกันเนี่ยเขาจะต้องเรียนมาต้องศึกษามาทุกสิ่งทุกอย่างได้ก็ต้องจ่ายได้ก็ต้องจ่ายจะได้รู้ฟังคณะการศึกษาสนับสนุนมีศาสนาศึกษาสงเคราะห์เพื่อทุนการศึกษาโรงเรียนศาสนาวันอาทิตย์แล้วก็ธรรมศึกษา
โดยรอปีนี้มีกี่ร้อยคนทำนักศึกษากี่ร้อยป่ายแล้ววันนั้นหนังโดนนับดูมี1,900 ป่าย1,900 ป่ายนั้นก็ครูทุกหมู่เฮานั่นจัดห้องสอบอาหารสปาท่านนายเผอคือการศึกษาสาธารณสงเคราะห์ปลายปอเมื่อทุนการศึกษาตัวใดเนี่ยตัวเจ้าจะอยู่ก็ได้ญาติโยมไม่ใช่ว่าใต้ก็ได้นะใต้มันก็ออกใต้มันก็ออกตอนมันออกห้องนี้บอกให้หูตอนเขาได้เนี่ยทุกคนไปหักการเรื่องยอดเสร็จบ้านนี่ละแต่ตอนออกไปก็ได้ประกาศแต่ได้ญาติโยมหน้าที่ของโต๊ะเรื่องการศึกษาสนับสนุนทั้งนอกทั้งในการก่อสร้างสาธารณูปศาสนวัตถุในวัดนี้สำคัญโบสถ์กุฏิวิหารเจดีย์กำแพงหอธรรมอย่างยากก็ที่สร้างในวัดเนี่ยโยมเขาจะไปคิดว่าวัดมีตู้ตนเดียวไปแปลงอย่างนั้นล้ำกันเลยบางที่เขาว่าแต่ไหนไปสร้างมาอย่างตู้อยู่ตนเดียวว่าหนอยอมหัวเจ้าที่ไหนเป็นวัดร้างวัดนางหรอเขารู้ว่ามีฐานนะมีหลักฐานว่านี่คือวัดร้างมีหลักฐานว่าที่นี่เป็นที่กรณีสงฆ์ท่านทั้งหลายมันจะมีฐานเจดีย์ฐานวิหารฐานโบสถ์ฐานอย่างนั้นกำแพงนะละไว้วันข้างหน้าคนประเดี๋ยวมึงเจ็บหัวบามาเอาที่วัดไปโมดะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายศาสนวัตถุก็สำคัญวัดพรหมมงคลนี่ยังกำลังสร้างเป็นที่สร้างแต่ก่อนหุข้าววันนี้เป็นกาดนั้นก็ถูกนี่กาดเนาะท่านนี้วัดเนาะท่านหลังนี้วัดท่านศรัทธาต้าล้อนี่เพิ่งเข้มแข็งเนอะศรัทธาก็ถึง100เนาะแต่ได้ขนาดนี้สาธุโภชนาเนอะโยมเนอะช่วยกันสร้างเนี่ยเนอะเมื่อเจ้าของมีอายุนี่นะวิหารนี่แผงก็ไผ่เมื่อเจ้าพ่อครูอีกเจ้าแม่อุ้ยเขาอีกช่วยกันก็ยอมตลอดศาสนวัตถุนี่ก็สำคัญเป็นหลักฐานไว้มั่นคงในทางพุทธศาสนาท่านก็ต้องไปฟังเขาที่ว่าไปกราบพระเจ้าปฏิกราบพระธาตุเจดีย์ปฏิกราบนั่นกราบนี้ปฏิเขาว่าท่านมหามันไม่เชื่อเขาดีหมดนะเขากราบสารูปพระเจ้าคือตัวแทนของพระพุทธเจ้าเอากราบพระคุณของพระองค์ที่เขาว่านะมันญาติโยมฟังก็ได้หลายอย่างหลายประการไม่หวั่นเจดีย์ก็ต้องกราบไม่ออกบรรยุพระธาตุการเราต้องกราบต้องไหว้ท่านทั้งหลายเป็นที่ยึดเหนี่ยวเนี่ยสารูปพระเจ้านี่อันนี้มันจะหาใหญ่นะเอาอย่างกราบเพราะถือเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าใหญ่กว่าตัวแทนของพระพุทธเจ้าเอากราบเนี่ยเอานึกถึงบทพุทธคุณของพระพุทธองค์1พระปัญญาคุณ2บริสุทธิคุณ3มหากรุณาธิคุณก็อธิบายหูกันหมดฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายศาสนวัตถุต่างๆนี้สำคัญยิ่งแล้วมาศาสนาสงเคราะห์ทุกเจ้าทำระยะนี้น้ำท่วมปอดน้อยลงข่าวลงน้องจงยังคณะสงฆ์นอกช่วยแต่ท่านนี่ตัวลงหมดไปเกือบ40,000แล้วนะคนเดียวนะจะไปช่วยพี่น้องที่อำเภอแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายบอกกันจะเดินทางวันที่29โอดพนมตองน้ำท่วมเลยอันบอกว่าท่านพระครูชัยธรรมวุฒิไปเลิกตุลุงน้ำท่วมจากบ้านทอดไก่แหละแจกแหละโต๊ะแห่งวันพัดกับเขาแหละโต๊ะแห่งวันก็ยักกินทอดแหละมันแบบเสียงน้อยนะพระครูเสียงกำมือนะเนี่ยตู้เจ้าอยู่วัดเนี่ยญาติโยมมีภัยบัตรเกิดขึ้นน้ำท่วมไฟไหม้เกิดวาตภัยลมกลางอย่างกาจีตู้เจ้าพนันโตกันจริงต้องหลับช่วยกันญาติโยมคณะหลวงพ่อข้าพระองค์ยังมาแจกนะโดยรอเขาได้สตางค์หลวงพ่อนะท่านก็ได้มาท่านผมยังได้20,000นั่นนะ
20,000เอาคิดเฉลี่ยแจกเนี่ยกินแจกโพสต์ศรัทธาไปด้วยกันแจกกับพุทธบอกกับส่วนตัวไปส่วนตัวมันเนี่ยแผนพุทธมณฑลโดยรอนี่พระเจ้าเชียงคนที่ปันแน่ฮะเดี๋ยวจะบอกอ่างตรงนี้ตก87ตก10,000บางที่ตก5,000ชาวบ้านเป็นจ้อยโดยรอมันหลายเดือนจะโลกมาจากมันโน้มเก็บต่อพระบาทเสียงสิ่งแสนปลายเสียงนับจนนายโดยรอนี่นะทำเล่นฉะนั้นญาติโยมคือเจ้าเรื่องสารสงเคราะห์เนี่ยทำช่วยกันเต็มที่แต่พระเจ้ามันปิดทองหลังพระลุยน้ำแจกเข้าป่างานแก่ศรัทธาญาติโยมเดือดร้อนที่ไหนไปที่นั่นท่านให้เปิดสร้างบ้านยังแต่งบ้านนู่นนแก่คนทุกข์ยากไร้อัดจนทุกเจ้าทำนะยังมาด่าแม่มันเป็นกิจของสงฆ์เป็นดีครับปะมันสะกดนะเพราะมันยังแบบอ่านดูหน้าที่ของผู้เจ้าสาธารณสงเคราะห์เอาช่วยบ้านช่วยวัดเนี่ยจะวานี่มอบเงินช่วยวัดอันนั้นวันนี้ยังพัดของผู้เจ้าได้บ้านมาก็ที่กันบ้านก็เงินเดือนอย่างเรานี่3,800นั่นให้เพิ่มเจ้าหน้าอำเภอจันทร์พิเศษนี่ได้3,800พระครูได้3,000เท่าไหร่3,100แกะ2 เดือนนะหักเงินนี่นะ2 เดือนนะเดือนแรกสนับสนุนวัดช่วยวัดน้ำท่วมปักใต้มันได้ก็ไปปักใต้หมอถ้าเราเดือดร้อนได้มาช่วยคณะสงฆ์มาประชุมกันขอแป้งมาทั้งเชียงใหม่เมื่อโควิดก็เอาเงินวัดช่วยวัดเนี่ยแจกให้ตู้คุณเองแต่ละวัดตน500เสี่ยง4 ล้านบาทนะก็คุ้มอันน่ะแต่ว่าบางซื้อนี่เป็นมอบโดยรอได้ที่วัด40,000หางดง15 วัดได้50,000ก่อนแต่ห้องได้นะมอบคุณแต่ละวัดละหมื่นเงินวัดช่วยวัดหักแห่งเดือนช่วยบาลีก่อนสอบอบรมบาลีก่อนสอบอันนี้เป็นความคิดของผมเนิ่นเป็นว่าผมเนิ่นตั้งสมัยเมื่อหลวงปู่โหนเปิ้ลเป็นข้าครับหลวงพ่อข้ามันเป็นรองอยู่ฉะนั้นท่านทั้งหลายทุกเจ้าเนี่ยช่วยกันโยมมาพอทุกเจ้านั่งเรือเงียบแจกอย่างในเมืองเชียงใหม่นะหลวงพ่อโคมาเสนาบดีก็ชี้เรืออย่างเราหลวงพ่อโดยสุเทพก็นั่งเรืออย่างที่สระบุรีกันนะเพื่อเราเป็นโรคอยู่ละตายเป็นคนป้าพรนั่นน่ะได้เลยโรคแล้วหนองตองนี่โดดตรงหัวแล้วมันตายรุ่นลุงใหญ่ๆนะมันตายคนมันตายหน้าเลยได้3 วันมาซ้ออุ้มปะเถอะมันมัดติ่งมันเนี่ยนายกอย่าขาดมันมัดติ่งมันเนี่ยมัดมือแล้วมันโดดแก้ใจมันโดดมันกินเหล้าอะไรมาบวชกำลังพระครูอยู่ด้วยหลวงปู่วัดนะมาลุกลามแล้วเสกออกไปกินเหล้าเขาว่าเมื่อผมขี้เหล้ากินเหล้ามันมีประโยชน์ผมจะตายแล้วบางคนนะบอกว่าขี้เข้าใจแบบตายแล้วโดดลงน้ำหายแซ่บปะห้องเดียวแล้วมาตรงนี้ก็ซอกไปกับหนึ่งยอดลงกันได้เนี่ยทุกเจ้าคนบรรลักตัดทิ้งนายโยมทรงเคราะห์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเหมือนปิดทองหลังพระญาติโยมจะมองว่าดูเขานี่นักการเกี่ยวอันที่เขาว่านี่เขาก็ม้วนหรอกอันสมัยประเดี๋ยวยุคประเดี๋ยวชุดทุกเขาก็ได้คนตายเขาก็ได้คนไทยก็ได้ชิ้นจะตายก็ได้ตายทำไมตัวได้ไปเหี่ยวคนไปเลยเขาอาศัยซึ่งกันและกันนะพอออกไม่ออกมันต้องช่วยกันตายปุ๊บมุจับกันเอาผ้าไปห่อละดีกว่าพระครูผ้าห่อยังพอนะท่านประหลัดท่านนายเปิดแต่ตู้ลงนะวันพวกนี่แม่ผู้ใหญ่บ้านตายนึ่งไตกลางผันกระเตะได้กระไดหมูวางมันซื้อผ้าไตกลางพันเผ
เอาใส่กระเทศ2,000 6,000เหลือ1,000ที่กับพระไตรเขาก็ได้เงินสักหน่อยมันช่วยกันสงเคราะห์กันผู้เจ้ามีน้ำจิตน้ำใจต่อญาติต่อโยมฉะนั้นญาติโยมหน้าที่ของพระท่านตรงนี้แต่ปิดทองหลังพระยังได้หลวงคนเนี้ยมาฮอเลยนะที่น้ำท่วมในกันจิมลายนี่นะนายหลวงพระราชินีนะญาติโยมเมื่อโลกโควิดนายหลวงเสี่ยงหลายพันล้านนะซื้อเครื่องมือการแพทย์ซื้อยาซื้ออย่างสเปรย์โปดแต่มันบัดดังอย่างหมูเฮาบัดอะไรหมูเฮานี่จะหอมน้อยลูกผู้ออกแล้วนายหลวงท่านบริจาคมีเมตตาธรรมได้ลงอย่างญาติโยมมดไปเป็นพันเป็นหมื่นล้านส่วนพระองค์น่ะฉะนั้นญาติโยมท่านหลายหมู่เฮาโชคดีเกิดมาพบพระพุทธศาสนาศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้าขอฝากพระเจ้าทั้งหลายเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยโยมจะเป็นละจะเป็นทิ้งเธออย่าไปว่าไม่ใช่ลูกกูอย่าไปว่าเนอะลูกเขาทั้งบ้านดูแลช่วยกันพ้องนะที่ดูเขาเตอท่านทั้งหลายช่วยกันนี่จะออกภาษาละตาห้าภาษาเรียนนักตาลูกเจ้าก็อย่างเมื่อมันร้องทานจีวรนั่นมันแพงเขามันจะหักทานได้เน้นนะมันโดนฟ้าแม่เตือนตาเลือดเขาตั้งแต่เก็บข้าวของเราตาได้น้ำตกเองวัดอ่างทองนี่อย่างน้อยเกือบ20,000เด้อตามพระภาษาทางสตางค์มือผู้หลวงตู้ไปเนี่ยเอาข้าวอย่างตู้เอาข้าวอย่างคนได้ขันตาอย่างนั้นนะอันนี้พระสงฆ์จะแปะกระตับอันเนื้อดีที่มาซื้อเพราะมาหาก็ดีนะเพราะมันถูกเนี่ยมันดีๆด้วยขอบฟังกับญาติโยมนะช่วยกันเด้อเก็บไปในโพยต้องทุ่งโฮงอาหารสังเกตวัดวาอารามอยู่ได้ศาสนาเขาอยู่ได้ต้องอาศัยแรงศรัทธาเนี่ยอย่าปล่อยวันเวลาที่เรียกว่าไปเปล่าเพื่อทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตัวเองและแก่บุคคลอื่นอันนี้ธรรมะขอฝากไว้กับญาติโยมขอนาฬิกาก่อนจบ2:44แล้วนะเพื่อนนักบอกแม่4 โมงมาเลยปีหน้าวันนี้ญาติโยมทุกเจ้าได้นำเอาธรรมะปกิณนะครับแต่มีภาษิตอันเป็นบาลีคำทับว่าอโมคังที่วัสังตมิราแต่ว่าบอกควรปล่อยวันคืนล่วงไปเปล่าชีวิตเอามันมีค่าทำชีวิตดีๆฝากไว้4 หลัก 1. ยอมอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยาเมื่อรักกันแฟนกันจะไปทอดทิ้งกันรักษาชีวิตเมียให้ดีรักษาผัวไว้ให้ดีจะไปอ่อนจะไปอุ่นใจจะได้รับจากลูกจากเต้าหน้ามากนักมันเป็นสู้ผัวเมียมาได้เข้ามาเตออยู่ด้วยกัน2 คนนะเนาะเป็นผู้นอนเป็นผู้คิดเป็นถึงหมอเป็นถึงพยาบาลเป็นคนรับใจปกลูกปกนั่งล้างขี้ล้างเลี้ยวกับผัวนะเนาะเมียนะเนาะลูกเนี่ยทางมันถ้าได้ลูกดีก็ดีได้ลูกก็ดีก็นักแท้เก็บไว้อ้อมทรัพย์สมบัติปัจจัยเงินทองของมีเหตุแค่น้อยเงินเบี้ยยังชีพที่ออกมาถ้าเก็บไปนั้นถ้าเอาสบายต้องไปขอไผ่ต้องหมอไผ่ไปหาหมอที่ไหนก็ได้ไปโรงพยาบาลที่ไหนก็ได้ถ้ามีเงินไปโรงพยาบาลเอกชนมันสบายจะได้ผ่าตัดคิวมันถึงว่ามันมีสตางค์เติมถ้าไปโรงพยาบาลรัฐมันแต่คิวบอกว่ามันมียานอกมันมียาในเก็บไปพ้องเข้าแล้วนี่บอกเนอะเชื่อกับเจ้าเติมเขามีจะกินจะได้จะตามจะไปไหนมันสะดวกสบายลูกเต้าปอตัวเขาเนี่ย3รักษามิตรดีไว้มิตรที่ดีเนี่ยยามเจ็บไข้ได้ป่วยมันไม่เหมือนละยามทุกข์ยากอับจนมันถึงแบบทิ้งยามตายมันก็มาดูแลเนี่ยนั้นมิตรแต่จะไปคบเพื่อนจริงนะจะไปคบมันอยากยอมอะไรคบมิตรที่ดีรักษาน้ำจิตน้ำใจ4รักษาสุขภาพกายใจไม่ดีเลิศกายก็แข็งแรงนะต้องแข็งแรงพระเจ้าหนุ่มตอนนี้เกือบตายแล้วนะ
แต่เตวมาได้นั่งได้เตะได้กินได้สมาทักทายดีรับดีใจดีโอ้ดีเพราะเขารักษาสภาพจิตมาโดยร่างกายจะต้องสมบูรณ์ขนาดไหนแต่จิตมันมีสิทธิ์มันมีคำเนี่ยยากโยมมันจะตกต่ำไปตามอารมณ์ต่างๆโยมจะตกกับคนนั้นตกกับคนนี้ตกกับเรื่องนั้นตกกับเรื่องนี้ปล่อยวางอย่าปงวางอย่าทำจิตใจสบายนั่นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราแต่ถ้าเรื่องคนอื่นมันขึ้นมันเป็นทุกข์ท่านทั้งหลายอันนี้ทุกข์ฝากไว้คุณพ่อคุณแม่อยู่อย่างมีคุณค่าเนอะหนึ่งรักษาผัวเมียไว้ดีสองรักษามิตรดีไว้ดีสามรักษาทรัพย์สมบัติไว้พร้อมสี่ต้องมีสุขภาพกายใจอันแข็งแรงดีเอาละวันนี้แสดงธรรมะนาพอสมควรแก่เวลาอาตมาขอฝากธรรมะต่างๆกับญาติกับโยมฟังแล้วจงนำไปคิดแล้วจงนำปฏิบัติฉะนั้นบุญและปัญญาจะเกิดได้เมื่อโยมนำปฏิบัติถ้าฟังแล้วฟังกล่าวฟังแล้วฟังทิ้งไม่มีอะไรดีขึ้นมาสักอย่างเรียกว่าเสียเวลาวันนี้มาต้องคุ้มค่ากับเวลาขออนุโมทนาขอบใจต่อครูบาอาจารย์สังฆมาเถระอันนี้ท่านเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าว่าและพระสงฆ์องค์เจ้ามันเป็นที่นั่งที่เคารพทุกคนทุกองค์และขออนุโมทนาขอบใจต่อท่านนายอำเภอท่านปลัดท่านนายกพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านญาติโยมทุกสารทิศอันเป็นมิตรในการทำวันนี้การคนต่างตั้งอกตั้งใจฟังธรรมเทศนาตั้งแต่ต้นจนอวสานขอบุญกุศลนี้จงดลบันดาลปกป้องผู้ฟังรักษาท่านผู้ฟังทั้งหลายอยู่ก็มีใจไปที่ไหนก็มีโชคมีลาภมีชัยชนะกลับมาและมีสติและปัญญาจำเริญวิจิตการงานหน้าที่จำเริญธรรมะพุทธิสิประการคืออายุวันนะสุขภละแสดงธรรมเทศนาพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการรัชนีสาธุขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์เจ้าคณะอำเภอระยองได้ประเคนกันเทศพร้อมกับท่านนายอำเภอระยองนายมานิตปล่อยบอลท่านนายอำเภอระยองขอเจริญพรได้ประเคนกันเทศกับหลวงพ่อท่านนายได้อนุโมทนาเนิ่นศรัทธาญาติโยมหลวงพ่อจะได้คือปอนเสร็จแล้วก็จะได้มีกิจกรรมอื่นๆต่อไปนิมนต์ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์แล้วก็ขอเจริญพรเชิญทุกท่านได้รับพรจากหลวงพ่อพระครูอาภรณ์วิสุทธิคุณองค์เทพขอนิมนต์ครับปอนเนอร์ยะถาปะเดวะหาโอลาปานิโพเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเตตานังโอปังกปติอิจิตังปฏิตังตุมังกิปะเตวะสมิจันตุสเปโพเรนตุสังกปาจันโตปนรโสยะถามณิโยติตโสยะถาดีและอาจารย์ในวันนี้เป็นวันดีพิธีอันพิเศษเอกนั้นหลอดถึงเติมเรื่องเขียงเหนือแรกเหนือออกเก้าแปดข้ามตั้งมาเป็นวันอุโบสถศีลบัดนี้สถาอุปาสถาอุปาสิกาเท่าแก่หนุ่มคำจางยิงและสมณะสถาอันมีตั้งพระครูสาธิตจานันท์เจ้าคณะอำเภอโดยหล่อพร้อมกันท่านรองเจ้าคณะเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสพระสงฆ์องค์เจ้าทุกวัดทุกวาโหนแดงออกไปนอกหมายมีท่านนายอำเภอและนายกองค์การเจ้าคณะพระสังฆาธิการและสถาตายกการนิการทุกสารทิศต่างก็มีจิตเป็นกุศลได้ปูชาธรรมนิมนต์ตนตัวอัตมะแต่เทศนาบทเต้าแต่นั้นโต๊ะแต่งดาหามายังทุกปะอุปาณาจารย์ดวงดอกพระตกดอกไม้ลำเทียนโภชนะวัตถุปัจจัยตายตามน้อมนำมาปูชาพระธรรมถวายเป็นทานในตัวเราต่างก็มีเจตนาว่าจะตามและขับถนขับตัวไปหน้าก็ดีก็เกิดแค่เกิดเจ้ากรรมนายเวรเทวบุตรเทวดารักษาการญาติตนตัวสมณะสถาบุรุษสถาคือพรหมเทวดารุกขเทวดาอาภรเทวดาต้องมีญาติปิญาองค์มีญาติองค์ราพุทธนักละมาไปส่วนแก่ครับเราเองก็ขอแผ่ฝ่ายบุญนอกถึงเติมบุ
บุญกุศลนี้มาปกป้องคุ้มครองรักษาสมณสถานกุณสถานสมาธิของมีใจไปทางใดมีโชคมีลาภมีสติและปัญญาพุทธอันนั้นอันใดสมปรารถนาทุกอย่างทุกประการโสดาบันมัคคันธานานังกำลังตัดตายุปนังสุขะละอยู่บนต้นปีแก่สมณสถานกุณสถานยุตโตยุคนคนก็สันนิแก่วิสติติโยนิวัตตุสังกัปโตวินัสตุภาเหภวะควรตระโยสุขิติพายุโกภวะอภิปารานัสิริสริจังพุทธาปัญญานิโนจตารโรนังพันติอายุวันโรสุขังปัจลังสาธุสาธุสาธุวันตาหน่อยก็เนาะวันตามิพันเตสัพพังอาปะลาคังกามัจจะเมพันเตมะยังกัตตังปุญญังอนุโมทิตัพพังสามินากัตตังปุญญังไมหังกัตตังสาธุอนุโมจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุสาธุลวดลายเลือดปิดเลื่อนไปงานอยู่ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่ออาทรวิสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภอทางตรงเจ้าวาดวัดหนองตอกเรื่องการตะลุกประหลัดสุรพงศ์กับชักยกออกมาตั้งหลังนี่เลยยกไปที่รถหลวงพ่อเลยต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลชุดแรกก่อนที่จะได้มอบเกียรติบัตรเนาะเพราะว่าท่านส่วนราชการท่านในอำเภอตลอดจนถึงหัวหน้าส่วนราชการบางท่านเป็นมีการที่จะไปก็จะเป็นการมอบรางวัลก่อนจำนวนซาวรางวัลโดยนิมนต์คณะสงฆ์ได้จับอยู่10แล้วก็ส่วนราชการนี่10ส่วนราชการจะมีท่านในอำเภอโดยรอท่านปลัดอำเภอท่านสิทธิชัยตีสินทรัพย์ท่านในอำเภอโดยรอเป็นประธานท่านประกำนันบุญทรัพย์ประกำนันเย็นประกำนันประพันธ์แล้วก็ท่านนายกร้อยตรีสุรพงศ์จากวังอาจารย์นันดาชัยชนะนายกถนอมกำลังใจท่านนายกว่าที่ร้อยเอกบรรพตวิหกเหินแล้วก็ประธานสภาสมัยอินจิตจำนวน10 ท่านเก็บตัวนะเจ้าหน้าที่ที่จะจับฉลากรางวัลเอาฉลากมาได้ยังฉลากมาก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ได้จับก่อน10เริ่มที่หลวงพ่อพระครูสาธุกิจนันท์แล้วก็ท่านเจ้าคณะตำบลครูบาอาจารย์พระเถระแถวหน้าเนี่ยนะครับพระสงฆ์จำนวน10 รูปครับครูบาอาจารย์จำนวน10 รูปแล้วก็ส่วนราชการจำนวน10 ท่านก่อนนิมนต์หลวงพ่อพระครูสาธุกิจนันท์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอได้หล่อได้ขึ้นบนเวทีได้นั่งเพื่อที่ได้มอบรางวัลเป็นกับศรัทธาญาติโยมคณะกรรมการวัดพรหมมงคลท่าล้อเตรียมตัวที่จะเอารางวัลมาเด้อคณะกรรมการวัดพรหมมงคลท่าล้อมาอยู่ที่รางวัลนี้จำนวนสัก5-6 ท่านจะได้ช่วยกันทยอยครอบครัวต่างๆต่อไปก็ส่วนราชการจำนวน10 ท่านมีท่านนายอำเภอได้หล่อเป็นต้นเป็นประธานจับฉลากแล้วก็ท่านปลัดอำเภอปลัดอาวุโสก็กำนันท่านนายกรัตดาก็กำนันเย็นแสงตะล่าก็กำนันประพันธ์กันธรรมโนว่าที่ร้อยตรีสุรพงศ์กาบวังนายกรัตดาชัยชนะ
นายกถนอมกำลังใจแล้วก็นายกบรรพตวิหกเหินประธานสภาสมัยอินจิตโดยเรียบร้อยแล้วก็ขอคณะกรรมการได้ฟรีเบอร์ไอ้ช่างสลาดิษไปเอาเบอร์ที่ท่านนายอำเภอกำลังจะบอก10เบอร์แล้วก็เตเลยแล้วก็เรียนมาอันนี้จะจับฉลากก่อนแล้วก็จะได้มอบเกียรติบัตรเนี่ยฉลากนี้เป็นปฐมฤกษ์มีรถถีบจักรยานเป็นรางวัลแรกของหลวงพ่อพระครูสุนทรธรรมนิยมที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอไดรอแต่ที่บอกว่าทองคำ5 กิโลเอาทองมาออก2 กิโลพร้อมกับข้าวสาร1 กระสอบเอาย้อนด้วยกันนะข้าวสารกับทองเนี่ยทองอันนี้ทองแท้นี่ทอง2 กิโลได้ข้าวสารด้วยทองด้วยนะครั้งแห่งทองครั้งแห่ง8 กิโลกันเตรียมไว้จำนวน20 รางวัล20หรือว่า20ท่านนายกถนอมเพิ่นเอาเครื่องซักผ้าแต่ว่าผงซักผ้ามีที่คณะสงฆ์เครื่องซักมีที่ท่านนายกแต่เดียวก็จะเชิญท่านมามอบต่อไปต่อไปขอกราบนิมนต์เจ้าคณะตำบลก่อนนะครับจำนวน5 รูปครับนิมนต์แถวหน้าหลวงพ่อจะได้มอบจักรยานรางวัลอื่นๆแถมเก้านิมนต์เจ้าคณะตำบลแล้วกับเลขานะครับครูบาอาจารย์พระมหาเถระนะครับนิมนต์เลยนะครับยืนแถวหน้าเลยนะครับนิมนต์ครับท่านพระครูวรธรรมนาถครับเจ้าคณะตำบลสันติสุขนิมนต์ครับยืนที่รางวัลนะครับอันนี้ทำเป็นรูปแบบก่อนนะต่อไปจะได้สบายง่ายนิมนต์ท่านพระครูวิจารณ์ธรรมทัศน์กับเจ้าคณะตำบลไปรอครับนิมนต์ครูบาอาจารย์ครับท่านพระครูสัมพรยติกิจนิมนต์เลยนะครับท่านพระครูปิยะศรีลวิเชียรกับท่านพระครูกัลยาณประโมทกับท่านอาจารย์บุญช่วยกันนะครับอันนี้ในนามคณะสงฆ์ก่อนคณะกรรมการที่เตรียมรางวัลตั้งหลังพุ่นก็เตรียมสต็อกไว้แห่ง10นะเตรียมไว้แห่ง10รางวัลมีเครื่องซักผ้าของท่านนายกถนอมกำลังใจวิทยุโดยอันนี้10จักรยานนี้ของหลวงพ่ออาตมาจะอ่านอยู่3 ครั้งถ้าใครมีเบอร์แล้วก็เอามาแลกที่ท่านนายกร้อยตรีสุรพงษ์กับพังนี่เป็นธุระต่างนั้นต่อไปจะเป็นรางวัลแรกคือรถจักรยานไม่มียนต์จักรยานธรรมดาจะเป็นการทิปไปนะน้ำมันเป็นซอสเติมคนเดียวหมายเลข22นับ1มาไปรับที่หลวงพ่อเอาเบอร์มาเพียครับเอาเบอร์มาตัวรับเลยนี่ไหนคนไทยโง่จำภาพนี้เนาะต่อไปเป็นพัดลมต่อไปพัดลมที่ท่านหลวงปู่วรธรรมนาถนะครับเบอร์593นับ1 2ยกมือแล้วก็มาไวๆนะถ้าถึง3แบบจะเอาเบอร์ใหม่มาอันนี้ไปรับที่ท่านหลวงปู่วรธรรมนาถ
ขอปัจจัยมาอยู่ตัวท่านพระครูคนหนึ่งยืดเนื้อเพราะว่าเป็นสุภาพสตรี ต่อไปที่ท่านพระครูสถาพรพัฒนรังสีอันนี้เป็นตู้เย็นเนอะตู้เย็นมือถือเนาะสีเขียวแล้วก็มีวิทยุนั่นแหละรางวัลเนาะหมายเลข59นับ1 2อย่างนี้ส่งเสียงมาตัวเองต่อไปเป็นวิทยุที่ท่านพระครูวิจารณ์ธรรมทัศน์วัดไร่พัฒนารามหมายเลข216นับ1 216นับ2มาเว้ย216ต่อไปอันนี้เป็นข้าวสารวัดบ้านปูอินแล้วก็ทองแห่ง2 กิโลเนาะทอง2 กิโลจะเอาไปทอดกันจะเอาไปแกงกันก็แล้วแต่เนาะได้รับแมลงนี้แน่นอน310ที่ท่านพระครูมนัสสุทธิกรเนอะ310นับ1 2เอามาเลยมีตัวตนอันกับยกมือด้วยเนอะต่อไปเป็นหม้อหุงข้าวของวัดสิริมังคลาจารย์รับที่ท่านพระครูสังวรยติกิจวัดใหม่หนองหอยอันนี้เป็นหม้อหุงข้าว571นับ1ท่านขอแบ่งไปคนเดียวเนอะแบ่งไปเอาล่างไว้นี่1 กิโล571นับ1 571เอามา571ที่ป้องเข้าของวัดสิริมังคลาจารย์ท่านพระครูสังวรยติกิจต่อไปเป็นพัดลมรับที่ท่านพระครูปิยะศิลวิเชียรวัดปราง193นับ1นับ2นับ3สลักสิบหมายเลขต่อไปพอเบอร์ดีๆเนอะนับ3เตื้อพอนะหมายเลข968แสดงว่าคนมา900 คน968นับ1มา968พัดลมที่ท่านพระครูต่อไปที่ท่านอาจารย์บุญช่วยเป็นกระติกต้มน้ำเนอะกระติกต้มน้ำหมายเลข380นับ1 380นับ2ส่งเสียงตัวยกมือตัวท่านเดียวมาน่ะต้องพอขีดตัวเลข6กับเลข9พอขีดแล้วลูก380นับ2 380นับ3หมดต่อไปหมายเลขที่จะแตงเนอะที่ท่านอาจารย์บุญช่วยเป็นกระติกต้มอันนี้หมายเลขอย่างพอดีๆต้องยกมือมาด้วยกันเหยียบไปแล้วไปเอายกมือเรื่องกินดูแล้วลูกคนรับตัวถ้ายกมือกับสามลูกร้อนเป็นอย่างได้ไปกรรมการยกไปข้างบนบอกว่าการยกไปตัวบนไปเลยอุ้มลูกตัวนี้อุ้มเอากระติกไปส่งข้างบนผู้ช่วยอุ้มกระติกไปส่งข้างบนเลยบริการประชาชนนั่งไป
นั่งอยู่ที่ไหนก็ไปเป็นเพื่อนนั้นเอาต่อไปพัดลมที่ท่านพระครูวัดห้วยแก้วเนอะอันนี้ท่านพระครูกัลยาณประโมทหมายเลข555ตอง5เลยประหยัดไฟเลยนี่นะเบอร์53ตัว555นับเดิม555นับ2ยกมือตัวเองหรืออันกันเอาไปต้องยกมือมาอันมาท่านพระครูกัลยาณประโมทไปตั้งหน้าเลยไปตั้งหน้าต่อไปที่ท่านอาจารย์พงศกรกัลยาณธรรมโมวัดบางสำป้องอันนี้เป็นโรงซักผ้าหมายเลข403นับเดิม403นับ2ยกมือตัวเนอร์403นับ3จุกสลัก10ไปยกมือตัวก็ยกมือตัวนะบาฮานะยกต้องยกมือตัวต่อไปเอา10รางวัลเอามาไว้เลยเป็นหัวหน้าส่วนราชการมีท่านนั้นเป็นต้นเอาเรียงไปรถทีไว้หัวท่านนั้นต้องรถทีเอารถทีไว้ตำบลอันนี้10รางวัลเชิญท่านในอำเภอในรอท่านปลัดอาวุโสท่านปลัดสุทธิชัยตรีสินศักดิ์และจำนวน10ท่านที่ได้อ่านชื่อเตกีพระกำนันบุญทรัพย์พระกำนันเย็นพระกำนันประพันธ์ท่านนายกโดยรอว่าที่วัดมีสุรพงศ์กับวังนายกรัตดาชัยชนะนายกถนอมกำมาใจแล้วก็นายกบรรพตนิหกเหินท่านประธานสภาสมัยอินจิตจำนวน10ท่านนายกก็จะเพิ่มรางวัลเนอะให้จับได้ที่เบอร์นายกสุรพงศ์กับวังนี่เพิ่มแบบ1,000 บาทเนอะโอ้ไอ้ซ้ำยงเนาะเอาเป็นโจ๊กนี่นะต่อไปจะเป็นรางวัลของหัวหน้าส่วนราชการท่านในอำเภอโดยหล่อมอบเบอร์ที่409เป็นรถทิพย์ยกมือตัวเองนับ1 2 3โอ้โหอันนี้เป็นรถทิพย์เดี๋ยวท่านในอำเภอบอกต่อไปที่ท่านปลัดอาวุโสท่านสุทธิชัยตรีสินศักดิ์เบอร์622เบอร์622นับ1เบอร์622มาต่อไปของนายกรัตดาชัยชนะเป็นพัดลมเนอะ503นับ1 5เอามาเลยต่อไปที่ท่านนายกบรรพตวิหกเหินท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสันติสุขอันนี้เป็นผมซักผ้าเนอะแต่ว่าเครื่องซักผ้ามาเอาที่ยังทำไม่ต้องเบอร์622นับ1 622นับ2 622ยกมือไม่มีต่อไปเบอร์นี้แต่315มาเลย315นับ1ที่นายกสันติสุขเนอะ315นับ2 315แม่นก่อนนะเคยยกมือเจอกันลูก
เรียกว่าหลดไปเอาน้ำหรือหลดเข้าห้องน้ำงงต่อไปเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มที่ท่านนายกสุรพงศ์กล่าววางพร้อมกับเงินแถม 1,000 บาทเด้อหมายเลขที่ออก948นับหนึ่งช่วยกันถ้าเปิดยกมือก็บอกว่ามีนับสองมีอันนี้ว่าที่ร้อยตีส่วนพงศ์กล่าววางถ้ามีเวลานั่งเขาก็สัมภาษณ์หน่อยอันนี้สัมภาษณ์นะฝนจะตกต่อไปที่ประธานสภาสมหมายอิ่มจิตอันนี้เป็นตู้เย็นมือถือหมายเลข940นับหนึ่ง940นับสอง940นับสามหมดสิทธิ์351ที่พ่อกำนันบุญทรัพย์ปัญญา351กับสมหมายอิมจิตตอนนี้ก่อน351นับหนึ่งมาแล้วเดี๋ยวรอแห่ง4ท่านเอาไว้หน่อยเอาเบอร์มาแห่ง4อีก4ท่านที่พ่อกำนันบุญทรัพย์ปัญญาหมายเลข990เดี๋ยวส่วนราชการมอบเกียรติบัตรกันครับเดี๋ยวหนึ่งขอเวลาหน่อยเดี๋ยวขอมอบเกียรติบัตรแล้วก็จับฉลากเป็นช่วงสุดท้าย990นับหนึ่ง990นับสองมีต่อไปที่พ่อกำนันเย็นแสงตาล่าต่อไปที่พ่อกำนันเย็นแสงตาล่าเนอะ710นับหนึ่ง710นับสองปุ๊บได้ปลวกแล้วนะ710ปลวกบ้านสำหรับหักกับกำนันจอมพอดีเพราะนั้นจะเพิ่มแบบสัก500มาได้นะต่อไปที่พ่อกำนันประพันธ์เนอะพ่อกำนันประพันธ์นี่เป็นพัดลม467ที่พ่อกำนันตำบลสองแควนับหนึ่ง467นับสอง467นับสามมีเนาะของนายกถนอมพ่อกำนันเบอร์พ่อกำนันต่อพัน853นับหนึ่ง853นับสอง853นับสามสารสิทธิ์แค่ใหม่นะเอาจดได้ก็ต้องการนะเดี๋ยวอยู่ตรงบนไปกันตัวเมาไปกินโรงงานอันนี้ที่พ่อกำนันประพันธ์กันทั้งมันโลพ่อกำนันตำบลสองแควรางวัลส่วนราชการสุดท้ายเลยเป็นเครื่องซักฟ้าใหญ่
ซักผ้า2 ถังก็ได้ไปซักแมลงนี่เลยใจมาได้ก็ติดไปเปลี่ยนติดท่านนายกใช้ได้ก็ได้ใหม่เซ็งเลยเนาะหมายเลข694นับ 1นับ 2มาอันนี้เครื่องซักผ้าที่ท่านนายกถนอมกำลังใจเรียบร้อยต่อไปเราจะมอบเกียรติบัตรก่อนที่จะมอบเกียรติบัตรนี้กับทางสภาองค์การบริหารส่วนตำบลในหล่อโดยประธานสมหมายอิ่มจิตจะได้ถวายปัจจัยสนับสนุนโครงการต่อถวายที่หลวงพ่อประธานสงฆ์มอบต่อไปที่ท่านรักษาการเจ้าวาดวัดพรหมมงคลต่อไปก็ขอเจริญพรเชิญทีมสภาได้ถวายที่หลวงพ่อครับเราก็จะได้มอบเกียรติบัตรต่อไปทางท่านเลขาเจ้าคณะตำบลทุกตำบลกับไปเกี่ยมคณะสภาที่จะรับเกียรติบัตรเลยนะอันนี้บนท่านเลขาเจ้าคณะตำบลไปเกี่ยมสภาเลยนิมนต์นะครับไปประจำทุกตำบลเลยนะครับยืนเป็นแถวเลยอาจจะเริ่มพรเลยถวายนั่งเวลานี้เลยป่วยหน่อยเนาะทีมสภาถวายเลยจะได้มอบเกียรติบัตรต่อไปจะเป็นการมอบเกียรติบัตรอุบาสกอุบาสิกาดีเด่นหลังจากนั้นต่อท่านนายอำเภอพร้อมกับท่านสาธารณสุขอำเภอจะได้มอบเกียรติบัตรคนหัวใจเพชรที่ปวารณามดไล่ตลอดพรรษาต่อจากเกียรติบัตรอุบาสกอุบาสิกาดีเด่นตำบลในรอเขต1เตรียมตัวนะวัดอรัญญวาสบ้านฤาษีบ้านห้วยแก้ววัดเขาป้อมพรหมมงคลพระล้อมไร่พัฒนารามและสำนักสงฆ์บวกบงเตรียมตัวนะยืนเลยถ้าประมาณชื่อวัดเรายืนเลยว่าถ้าไม่มีชื่อวัดก็ยืนขึ้นเลยวัดอรัญญวาสบ้านห้วยแก้วบ้านฤาษีวัดเขาป้อมพรหมมงคลพระล้อมไร่พัฒนารามบวกบงถ้าได้ยินชื่อแล้วชื่อวัดก็ยืนขึ้นเลยนะต่อไปจะเป็นการมอบเกียรติบัตรอุบาสกอุบาสิกาดีเด่นของคณะสงฆ์อำเภอระนองดังต่อไปนี้นายปั่นแก้วอามาบงนางสุกัญญาแก้วสุยักษ์ป้อคำตันสุขใสแม่อารีสุขใสป้อเจริญตาปังแม่บุญศรีปาน้อยวัดวังขับป้อมนายพงแสนสันตานนท์นางวรรณาปิตะสงฆ์วัดพรหมมงคลพระล้อป้อสุทัศน์โกษาแม่เทียมโกษาวัดไร่พัฒนารามนายตุ้ยแสงแก้วกุ้งนางวังแสงแก้วกุ้งสำนักสงฆ์ป่าบวกบงพ่อบุญรักศรีบุญเรืองแม่สิริพรกับแก้วต่อไปเป็นคณะสงฆ์ตำบลในหล่อเขต2วัดป่าอภวังวัดดอนชื่นวัดฟ้าหลังวัดเหล่าเป้าวัดสิริมังคลาจารย์สว่างมงคลธรรมโทษมืดดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ร้อยตรีหัสดีสุภาพจน์แม่ล่าคำดึงยอมวัดดอนชื่นนายเฉลิมสุใจจานางนิตยามณีวังวัดฟ้าหลังร้อยตำรวจตรีบุญศรีพิชัยนางบุญศรีคำแดงวัดเหล่าเป้านายประพลชายานางเขียวแก้วฟู
วัดสิริมังคลาจารย์นายพงศธรคำเสนนางเพ็ญสิริใสด้วงสำนักสงฆ์สว่างมงคลธรรมนายเอกกับพบมณีชนติวงศ์นางสุดาพรต่อโชติสำนักสงฆ์โพกมือนายสมบูรณ์ภูทรใจนางสมจิตอาริโอคณะสงฆ์ตำบลในหล่อเขต3วัดพระธาตุดอยน้อยวัดปากทางเจริญวัดหนองหอกวัดสันขยอมวัดพระธาตุดอยหล่อสำนักสงฆ์บนอาทิตย์ถ้าได้ยินชื่อวัดก็ยืนขึ้นเลยได้ยืนขึ้นก่อนเนาะถ้าอ่านชื่อก็เดินไปนายเป็นทัพเจริญนางบุภาเพิ่มพูนพิพัฒน์นายภูวดลพรหมทานางจุลลักษณ์แสนปุกนายพบแสนปุกแม่จำปาแสนปุกนายรณพงษ์ปัญญานางแสงวันปัญญานายกอบแก้วศรีสุภานางเพ็ญใจยปังนายทรัพย์คำเสร็จนางเพียรศรีประทุมธาคณะสงฆ์ตำบลยางครามถ้าได้ยินชื่อวัดก็ยืนขึ้นเลยได้วัดบ้านถ้ำวัดใหม่พัฒนาวัดยางครามวัดหนองลั่ววัดดอนชัยวัดศรีแดนเมืองวัดเชตวันวัดศรีสายโกนวัดบ้านถ้ำถ้าบัดชื่อบัดตรงบัดเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวต่องานเลขาไปสลับที่หน้าคุณเอาทับไปก่อนนะโยมนะรับไปก่อนแล้วก็ต่องานเลขาไปสลับตอนที่เป็นหน้าโต๊ะคุณเอานายสิงห์แก้วปันเรือนนางสุวรรณศรีวัดใหม่พัฒนานายวันยี่ทัพรานางเพชรชยาวัดยางครามนายเสาขัดตันตุ่นนางจับตุ้ยแสงตะล่าวัดหนองรั่ว รับก่อนแม่รับก่อนรับไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนก็ได้รับไปก่อนเอาต้องรับไปก่อนชื่อบัตรตรงบัตรเป็นอย่างเดียวเราค่อยเอามาเปลี่ยนป้อกาคำสุขธรรมนางบัวไหลปาตังบุญวัดศรีแดนเมืองนายประเสริฐพรหมเทพนางแสงเรือนพรหมเทพวัดเชตวันนายกองคำตัววงคำ2 อันต้องไปเอาก่อนต้องไปเอาก่อนวัดศรีสายโตนายไพบูลย์ปุณมาวังนางจากเพ็ญมาตังบุญคณะสงฆ์ตำบลสันติสุขวัดคันธวาสวัดใหม่หนองหอยวัดหนองเหนียงวัดป่าลานวัดศิลามงคลวัดห้วยดินจีและวัดป่งจอไปยินชื่อแล้วก็ยืนขึ้นเลยชื่อวัดคันธวาสนายสุรพลเขียวคำสุขนางคำปังบุญตะเรืองวัดใหม่หนองหอยนายก่อมีคณะนางบรรจบแดงวงวัดหนองเหียงนายบุญเลิศบุญวงนางบุญมีอินผาวัดป่าลานนายบุญเลิศหลุยจักวันนางสุขนำกัวัดศิลามงคลป้อวิสมปัญชัยนางจารุวรรณคำก้อนวัดห้วยดินจีป้อโอนทิพราแม่อารีชัยสมชื่อวัดป่งจอนายแก้วสุดแสงตานางอรสาแสงบุญคณะสงฆ์ตำบลสองแคววัดพระธาตุโขงขาววัดทุ่งทอวัดหลังถ้ำวัดสองแคววัดป่าลานวัดหัวขวางสถานที่ทับแล้วนั่งกันนั่นแต่เดี๋ยวพระสงฆ์คนไปสลับถ้าเอาไปอู้กันเดี๋ยวถอดเกียรติบัตรคืนนะอุบาสกอุบาสิกาที่เด่นทับแล้วก็อู้สูงที่สุดเดี๋ยวเอาเกียรติบัตรคืนนะเดี๋ยวเอาเกียรติบัตรคืนจะได้รับดีเด่นนะ
วัดพระธาตุของขาวก็มาชุ่มใจนางจันทาคำจันทร์ขอเลขาตำบลไปดูแลเลขาเจ้าคณะวัดทุ่งท้อนายบุญเรืองชัยเมืองศรีนางรัชนีชัยเมืองศรีวัดหลังถ้ำก็นางประพันธ์หม่อนแก้วป้าทองเข้าซอยหลังถ้ำวัดสองแควป้อป่าคำจัดแม่ศรีพันธ์คำจัดวัดปารามนายชาญชัยตะเสานางกัญจนาแก้วเก๋วัดหัวขวงป้อนางสมานชมพูศรีแม่คำแปลงแก้วใจชื่อสุดท้ายที่คณะสงฆ์ตำบลสองแควตอนนี้ยังบ่ต้องแลกเจเนยังบ่ต้องแลกปฏิบัติเตือนเอากรรมไว้ท่านก่อนใจเย็นๆคน60 คนบ่ได้ในตำบลเดียวกันนะเดียวก่อนนะท่านเลขาเดียวก่อนยังบ่ต้องแลกเตือนต้องคุณเจ้าสถานั่งก่อนเอาขึ้นแล้วโอ้ก่อนแรกบัดใจจื้อเอากรรมไว้ท่านก่อนบัดเอารักษาไว้ทุกคนตำบลแต่ละตำบลก็เร็วรู้จักกันอยู่รู้จักกันอยู่เป็นยังนิมนต์ท่านนั่งก่อนท่านหนองร่วงเดี๋ยวไปแรกนี่แล้วก็จะกลับหมดกันเดี๋ยวสักกรรมต่อไปจะเป็นการมอบเกียรติบัตรผู้นำองค์กรที่เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมปวารณาตนต้องเล่าตลอดพรรษา 2567 เจริญพรเชิญท่านนายอำเภอเลยหล่อนายมานิดไหวไวเป็นผู้มอบต่อเจริญพรที่หน้าประลับพิธีที่หลวงพ่อท่านนายอำเภอจะได้มอบลำดับต่อไปท่านที่เป็นผู้นำองค์กรแบบอย่างที่ดีในสังคมตำบลเลยหล่อเจริญพรนายบุญทรัพย์ปัญญาประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเลยหล่อนายบัณฑิตหมีคณะเจ้าหน้าที่ลูกจ้างองค์การบริหารส่วนตำบลเลยหล่อนายสุทธิชัยตรีศิลป์ศักดิ์ปลัดอาวุโสอำเภอเลยหล่อตำบลยางคลามนายเจริญหลุยจำวันผู้ใหญ่บ้านแม่อาวนายสุขคำพุทธคำฟูผู้ใหญ่บ้านศรีแดนเมืองตำบลสันติสุขว่าที่ร้อยเอกบรรพตวิหกเถินนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสันติสุขนายธงชัยกันทับใจผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลตำบลสันติสุขตำบลสองแคว นายจรัญปิ่นสายผู้ใหญ่บ้านบ้านกลางตำบลสองแควนายอานนท์อินใจคำผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าลามตำบลสองแควลำดับต่อไปเป็นผู้ที่จะได้รับเกียรติบัตรคนหัวใจเพชรจำนวนชาวหมู่บ้านในจำนวน54หมู่บ้านในอำเภอไดหล่อเริ่มต้นที่ตำบลไดหล่อดังต่อไปนี้บ้านสันหินนายพิพัฒน์มานาตาบ้านเหล่าป่วยนายจิรายุมณีวันบ้านเหล่าเป้านายสนเรือนรักเรานายชลินรัตนพจน์บ้านปากทางเจริญนายหนึ่งศรีวิชัยบ้านห้วยโจ้นายสมพงษ์อินตวงศ์บ้านดอยหล่อนายธีรพงศ์กุยแก้วบ้านวังขำป้อมพ่อหลวงวีรพงศ์อินตปานบ้านดงป่าหวายนายโชคกิตติตานายบรรจงกิตติตาบ้านปากทางสามัคคีนายไลใจวงแก้วบ้านท่าโชคนายสรายุทธอินตวงศ์บ้านดอยน้อย
นายสงวนบงษาฟักบ้านห้วยทางนายเจริญบุญติดบ้านสิริมังคลาจารย์นายสมพงษ์ยุงแก้วบ้านหลังม่อนนายรุ่งโรจน์ปารมียอบ้านห้วยเปายงพ่อหลวงบุญศิลป์ปันมาเรือนบ้านไร่พัฒนานายถาจอมงบ้านใหม่พัฒนานายใหญ่เรือนรักเราบ้านโคกเสือพ่อหลวงจรัญทรเทพบ้านท่าล้อพ่อหลวงวิชัยจอมใจตระกูลบ้านห้วยทรายนายวันชัยตุ้ยดงบ้านไร่สว่างอารมณ์นางปาลิดาอาทิตย์โชติจินดาบ้านวังพันทองว่าที่ร้อยตรีสุรพงศ์กาบวังอันนี้เป็นตำบลใบหลอกบ้านไร่บนนายชาญชัยธรรมดาบ้านดอนชื่อนายอมรพลวันบ้านเวียงทองนายมานิตจันทร์สิริบ้านไร่บวงโมงนายอุดมชัยศิษย์จำนวน26หมู่บ้านต่อไปเป็นตำบลยางคามนะจำนวน11หมู่บ้านตำบลยางคามบ้านห้วยน้ำขาวนายเทียมโกดแก้วบ้านใหม่พัฒนานายกมลจันทร์ศรีมุ้ยบ้านยางคามนายอนุชาจิตตาดูบ้านห้วยรากไม้นายพลจันทร์ศรีมุ้ยบ้านดอนชัยนายศรีวัยจิตตาดูบ้านศรีแดนเมืองนายจิรศักดิ์สุภานันท์บ้านแม่อาวนายอาคมแจ่มใสบ้านดอนชัยนายดวงจันทร์ปัญญาบ้านห้วยรากไม้บนนายบุญเทียนต่อคำบ้านพนังนายประพันธ์สิงห์แก้วบ้านหนองม่วงนายจรัญบุษยาต่อไปเป็นตำบลสันติสุขบ้านสันปะค่านายรัฐพงศ์ดำรงกิจพาณิชย์บ้านหนองเหียงนายกำพลวงคำมูลนายสมบูรณ์คำก้อนบ้านพุกปุยนายวิชาล่าสุธรรมบ้านศพอาวนายดวงจันทร์ปวงกองตังบ้านสันนกแก้วนายบนเทียนปันเจิงบ้านใหม่หนองหอยนายปุ๊บสัตมั่นบ้านโป่งจ้อนายภูลศักดิ์กรแก้วบ้านใหม่ป่าตึงนายวันชัยภาวันนัทบ้านสันติสุขนายอุทัยปัญญาต่อไปเป็นตำบลสองแควตำบลสองแควบ้านแม่ขามนายสำราญสุทธนวงศ์บ้านตุ้งท้อนายเสรีสิทธิมาบ้านท่ามะโอนายเศรษฐวุฒิแถวถาธรรมบ้านกลางนายสมานลอยมาปิงบ้านสองแคว นายสุพรวงขัดบ้านหัวควงนายณรงค์ถาวันบ้านป่าลามนายพรมีมาบ้านสามหลังนายสมบัติธรรมใจอันนี้เป็นตำบลสองแปดกับเรียบร้อยสำหรับเกียรติบัตรอันนี้คนหัวใจเพชรปวารณางดเหล้าตลอดพรรษา3 เดือนปีหน้าก็จะเป็นสุภาพสตรีแล้วปีนี้เป็นสุภาพบุรุษปีหน้าจะเป็นสุภาพสตรีส่วนใหญ่สุภาพสตรีนี่ก็เป็นงดตลอดชีวิตก็มีตลอดพรรษาไม่ใช่ว่าวันที่17แมลงโสมตากอื่นก็ได้ยึดบัตรคืนยึดเกียรติบัตรคืนออกภาษาแล้วใช้โยอีกได้นะขออนุโมทนาหลังจากที่ได้มอบเกียรติบัตรเรียบร้อยแล้วก็
จะเป็นการมอบปัจจัยวัดช่วยวัดของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ตีหลวงพ่อพระครูอาภรณ์วิสุทธิคุณแต่หลวงพ่อได้ปูไปตะกี้จะเป็นการมอบปัจจัยจำนวน3 วัด4 วัดเตรียมตัวเด้อปัจจัยวัดช่วยวัดวัดทุ่งท้อ2 แควหนองหอกและสำนักปฏิบัติธรรมเทพศิษย์อาจารย์เตรียมตัวมาใกล้ๆเดี๋ยวจะได้บอกสำหรับการบันทึกภาพนี่การเดียวกิจกรรมหลวงพ่อเพื่อโอวาทเสร็จแล้วโมจะได้น้องมาบันทึกภาพที่รักตำบลจะไปฝากเมืองได้เลยห้าปฏิบัติแล้วจะไปฝากปิ๊กจะนะเหมือนปิ๊กเตือนเดียวบันทึกภาพที่รักตำบลต่อไปเป็นการมอบปัจจัยวัดช่วยวัดคณะสงฆ์จากวัดเชียงใหม่มอบปัจจัยวัดช่วยวัดที่น้ำท่วมในอำเภอแม่หล่อจำนวน4 วัดนิมนต์วัดทุ่งท้อนิมนต์ครับวัด2 แคววัดหนองหอและสำนักปฏิบัติธรรมพระเทพศิษย์อาจารย์นิมนต์นะครับอันนี้โครงการวัดช่วยวัดได้มอบไปวัดละ10,000 บาทต่อไปจะเป็นการประเคนต้นของคณะกรรมการพรหมมงคลท่าล้อมาทยอยต้นเดี๋ยวจะนิมนต์คณะสงฆ์ครูบาอาจารย์แต่ละวัดผู้นำชุมชนทีละตำบลไปเคนต้นที่หลวงพ่อแล้วหลวงพ่อก็จะได้ให้โอวาทคือก่อนถึงจะมอบจับฉลากรางวัลปิดท้ายศรัทธาพร้อมหรือยังเป็นยังผมม่วนไปยังต่อไปขอนิมนต์ครูบาอาจารย์เชิญผู้นำชุมชนตำบลได้รอเขต1ครับนิมนต์ครับคณะสงฆ์ครับตำบลได้รอเขต1เอาต้นมาประเคนตีหลวงพ่อครับนิมนต์เลยครับได้รอก่อนนะครับผู้นำชุมชนก็ได้นิมนต์ครับพระสงฆ์เจ้าว่าผู้นำชุมชนวัดอารัญญาวาสม่อนฤาษีม่อนห้วยแก้ววังขับป้อมพรหมมงคลท่าล้อแล้วต่อไร่พัฒนารามศรัทธาเอาต่อ5 ต่อเอาไปศาลาก็เหมือนอ้อมตั้งหลังศาลาดิอ้อมไปตั้งหลังเนี่ยเอาไปนับศาลาเพื่อวัดไผ่วัดมันนะครับปุ่นทับเกณฑ์แล้วศรัทธาเอาไปที่ในศาลาเพื่อในศาลาเพื่ออันนี้คือเจ้าว่าไปควบคุมทางในศาลาเพื่อนะครับเอาไปตามรางวัลให้นะครับทับต่อไปแต่ก็ได้รอเขตทับต่อหลวงพ่อแล้วก็เอาไปในศาลาเพื่อนะครับเนี่ยเพื่อเจ้าว่าเป็นผู้นับตัวแทนเจ้าว่านับวัดแต่ละวัดไปแล้วก็เพื่อเลขาอำเภอบันทึกนะครับวัดนั้นจำนวนเท่าใดต่อไปเป็นตำบลได้รอเขต2วัดป่าอัมพวันวัดดอนชื่อวัดฟ้าหลังวัดเหล่าเป้าวัดสิริมังคลาจารย์สว่างมงคลธรรมโทษเมื่อและสำนักเทพศิษย์อาจารย์ตำบลได้รอเขต2เอาประเคนที่หลวงพ่อ
รับแล้วก็เอาไปอ้อมกันกับเต็นท์รางวัลนี่หนึ่งแล้วต้องเอามาจ่ายกันหน้าผู้รับผู้ใช้เอาไปตั้งหลังต่อไปเป็นตำบลในหล่อเขต 3วัดพระธาตุดอยน้อยวัดปากทางเจริญวัดหนองหอกวัดสังขยอมวัดพระธาตุดอยหล่อและวัดบนทาทิพย์ตำบลในหล่อเขต 3ประเทศที่หลวงพ่อก็ส่งต่อไปคณะกรรมการเอาช่วยกันท่านเลขาไปดูแลในศาลาด้วยท่านเลขาเลย ต่อไปเป็นตำบลยางคามวัดบ้านถ้ำวัดใหม่พัฒนาวัดยางคามวัดหนองลั่ววัดดอนชัยศรีแดนเมืองเชตวันและศรีสายมูลตำบลยางคามนิมนต์นะครับขอเจ้าวาดต่อสภาตัวแทนเดี๋ยวในศาลาก็เปิดเอาไปในศาลาที่ศาลาที่จัดสีที่ทำพิธีอันนี้มันเสียงดังมันยุ่งมันทำที่นี่มันจะยุ่งเอาไปศาลาก็ได้เพราะว่าเลขาเจ้าคณะอำเภอก็มีพุทธนับใส่ซองวัดแต่ละวัดไหนวัดมันเอาไปพุทธนั่นเอาไปนับในศาลาพุทธยกไปน้อยก็ใช้ไก่ขนาดยกไปต่อไปเป็นตำบลสันติสุขวัดคันธวาสวัดใหม่หนองหอยวัดหนองเหียงวัดป่าลามวัดศิลามงคลวัดห้วยดิบจีวัดปงจ้อนิมนต์ครับแล้วก็เชิญตำบลสันติสุขหลังจากที่ได้ไปเป็นแล้วก็ท่านนายอำเภอจะได้อุจจาพบปะเล็กน้อยแล้วหลวงพ่อจะให้พรโอวาทรับพรจากพระสงฆ์ทั้งนั้นแล้วก็อีตังวันตาแล้วก็จับฉลากสุดท้ายตำบลสันติสุขครับอ้อมที่เต็นท์รางวัลนี่เลยแล้วต่อไปในศาลาซองมีที่ท่านบันใหม่เขียนชื่อวัดจำนวนเท่าใดครับท่านเลขาอำเภอจะได้รวบรวมครับต่อไปเป็นตำบลสองแควสุดท้ายวัดพระธาตุโขงขาววัดทุ่งทอวัดหลังถ้ำวัดสองแคววัดป่าลามวัดหัวกวงอันนี้ตำบลสองแควแต่ที่เหลือก็ยกมาเลยที่เหลือก็ยกมาวัดใดที่เจ้าวาดคนไม่ได้มาเขาก็เกณฑ์แตกไปแล้วไม่นับในศาลานับเสร็จเรียบร้อยก็เอาใส่ซองรวบรวมเขียนจำนวนใส่หน้าซองแล้วก็ให้เลขาเจ้าคณะอำเภอรวบรวมจะได้แจ้งต่อไปเอาย้ำได้ปอนด้วยนะสถานเดี๋ยวจะเอาปอนให้กับเอาปอนแล้วก็จะได้อินตามอยากน้ำวันตาหลวงวันตาน้อยขยับอุบาสกเป็นลึกนะอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเป็นลึกชดไปโรงทานคุณกันอ๋อใจเย็นๆปีหน้าเขาก็แจกเกียรติบัตรสุดท้ายดีกว่าเนาะแจกรางวัลแล้วก็แจกเกียรติบัตรได้แจกเกียรติบัตรแล้วก็สวีก็ได้เดี๋ยวเป็นยังตั้งนับก็นับไปเนอสถานเนอ
ต่อไปจะเชิญท่านในอำเภอเชิญท่านในอำเภอโดยหล่อท่านในอำเภอมานิดไหวไวได้อู้ได้จ่าได้พบปะสถาญาติท่านในอำเภอจะได้อู้จ่าสักเล็กน้อยประกอบหลวงพ่อจะได้เพื่อโอวาทพระสงฆ์จะได้เพื่อปอนต่อไปกับมาตรการที่เราชำระเลยเดี๋ยวเราไปรับเอาส่วนที่ดูที่โรงครับจะมีท่านพี่น้องชาวเลยครับผมนายด้วยเลยตลอดนะครับวันนี้ก็ดีใจนะครับได้มาร่วมกับโครงการธรรมะสัญจรภาคภาคอีสานของคณะสงฆ์เลยหลอกนะครับก็นะครับวันนี้ก็จะมีข้อราชการนะครับมาแจ้งให้พี่น้องทราบสองเรื่องครับเรื่องแรกก็คือทางคณะสงฆ์เพื่อนเป็นหลักนะครับเรื่องทางอำเภอนะครับก็จะมีการทำพิธีตักบาตรเทโวโลมาได้นะครับที่เชิญบันไดวัดบันไดพระธาตุน้อยนะครับในวันศุกร์ที่18 ตุลาคมนะครับคือศุกร์หน้าครับซึ่งทางอำเภอจะได้จัดกิจกรรมจิตอาสานะครับไปทำความสะอาดทำบริเวณงานเพราะว่าทางอำเภอร่วมกับคณะสงฆ์ได้กับเชิญท่านที่วัดโพธิพิถาวรท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นประธานในพิธีตำบลตะวันเทโวโลนะในวันนั้นนะครับเรื่องที่สองครับเรื่องที่แก้ให้ทราบก็คือทางอำเภอนะครับร่วมกับในกองส่วนท้องถิ่นนะครับตั้งแต่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่อบต.เทศบาลพื้นที่นะครับส่วนราชการแล้วก็รวมกำนันผู้บ้านของอำเภอครับจะได้จัดมหกรรมของดีตลอดขึ้นณบริเวณตรงข้ามทางเข้าที่วัดพระเพิงซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการปรับสถานที่อยู่นะครับก็จะมีมหกรรมสินค้านะครับของดีที่ผลิตในบริเวณหลอกนะครับไม่ว่าเป็นภาคอุตสาหกรรมก็ดีภาคเกษตรกรรมก็ดีมาแสดงมาโชว์แล้วก็มาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมถึงพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงตั้งแต่วันที่21ถึงที่29 ตุลาคม 2567นะครับซึ่งเท่าที่ทราบนะครับก็จะมีศิลปินดังๆนะครับก็จะมีพงศิษฐ์ชมพีนะครับมาวันที่22มีมีตลาดแตกมาวันที่24นะครับแล้วก็ผู้จ๋าลองใหม่นะครับมาวันที่29นะครับนอกนั้นทุกคืนนี้จะมีการประกวดที่ดาโดยหล่อประกวดร้องเพลงกำนันผู้ใหญ่บ้านเอาคนของถิ่นแล้วก็ประกวดลำวงย้อนยุคนะครับรวมถึงนะครับการประกวดพืชผลทางการเกษตรนะครับแล้วก็แสดงโชว์มหกรรมสินค้ามากมายนะครับก็เชิญชวนนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็ไปร่วมชมงานได้นะครับที่บริเวณสนามตรงข้ามที่ว่าการอำเภอนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องสำคัญซึ่งเราประสบอุทกภัยในช่วงประมาณ3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งเมื่อสักครู่นะครับทางผมก็ได้เช็คข่าวกับทางจังหวัดแล้วนะครับตอนนี้ทางจังหวัดได้ประกาศภัยให้กับพื้นที่ของอำเภอเราครบทั้ง3 พายุแล้วพายุทั้ง3 ลูกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะสามารถให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยได้นะครับเท่าที่ทราบนะครับตอนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกณฑ์เพิ่มเติมที่เห็นก็คือมีการ
ให้นะค่าล้างบ้านพักอาศัยนะครับเป็นตัวเลขคือบ้านละ10,000 บาทนะครับแล้วก็ให้การช่วยเหลือบ้านที่น้ำท่วมเกิน24 ชั่วโมงนะฮะจากเดิมที่รัฐบาลเคยตั้งไว้ที่ครัวเรือนละ 5,000 บาทนะครับแต่ว่ามีข่าวว่าอาจจะเพิ่มนะครับแล้วก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับตอนนี้ทางอำเภอก็ได้สั่งให้ปลัดอำเภอผู้รับผิดชอบในตำบลนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าคณะทำงานที่จะไปสำรวจนะครับว่าบ้านหลังใดนะครับที่ประสบอุทกภัยครั้งที่ผ่านมาได้บ้างนะครับแล้วก็จะมีประชุมนะฮะระดับประชาคมระดับหมู่บ้านระดับตำบลแล้วก็รีบส่งขึ้นมาอย่างทางตชปอของอำเภอนะครับเพื่อจะรวบรวมนะครับรายงานไปที่จังหวัดคือกชปจเพื่ออนุมัติให้การช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดซึ่งในปีนี้นะครับทางจังหวัดเชียงใหม่แจ้งมาว่าอาจจะไม่รอให้ครบทุกตำบลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอำเภอของเราเนี่ยนะครับท่านที่ประสบสาธารณภัยท่านรีบไปลงทะเบียนที่องค์กรปกครองท้องถิ่นที่ท่านอาศัยอยู่นะครับแล้วก็รีบแจ้งทางผู้นำหมู่บ้านคือท่านผู้ใหญ่บ้านให้ประชาคมรับรองนะครับทางท้องถิ่นจะร่วมกับปลัดผู้รับผิดชอบในตำบลของผมเนี่ยนะครับรีบการทำเอกสารทำรายงานแล้วก็แจ้งไปยังอำเภอเพื่อประชุมพิจารณาให้ความเห็นชอบนะก็จะได้รีบรายงานไปยังจังหวัดเพื่อให้การช่วยเหลือนะครับกับท่านที่ประสบอุทกภัยที่ผ่านมาอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็คงจะมีเรื่องที่จะมาแจ้งให้พี่น้องประชาชนนะครับทุกท่านได้รับทราบในเบื้องต้นในที่ต่อครับขอบคุณครับตบมือให้ท่านนายอำเภอบ้านบางโมทนากับท่านนายอำเภอได้รองนายมานิดไหวไวที่ได้เสียสละเวลามาร่วมกิจกรรมกับคณะสงฆ์ในวันนี้ต่อไปก็จะได้รับฟังโอวาทจากหลวงพ่อพระครูสาธุกิจนันท์เจ้าคณะอำเภอได้รองเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยน้อยหลวงพ่อจะได้โอวาทแล้วก็หลวงพ่อจะได้ตั้งยัตถาอนุโมทนาศรัทธาพักกรเสร็จแล้วเอากับอีตังอย่างน้ำปันตาหลวงวันตาน้อยเมื่อวันตาหลวงวันตาน้อยแล้วก็จะได้เจอแต่ละตำบลมาบันทึกภาพที่ภาพปฏิบัติเจอกรรมตำบลธรรมะอุบลไปรอนี่ก็คือตัวกำนันกับท่านนายกมาร่วมบันทึกภาพโดยถ้าเป็นตำบลสันติสุขก็คือกำนันกับนายกบันทึกภาพโดยเชิญท่านนายอำเภอโดยนักต่อไปนี้ก็ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูสาธุกิจนันท์ได้ให้โอวาทกราบนิมนต์ครับขอแสดงความนับถือท่านพระครูวัดหลวงมั่นคงรองเจ้าคณะอำเภอหลอกท่านเจ้าคณะตำบลทุกตำบลเจ้าอาวาสทุกวัดพระภิกษุสามเณรทุกตนทุกองค์ก็เจริญพรมาอย่างท่านเติมพร้อมด้วยส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกเทศบาลทุกเทศบาลแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อแม่พี่น้องข้าราชการญาติโยมวันนี้เป็นวันที่ทางคณะสงฆ์ร่วมกับส่วนราชการท้องถิ่นได้มาจัดกิจกรรมฟังเทศน์ในโอกาสที่พรรษาสัมพันธ์ทุกตำบลนั้นก็ได้ผ่านไปหมดแล้วก็วันนี้เป็นงานวันที่โครงการที่จะได้รับฟังเทศน์รวมกันทั้งอำเภอแล้วก็ขอขอบคุณต่อคณะสงฆ์อำเภอระยองทุกวัดที่ได้เสียสละได้เอาของสำรวจมาแจกคณะสดาญาติโยมทั้งหลายขอขอบคุณท่านเจ้าคณะตำบลทุกตำบลที่ซื้อรถที่มาเป็นของขวัญนอกจากนั้นก็ยังมีของจากที่ท่านทั้งหลายได้สะสมไว้เป็นต้นว่าพระลมมอบพระไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆก็ได้เอามาได้มอบให้กับคณะสงฆ์ญาติโยมต่อยแล้วก็ขอบคุณต่อทางวัดมงคลท่านล้อที่ท่านได้จัดสถานที่
ในการฟังเทศน์ในตำบลกระโดดในวันนี้โดยด้วยการสนับสนุนจากคณะสภาวัดมงคลตาโลที่ได้จัดสถานที่แล้วก็พร้อมกันนั้นก็ทางคณะสงฆ์ทั้งอำเภอเลขาตำบลทุกตำบลได้มาเป็นแม่งานที่จัดงานตอนนี้สำเร็จรุ่งไปด้วยดีเพราะดังนั้นสถานญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาฟังเทศน์วันนี้ก็จะได้เป็นธรรมะที่สอนจิตสอนใจนำไปถึงข้อคิดพิจารณาที่ครูบาอาจารย์หรือว่าหลวงพ่อท่านเจ้าคณะอ่างทองได้เทศน์ที่ท่านทั้งหลายได้รับฟังทางคนไปแล้วนั้นแล้วก็คิดว่าถ้าอู้ไปเมืองนี้จะได้เจ็บข้ามไปก็ในโอกาสอันเป็นมงคลในวันนี้ท่านทั้งหลายได้มาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาบุญเกิดจากการนิพพานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาและฟังเทศน์ฟังธรรมนี้ขอเป็นพระปัจจัยกันจูอุดหนุนส่วนตัวของคณะทุกท่านพร้อมโดยครอบครัวแยกนิพพานได้อยู่ดีมีสุขเจริญงอกงามไปเป็นกิจการงานหน้าที่การงานธุรกิจการงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำแบบนี้ได้ประสบความสำเร็จได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจะเดินไปด้วยอายุวันนะสุขภาระเหมือนกันทุกคนทุกท่านโดยยะถาวาริวาโอระปาริปุเรนติสาคาลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังปะกัปปะติอิจิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโควินาศตุมาเตวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะโสเยติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโควินาศตุมาเตปวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะโสเยติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโควินาศตุมาเตวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสัมมิจาโมตาปัญญายโนจัตตารโอมาวันตันติอายุวันโนสุขังภาลังวัฏโกธนาวัฏโกสิริวัฏโกยโสวัฏโกธนาวัฏโกวัฏโกสุขวัฏโกตุสัพพะทาโตธโนมยาเวนะวาสันตุโยปัตตวะเนกามันตนานาปิปินาสันตุจัตเตนัสสะจัยสินิทังนาราภังโสติปัจจยังสุขังพลังสิริอายุจวันโตยะโภคังบุติยังยะสวังตะวันจะอายุยันเยวสิเทววันตุเตภวันตุสัพพะมังคลังขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเว
นัสสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังโตจะปะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพะมังคลังนาคันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุ อาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตสาธุสาธุสาธุอิตังตังนากัมมังนิพพานาปัจจโยหนตุโนนิจังอิตังศีลาธัมมังโอนตุโนนิจังอิตังภาวนาธัมมังโอนตุโนนิจังยังกิจเจกุศลังกัตตะมังคัมมังสัพเพนิกาเตยิกาตังปุญญังโนอนุโมทันตุโอนโตเยเตวะอาสัมภิหาเนยุกังสังฆาหุนโตสัพพะสัตตานังสุขีอันตานังปะเลนะลันโตมาตาปิตาสุขีตาหุนโตตุตาจันโตสัมเพอายาติกาสุขีตาหุนโตตุตาปังมุจจันโตสัมเพปิสาสัมเพยัตถาสัพเพเกตาหุนโตตุขาปังมุจจันโตสัพเพนัคขตาสุเกตาหุนโตตุขาปังมุจจันโตสัพเพสุขิตาหุนโตตุขาปังมุจจันโตสัพเพอัจจาริโยปัจจยาสุขิตาหุนโตตุขาปังมุจจันโตสัพพะสัมปตินาอิจันตุโววันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆังมัทธาเมทันเตวันตามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆังเมทันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆังมัทธาเมวันเตวันตามิคันโลอุปจาจาริเยสัพพังธัมเมวันเตวันตามิกัมมะหานังสัพพังเมโตสังฆังมัทธาเมวันเตวันตามิอาลัมเมวัตตสิมายังสัพพังธรรมันนาเมพันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัพพะทานเนสุปฏิติตาสะเลลังนาตุมหาโตเทพุทธานุปัสสะกะลังข้าโลเกเทวะโลเกพระมะโลเกธัมโมเดเปลังกานิเปสะเลลังตาตุโยเกสาธาตุโยอันตานาตุโยเจติยังกันทังปุติจันโตลาสิเตสาหาเสธรรมะพันเทสัมปาระเตติยังอาหังมันทานิสัพพะโสวันตาน้อยหลวงพ่อกับนักนะครับวันตามิพันเตสัพพังอาปะละทังกัมมังคะเมพันเตกายาตังบุญยังสามินาอนุโมทิตาวังสามินากาตังบุญยังไมหันตาตาวังสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุต่อไป